ฉลองพระมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลระหว่างวันที่ 21 ถึง 24 มีนาคม พุทธศักราช 2569 กำหนดการ 21 มีนาคม 15 นาฬิกา พิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและอัฐิพระราชยานวิสุทธิโสพลท่อนยานทโร 15 นาฬิกา 39 นาที อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและอัฐิประดิษฐาน ณ ใต้วิหารยานทโรเมตตา พิธีสักการะพระบรมสารีริกธาตุและอัฐิพระราชยานวิสุทธิโสพล 22 มีนาคม 9 นาฬิกา พลเอกพระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จมาทรงบรรจุพระบรมสารีริกธาตุอัฐิพระราชยานวิสุทธิโสพลและทรงเปิดมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพล 15 นาฬิกาลงทะเบียนบวชชีพราหมณ์ภาคค่ำพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชมหาธาตุเจดีย์ 17 นาฬิกาพระเถรานุเถระ 89 รูปขึ้นประจำอาสน์สงฆ์ 18 นาฬิกาแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกันโดยพระราชภาวนาวชิรากรหรือหลวงพ่ออินทวายวัดป่านาคำน้อยจังหวัดอุดรธานี 20 นาฬิกาแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกันโดยพระราชสุเมธีที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเลยธรรมยุทธวัดภูตุมวนาราม 23 มีนาคม 7 นาฬิกาพระภิกษุสามเณรออกรับบิณฑบาตรอบมหาธาตุเจดีย์ภาคค่ำพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภช 17 นาฬิกาแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกันโดยพระราชวชิรสุธีเจ้าคณะจังหวัดเลยธรรมยุทธ 21 นาฬิกาผู้ปฏิบัติธรรมรับฟังพระธรรมเทศนาจากพระเถระตลอดทั้งคืน 24 มีนาคม 7 นาฬิกาพระภิกษุสามเณรออกบิณฑบาตรอบมหาธาตุเจดีย์และพิธีทักษิณานุปทาน 9 นาฬิกา 30 นาทีแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกันโดยพระพรหมวชิรดิลกสมานสุเมโธปท9ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 9 ธรรมยุทธวัดป่าแสงอรุณจังหวัดขอนแก่น 10 นาฬิกา 30 นาทีทอดผ้าไตรบังสุกุลกรวดน้ำรับพร 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลเป็นเสร็จพิธีจึงขอบอกบุญเชิญชวนท่านผู้ใจกุศลร่วมเป็นเจ้าภาพถวายทายธรรมเจ้าภาพโรงทานเจ้าภาพอื่นๆหรือร่วมบริจาคสมทบบุญได้ตามกำลังศรัทธาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่พระครูวิมลยานรังสีเจ้าอาวาสวัดศรีอภัยวัน 089-812-8896 ผู้ใจกุศลที่อยู่แดนไกลโอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี 403-100-3560 ชื่อบัญชีวัดศรีอภัยวันหรือสแกนง่ายได้บุญลดหย่อนภาษีได้ที่ QR Code วัดศรีอภัยวันร่วมงานบุญณวัดศรีอภัยวันได้กุศลญาติวัดศรีอภัยวันตำบลนาอ้ออำเภอเมืองจังหวัดเลยขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมงานฉลองพระมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลระหว่างวันที่ 21 ถึง 24 มีนาคม พุทธศักราช 2569 กำหนดการ 21 มีนาคม 15 นาฬิกาพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและอัฐิพระราชยานวิสุทธิโสพลท่อนยานทโร 15 นาฬิกา 39 นาทีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและอัฐิประดิษฐาน ณ ใต้วิหารยานทโรเมตตาพิธีสักการะพระบรมสารีริกธาตุและอัฐิพระราชยานวิสุทธิโสพล 22 มีนาคม 9 นาฬิกาพลเอกพระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จมาทรงบรรจุพระบรมสารีริกธาตุอัฐิพระราชยานวิสุทธิโสพลและทรงเปิดมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพล 15 นาฬิกาลงทะเบียนบวชชีพราหมณ์ภาคค่ำพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชมหาธาตุเจดีย์ 17 นาฬิกาพระเถรานุเถระ 89 รูปขึ้นประจำอาสน์สงฆ์ 18 นาฬิกาแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกันโดยพระราชภาวนาวชิรากรหรือหลวงพ่ออินทวายวัดป่านาคำน้อยจังหวัดอุดรธานี 20 นาฬิกา
แสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกันโดยพระราชสุเมธีที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเลยธรรมยุทธวัดภูตุมวนาราม23 มีนาคม 7 นาฬิกาพระภิกษุสามเณรออกรับบิณฑบาตรอบมหาธาตุเจดีย์ภาคค่ำพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภช 17 นาฬิกาแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกันโดยพระราชวชิรสุธีเจ้าคณะจังหวัดเลยธรรมยุทธ21 นาฬิกาผู้ปฏิบัติธรรมรับฟังพระธรรมเทศนาจากพระเถระตลอดทั้งคืน24 มีนาคม 7 นาฬิกาพระภิกษุสามเณรออกบิณฑบาตรอบมหาธาตุเจดีย์และพิธีทักษิณานุปทาน 9:30 นาทีแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกันโดยพระพรหมวชิรดิลกสมานสุเมโธปท9ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค9ธรรมยุทธวัดป่าแสงอรุณจังหวัดขอนแก่น 10:30 นาทีทอดผ้าไตรบังสุกุลกรวดน้ำรับพร 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลเป็นเสร็จพิธีจึงขอบอกบุญเชิญชวนท่านผู้ใจกุศลร่วมเป็นเจ้าภาพถวายทายธรรมเจ้าภาพโรงทานเจ้าภาพอื่นๆหรือร่วมบริจาคสมทบบุญได้ตามกำลังศรัทธาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่พระครูวิมลยานรังสีเจ้าอาวาสวัดศรีอภัยวัน089-812-8896ผู้ใจกุศลที่อยู่แดนไกลโอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี403-100-3560ชื่อบัญชีวัดศรีอภัยวันหรือสแกนง่ายได้บุญลดหย่อนภาษีได้ที่ QR Code วัดศรีอภัยวันร่วมงานบุญณวัดศรีอภัยวันได้กุศลใหญ่ วัดศรีอภัยวันตำบลนาอ้ออำเภอเมืองจังหวัดเลยขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมงานฉลองพระมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลระหว่างวันที่ 21 ถึง 24 มีนาคม พุทธศักราช 2569 กำหนดการ 21 มีนาคม 15 นาฬิกาพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและอัฐิพระราชยานวิสุทธิโสพลท่อนยานทโร 15:39 นาทีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและอัฐิประดิษฐานณใต้วิหารยานทโรเมตตาพิธีสักการะพระบรมสารีริกธาตุและอัฐิพระราชยานวิสุทธิโสพล 22 มีนาคม 9 นาฬิกาพลเอกพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จมาทรงบรรจุพระบรมสารีริกธาตุอัฐิพระราชยานวิสุทธิโสพลและทรงเปิดมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพล 15 นาฬิกาลงทะเบียนบวชชีพราหมณ์ภาคค่ำพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชมหาธาตุเจดีย์17 นาฬิกาพระเถรานุเถระ 89 รูปขึ้นประจำอาสน์สงฆ์ 18 นาฬิกาแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกันโดยพระราชภาวนาวชิรากรหรือหลวงพ่ออินทวายวัดป่านาคำน้อยขอน้อมต่อพระรัตนตรัยกราบคารวะพระมหาเถรานุเถระทุกรูปทุกวัดด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งขอกราบบุญบารมีของหลวงปู่ท่อนบุญบารมีพระมหาเถระบูรพาจารย์ทุกรูปทุกวัดด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับขอความสุขความเจริญจงบังเกิดขึ้นมีแต่เราญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลายโดยการทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้รับชมรับฟังอยู่ทางบ้านจากทาง Facebook ไลฟ์วัดศรีนวงศ์ Official Fanpage ช่องสีฟ้าบ้านสีฟ้าFacebook ไลฟ์วัดศรีนวงศ์ Official Fanpage แล้วก็ทางบ้านสีแดงก็ YouTube วัดศรีนวงศ์ Official Fanpage ที่ติดตามรับฟังอีกสักครู่ก็จะลิงก์ไปทางสถานีวิทยุ FM 101.75 เมกะเฮิรตซ์ FM 101.75
เมกะเฮิรตซ์วัดวัดศรีนวงศ์ออฟฟิเชียลแฟนเพจมาแล้วไปแล้วโอ้ได้ใช้ได้ใช้ได้ปิงปิงแต่พัดลมต้องเอาเสียงมันอาจจะฟู่ๆหน่อยก็ญาติโยมก็จับจองเป็นเจ้าของที่นั่งเด้อที่เขาปูแสดงเขาเขียวเนี่ยคือให้ช่วงเวลาช่วงนี้ถ่ายทอดสดและญาติโยมใครมีโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนก็ช่วย Facebook Apple ก็ได้YouTube ก็วัดศรีนวงศ์ Official Fan Page เริ่มถ่ายทอดแล้วช่อง YouTube เราวัดศรีนวงศ์ Official Fan Page แล้วก็ช่องบ้านสีแดงๆก็ช่อง YouTube ก็YouTube ก็คือวัดศรีนวงศ์ Official Fan Page วัดศรีนวงศ์พิมพ์เข้าไปก็จะเห็นช่อง YouTube เผยแผ่ธรรมะให้ญาติโยมได้สดับรับฟังกันทั่วโลกสัญญาณลิงก์ไปทั่วโลกประเทศไหนที่เขามี Wi-Fi มีอินเทอร์เน็ตก็สามารถรับฟังได้รับชมได้ก็ทำไมเข้าไม่ได้ลองเคลียร์ดีๆคนเขาจะดู YouTube เยอะกว่าก็มันเข้าง่ายไม่มีโฆษณาแล้วก็ลิงก์สัญญาณก็กำลังลิงก์สัญญาณญาติโยมที่อยู่ทางบ้านเดี๋ยวกำลังโทรหาทิศโชคกันตื่นหรือยังก็จะได้ท่านนู้นก็หน้าศาลาก็รับบริจาคช่วงนี้กำลังสัญญาณในลานธรรมก็รับสัญญาณวัดศรีนวงศ์ออกทางช่องญาติโยมที่อยู่ทางบ้านที่กำลังจะมาเด้อที่กำลังจะมาก็ให้มาเองกันเพราะว่าช่วงแรกที่มาเต็มลำรถตู้เต็มลำก็คือแม่ต่อบ้านนาวัวชวนน้าใส่ด้อมกล้องบ่เห็นบ่ตอนนี้กำลังถ่ายทอดYouTube อยู่YouTube ยังไม่ได้เนาะFacebook วัดศรีนวงศ์ Official ช่อง Facebook ก่อนญาติโยมก็มาจะฟังเทศน์สอดแจ้งเด้อขึ้นมาศาลาก่อนจ้าญาติโยมขึ้นมาศาลาก่อนช่วงนี้ให้ไปเข้าห้องน้ำก่อนเด้อ4 โมงครึ่งเตรียมพร้อมนะโยมนะ4 โมงครึ่งเตรียมพร้อม4 โมงครึ่งเนี่ย4 โมง 40เนี่ยประเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชวชิรสุทธี5 โมงตรงขึ้นธรรมาสน์กราบพระสมาทานศีลกราบพระอาราธนาธรรมอาราธนาธรรมแล้วก็ฟังเทศเฉลิมฉลองกันเดียวแล้วก็สวดมนต์เสร็จแล้วก็โอนมาข้างนอกข้างนอกก็พระเจ้าประสงค์ครูบาอาจารย์ก็เตรียมพัดลมเด้อ
อากาศน่าจะร้อน พัดลมสัก4 ตัวห้องน้ำก็เข้าห้องน้ำก่อนส่วนพอหลังจากเจริญพุทธมนต์เสร็จแล้วก็ฟังเทศอย่างเดียวถึงสว่างเลยโยมสอดแจ้งเลยครูบาอาจารย์เพื่อนมาจากจังหวัดตากอาจารย์บุเรียนพุทธสโลอาจารย์ใบบุญหรืออาจารย์พระครูสรการทีละคุณพระนักเทศชื่อดังจากอำเภอถนนจังหวัดสุรินทร์ก็กำลังเดินทางมาในขณะเดินทางมาเพื่อไลฟ์สดดูปั๊มน้ำมันคนรอเติมน้ำมันนี่แถวจังหวัดเลยไม่เท่าไหร่นะโยมจังหวัดอื่นนี่เป็นแถวรอที100 คัน200 คันอาจารย์ณรงค์ฤทธิ์อุปลกิจโตเจ้าของรายการคดีโลกคดีธรรมตะเวนคนตะเวนธรรมมาไม่ได้แบบผมไปไม่ได้ไม่มีแถวอำเภอนี้ไม่มีปั๊มน้ำมันแม้แต่ปั๊มเดียวนะหมดนะเพราะนั้นคือจังหวัดเลยถือว่าโชคดีอยู่น้ำมันมีวันละ10,000 ลิตรแต่ละปั๊มญาติโยมก็สามารถที่จะยังมาได้อยู่ตัวนี้ลิงสัญญาณอย่างลิงสัญญาณโอ้สัญญาณลิงแล้ว FM 101.75 เมกะเฮิรตซ์นะโยมเด้อใหญ่นี้กล้วยแขกมาหรือยังเนาะตอนนี้สัญญาณลิงทั้ง FM 101.75 เมกะเฮิรตซ์จังหวัดเลยลิงแล้วโยม FM สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM 101.75 เมกะเฮิรตซ์จังหวัดเลยลิงสัญญาณเรียบร้อยแล้วแล้วก็วิทยุออนไลน์ระบบ Android Play Store ลิงเรียบร้อยแล้วลิงสัญญาณแล้ววิทยุออนไลน์เนี่ยฟังได้ทั่วโลกฟังทั่วโลกอย่าค่อยยกไปทีหลังอย่าหาผ้ามาปิดไปหาผ้าเด้อไปหาไม่ซีเซียนมาไปไม่ซีเซียนต้องเก็บผ้าด้วยเก็บผ้าเดี๋ยวพระเวลาถ่ายวิดีโอแล้วจะเห็นเพิ่นหาแล้วนะในตัวนะเก็บผ้านะครูบาอาจารย์ให้โยมเก็บผ้าที่สวยหน่อยเอาผ้าสีขาวอย่าเวลาพระเก็บข้างเดียวก็พอเวลาพระนั่งแล้วมันจะเวลากล้องส่องมันจะเห็นสบงพระญาติโยมที่จะมาขึ้นนมัสการกราบไหว้อย่างพี่ไปตามหาไม่ชีเสียนมาเก็บผ้าแล้วก็หรือมาหาอาจารย์ถามนะอาจารย์ขอเบอร์อาจารย์ดร.สุเทพนะเพราะนั้นก็ Facebook แก้เด้อแก้ YouTube วัดศรีนวงศ์เด้อแก้หรือเอาให้ออกให้ได้ส่วนมากคนจะชอบดูYouTube เข้าง่ายแต่ยุค Facebook นี่เข้ายากเข้ายากเพราะนั้นก็ญาติโยมญาติธรรมก็อย่าลืมเนี่ยโทรมาแจ้งเด้อใครที่ฟังสัญญาณออกแล้วสัญญาณวิทยุออกแล้วโทรมาแจ้งทาง0898404968เอาโต๊ะเดียวนะลูกนะเอาโต๊ะเดียวก็พอละเทศ2 องค์เอาโต๊ะเดียวแต่เวลาพระเทศธรรมาสเอาธรรมาสเดียว0898404968ญาติโยมโทรมาเด้อใครจะมาฟังเทศไปโยยืนยันให้หน่อยไปโยนะไปแล้วส่งแม่ไปแล้วนะญาติโยมเด้อแม่สมหญิงบอกไม่ออกที่ไปกินแล้วใครไม่กินข้าวไม่ชีเนี่ยให้มารออยู่นี่เด้อหลวงปู่จะเทศแล้ว5 โมงตรงเด้อ4 โมง 45 4 โมง 40ให้มาขึ้นศาลาก่อนมาฟังพระสวดมาฟังพระเทศหลวงพ่อจังหวัดเลยหลวงเทศก่อนมาเรียกกันมาตรงไหนไปกินข้าวเรียกขึ้นมา4 โมง 45
แล้วก็ญาติโยมที่อยู่ทางบ้านเด้อกันแรกเลยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชวชิรสุทธีหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดวัดสิทธาวาสเลยหลงจะเป็นองค์แสดงกันแรกเปิดธรรมาสน์เชิญนมัสการอาจารย์บุเรียนเมื่อครู่เดี๋ยวผมนอนอยู่รออยู่ที่วัดมหาสุริยานี่เด้อก็ทีนี้ที่พักมั้ยน่ะมีวัดเขาที่เกือบ100 ไร่ที่พักเยอะแยะมาเลยมาที่เนี่ยมาให้โชเฟอร์มาทางหน้ามีนะมีห้องน้ำดีวัดดีโรงทานเป็น100มาที่เลยมานี่เลยเดี๋ยวหาที่พักให้ผมนั่งอยู่นี่แหละกำลังจัดรายการอยู่เนี่ยครับเนี่ยส่งน้ำก่อนก็ได้ไม่ไปผมก็เลยไม่กล้าไปผมนั่งจัดรายการอยู่เนี่ยครับให้ผมไปเลยใช่ไหมมานอนอยู่นี่ก็ได้มีที่พักอยู่ครับพักอยู่ที่วัดมหาสุริยาเนี่ยมานี่มาเนี่ยมาเลยอาจารย์บุเรียนพุทธสโลพระองค์นี้ไม่มีใครอยู่ในสายตาแกหรอกแกมองไม่เห็นต้องมีคนจูงแกพักอยู่ที่วัดมหาสุริยาสุรธรรมโมเพิ่นมาจากจังหวัดตากแล้วใครฟังอยู่โทรมาแจ้งเด้อแม่น้องนางน้องเจ้าแม่ที่ฟังอยู่ทางบ้านแม่สุภาพแม่ภาพกิริศีกินกาแฟดำรอเด้อวันนี้ทอดแจ้งเด้อกันแรก5 โมงหลวงพ่อพระราชวชิรสุทธี5 โมงถึง6 โมงแล้วก็จะมีจังหวะเจริญพระพุทธมนต์พระสงฆ์จำนวน80 กว่ารูปถึง90 รูปเจริญพุทธมนต์เป็นสิริมงคลเสร็จสับเรียบร้อยแล้วถวายทายธรรมเสร็จแล้วก็จะบิวอินมาข้างนอกพระสงฆ์อาจจะใครมาถึงก่อนจะเป็นกันแรกเทศกันแรกเทศหน้าพระธาตุเลยเทศหน้าพระมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลบรรยากาศดีใครดูแล้วก็ภาพชัดเจนก็พิมพ์มาบอกเด้อคอมเมนต์มาบอกสัญญาณชัดเจนภาพชัดเจนเจ้าค่ะเจียงจอยใส่หน่อยใส่จะตั้งนี่เลยตั้งแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายทอดสดสมบัติมูลนาเนี่ยตั้งแนวตั้งแนวตั้งสมบัติมูลนาญาติโยมที่มาถึงแล้วเด้อมาถึงแล้วก็เข้าลานธรรมนะกินข้าวกินปลามีโรงทานเยอะโรงทานน้ำเนี่ยพุทธธรรมถ้ำผาบ่องแต่เสียงอยู่ในหลืบด้วยเพราะว่าเวลาเอาจริงใช้เสียงตรงนู้นหรอกของอาจารย์แม็กอันนี้คือพูดออกอากาศแบบเทศสัญญาณอยู่ข้าง OB ถ่ายทอดสดไปทั่วโลกOB ไม่ออกที่จะมาเด้อไม่ออกมาจากวัดถ้ำผงมาเนาะวัดถ้ำอะไรผงวัดใกล้วัดม่วงไข่นะมาหรือยังเนาะวัดผงนะมาแล้วรายงานตัวเด้อข้าน้อยมาแล้วเจ้าข้าญาติต้องการพบไงญาติเสียชีวิตเด้อนะไปอยู่ทางไหนล่ะอันนี้แม่อย่าผ่านหน้ากล้องนะหลบหลังกล้องยายเ
เด็กน้อยระวังชนกล้องนะลูกเนี่ยโดนไม่ได้นั้นโดนไฟช็อตนะไม่ออกบ้านไหนเนี่ยบ้านโน้นกกหาดตาธุพระมากกับไผ่ล่ะมา2 คนใครส่งมาล่ะยางมาบ่โอ้แม่พินผาบิ้งแม่พินผาบิ้งมาจากตำบลผาบิ้งในเครือวัดศรีมงคลในเครือวัดถ้ำผาบิ้งไม่ส่งใครมาเด้อ แม่สมหญิงมีซื่อแม่ครูหญิงดวงศรีจองเอากระเป๋าวางข้างล่างเลยกระเป๋านี่วางไว้นี่เลยกระเป๋าจองที่ไว้นะจองเหมือนก็เติมน้ำมันน่ะจองไว้เลยแต่เอาตัวเข้าไปข้างในนั่งข้างหน้านั่งแบบนั่งหลังกล้องหลังหลังนี่นะหลังจอทีวีบ้านโนนกกหาดเนาะมา2 คนป่าโคกมนไม่มีใครมาเนาะวัดป่าโคกมนวัดโคกมนฟังทุกมือบ่โอ้สาธุสาธุทั่วบ่เป็นเนาะนี่เสียงเนาะนี่เสียงแท้คืนนี้พบกันเจอกันเจอมหาสุริยากับอาจารย์วรรณะโอ้โหไม่ออกเปลี่ยน2 องค์ขึ้น2 องค์นี่ขึ้นเนี่ยต้องหาพระถุงมาเปลี่ยนเด้อก็ต้องขอความเมตตาหลวงปู่เนี่ยปล่อยมุกหน่อยถ้าจะเทศแบบกรรมฐานก็ได้เจริญพรยอดโยมหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกมิดซีดีหลับอ้าวจองเด้อหลังจอทีวีนั่งหลังจอทีวีโยมถ้านั่งตรงนี้มันจะแหงนเกินไปเอากระเป๋าวางเรียงไว้พระคุณเจ้าเพิ่นมืออาจารย์รัศมีเพิ่นมีเสือแล้วป่ะเนาะเสือเหลืองเสือยาวถ้ามีเสือเหลืองเสือยาวเอาเสือปูให้โยมนั่งเป็นแนวหน่อยเด้อถ้าไม่มีเสือโยมจะนั่งแบบมั่วบ่สวยต้องมีเสือดูได้แต่จะจับโอ้นี่ตากล้องเดี๋ยวจะเอาไปเป็นตากล้องแม่ตออย่ามาทางนี้เด้อไปทางนู้นเด้อผ่านหน้ากล้องขึ้นไม่ได้ผ่านหน้ากล้องตั้งนี่ต้องอ้อมหลังอย่างเดียวนั่นคือญาติโยมก็ไปนั่งขึ้นทางนู้นหรือจะมาถวายปัจจัยมาทางนี้ ถ้าปัจจัยมาทางนี้ถ้าไม่มีปัจจัยไปทางนู้นทำบุญที่กองหน่วยการเด้อบูชารูปหลวงปู่ท่อนเหรียญหลวงปู่ท่อนล็อกเก็ตหลวงปู่ท่อนไม่ออกวัดพุทธธรรมถ้ำผาบ่องเด้อกาแฟน้ำผึ้งมะนาวอาจารย์สมบัติ1 แก้วเด้อเอามาถวายแน่พุทธธรรมเอาจากกระเป๋าไว้วางเด้อส่วนปัจจัยเนี่ยต่างๆเนี่ยเตรียมไว้ใส่กระเป๋าส่วนตัวเนี่ยถือไปด้วยเอาแต่กระเป๋าใหญ่ๆไปวางจองไว้จองเป็นแถวให้ไปชี้ลุงจัดนางลุงจัดไปนู่นเลยเวลาถ่ายจะออกมางามๆเน้นวัดศรีเรืองวงเนี่ยวัดศรีเรืองวงญาติธรรมวัดศรีเรืองวงเนี่ยมาหน้าก่อนเดี๋ยววัดถ้ำผาหม้อก็จะญาติโยมก็จะมาอยู่วัดถ้ำผาหม้อวัดอาตมาบอกวัดถ้ำผาใหญ่ก็พากันมาเด้ออาจารย์สุพิษไม่อยู่ก็พากันมาอย่าไปตามอาจารย์สุพิษองค์เดียวอาจารย์สุพิษไปอยู่อินเดียญาติโยมก็พากันมาวัดศรีอภัยวันสร้างมหาธาตุเจดีย์กับวิหารเนี่ยวิหารคดเนี่ยวิหารเนี่ยประมาณ150 ล้านตกแต่งประมาณ150 ล้าน160 ล้านไม่มีเดินไปอ้อมวัดไม่มีขี้ดินเลยมีแต่ลาดยางห้องน้ำดีอาหารดีค่ำคืนนี้มาแล้วญาติโยมมาเลย
ไม่ต้องกลัวโอ้ยมีกาแฟกินบ่มีกาแฟมีโยมอาหารเพียบแม่ชีแอวดูแลตลอดทั้งคืนแม่ชีแอวดูแลตลอดทั้งคืนเด้อใครมีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนน้องทอฝันกดไลค์ให้หลวงพ่อหน่อยแล้ว กดไลค์กดแชร์หลวงพ่อหน่อย Facebook ไลฟ์วัดศรีนวงศ์ออฟฟิเชียลเนี่ยกดไลค์กดแชร์หน่อยนะกดไลค์กดแชร์หน่อยถ้ามีไลฟ์สดไม่มีคนกดไลค์นี่มันรู้สึกว่าไม่มีคนวางตอนนี้มีคนกดไลค์4 คนหนึ่งก็มีโรงทานที่เห็นหลักๆพุทธธรรมถ้ำผาบ่องหลวงพ่อหัดมา2 โรงทานโรงทานหนึ่งมีแต่น้ำชากาแฟน้ำเปรี้ยวมีหมดอีกอันหนึ่งก็มีขนมปังปิ้งด้วยแล้วก็เห็นทั้งคุณโยมอ้อยโยมอ้อยนะเป็นทำปารามัตถ์ถวายพระคือสายครูบาอาจารย์สายกรรมฐานเมื่อกี้เห็นก๋วยเตี๋ยวนิดร้านก๋วยเตี๋ยวนิดวังสะพุงเอาน้ำมาถวาย100 โหลอนุโมทนาเด้อร้านก๋วยเตี๋ยวนิดเอาน้ำมาถวาย100 โหลให้พอดีเจออาตมาภาพพอดีก็เลยบอกให้วางเป็นจุดถ้าเหลือจากงานเขาก็เก็บเอาไว้ในวัดนี่แหละโยมอย่าเอาวางที่เดียวนะแล้วก็เห็นรู้จักชื่อโรงทานแม่ชีขวัญอสมมาตาก็อย่าให้หมดเด้อก็ให้เตรียมไว้โรงทานกลางวัดศรีอภัยวันก็อย่าให้หมดโรงทานกลางไม่ชีแอวก็ดูแลไม่มีหมดนะทีมงานคนขับรถขับเรือน้ำมันหมดไม่ว่าแต่อย่าให้ข้าวหมด น้ำมันหมดไม่ว่าจะอย่าให้ข้าวหมดพระคุณเจ้าที่มาเจอพุทธมนต์มากับครูบาอาจารย์พระติดตามก็สแตนบายเด้อหลังจากหลวงพ่อขึ้นเทศหลวงพ่อขึ้นเทศก็ขึ้นอาสงเลยครับขึ้นอาสงฟังพระเดชพระคุณหลวงพ่อผู้บังคับบัญชาครูบังคับบัญชาใหญ่คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชวชิรสุธีเจ้าคณะจังหวัดวัดศรีทาวาสเลยหลงของเราเพิ่นเมตตาเพิ่นมารอตั้งแต่4 โมงละหลวงพ่อมารอหลวงพ่อพระราชวชิรสุธีนี่เป็นคนตรงเป็นพระตรงเวลาพระตรงเวลาถือว่าเทศ5 โมงพระจะมา4 โมงเทศ4 โมงพระจะมา3 โมงเทศ1 ทุ่มพระจะไป6 โมงพระเดชพระคุณหลวงพ่อนี่มีสัจจะวาจาถ้าไปบอกว่าไปถ้าไม่ไปบอกไม่ไปไม่ว่างไม่ไปก็ต้องเนี่ยคือสัจจะสัจจริงสัจจังไอถามิเป็นบารมีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อศิษยานุศิษย์ลูกศิษย์ลูกหาก็ทำตามคุณยายถือโต๊ะอี้ไปไหนน่ะเอาโต๊ะอี้ไปตั้งรอไว้ว่าช่วงนี้ให้โยมขึ้นเข้าศาลาก่อนนะโยมนะเข้าศาลาเลยเข้าศาลาแค่เอากระเป๋าไปวางไว้ซื้อกระเป๋าไปวางไว้เฉยส่วนปัจจุปัจจัยของมีค่าห้ามวางไว้หายไม่รับผิดชอบถือว่าบริจาคทานไปเด้อมาวัดรองเท้าหายก็บริจาคแล้วรองเท้าทุกคู่รองเท้าโยมให้วางไว้ตรงนี้วางไว้แถวร้านกาแฟเด้อรองเท้าโยมเนี่ยอยู่หน้ากล้องเนี่ยลุงติดกล้องหมดเลยเนี่ยกล้องถ่ายมาเห็นแต่รองเท้าเก็บรองเท้าด้วยจ้ารองเท้าใครเนี่ยเก็บออกข้างๆเลยเอาไว้ข้างๆเอาไว้ตรงเอาเสาลำโพงเด้อที่ลำโพงตั้งซ้ายขวาเนี่ยเพราะว่าเข้ากล้องแล้วไปทั่วโลกแล้วเนี่ยไปอเมริกาแล้วรองเท้าสีขาวรองเท้าสีดำรองเท้าวางเรียงให้สวยไว้เรียงให้สวยไว้รองเท้าใครก็แล้วแต่เด้อรองเท้าแม่ชีรองเท้าใครตอนนี้รองเท้าโยมเนี่ยไปทั่วโลกแล้ว ไปอเมริกาแล้ว
ไปฮอดอะไรนะประเทศอะไรเขายิงกันเนี่ยอิหร่านแล้วไปไปนู่นประเทศญี่ปุ่นประเทศจีนแล้วเพราะว่าแฟนคลับ FC วัดศรีนวงศ์เนี่ยอยู่ออสเตรเลียอยู่เยอรมันอยู่ฝรั่งเศสอยู่เลบานอนอยู่โยเมตาจากนอร์เวย์ก็มีจากอังกฤษก็มีเวลาเขาคอมเมนต์เนี่ยเขาจะคอมเมนต์เวลาดูเนี่ยเวลาถวายการเทศน์พระอาจารย์ขึ้นCGเลยอย่าไปเห็นดากโยม เห็นดากโยมก็ได้คือไม่ให้เห็นดากโยมนะไม่เห็นตูดคือกล้องกดCGออกไปทางอื่นก่อนเพราะนั้นคือเราภาพต้องออกไปสวยงามตอนนี้ภาพสวยงามคือภาพมหาธาตุเจดีย์ศรีวิทิตโสพลล้วนแต่ข้างบนขึ้นไปดูหรือยังคุณโยมช่วงนี้ว่างๆขึ้นไปดูเจดีย์เด้อขึ้นด้านข้างเด้อขึ้นด้านหน้าก็ได้เด้อสวยงามมูลค่าการก่อสร้างเสร็จแล้ว100 กว่าล้านโยม150 ล้านบวกข้างล่างด้วยเด้อบวกข้างล่างบวกบริเวณอ้อมวิหารเนี่ยบวกบริเวณเนี่ยรวมทั้งวัดกับ1,000 กว่าล้านโยม1,000-2,000 ล้านเนี่ยประเดชพระคุณหลวงพ่อหลวงปู่ท่อนเพิ่นสร้างเอาไว้บารมีหลวงปู่ท่อนแล้วก็อาจารย์รัศมีก็สารต่อก่องานใหม่สารงานต่อก่องานใหม่ทำให้วัดศรีอภัยวันงดงามถือว่างานประชุมงานสำคัญพระเถระผู้ใหญ่ก็มาพักอยู่ที่นี่แหละงานประชุมพระสังฆาธิการฝ่ายธรรมยุทธงานประชุมงานสอบธรรมสนามหลวงงานตรวจข้อสอบพระผู้หลักผู้ใหญ่ก็มาพักอยู่ที่เนี่ยวัดศรีอภัยวันเนี่ยนะเพราะอยู่ใกล้วัดเลยหลงเนี่ยคือที่ไม่กว้างแต่น้ำเยอะไม่น้ำเยอะเป็นเลยหลงเป็นเลยหลงเพราะนั้นคือวัดศรีอภัยวันพื้นที่40 กว่าไร่50 ไร่หรือเกือบ100 ไร่น่ะมีป่าด้วยเพราะนั้นถือว่าสระน้ำก็ใหญ่มีงานเนี่ยคนเป็นแสนเป็นล้านน้ำไม่มีหมดถือว่าเป็นวัดใหญ่ระดับหนึ่งของจังหวัดเลยเพราะนั้นญาติโยมที่ยังไม่ได้มาขอให้มานะโยมนะดูเข้าไปดูใน Facebook ดูพระธาตุโยมเนี่ยกล้องเขาถ่ายพระธาตุอย่างสวยงามใครเห็นก็เป็นบุญตาเอาโยมจ่อยอาจารย์จ่อยเว้าเด้อย่าเสียงเงียบๆเด้อันนี้อาตมาพูดออกทีวีหรอกอาจารย์นี่อาจารย์คอมเมนต์มาแล้วมีใครบ้างอาจารย์บ้านแพ้วพระครูว่างไหมนะมันนิมนต์ว่างกับนิมนต์มาเด้อเจ้าคณะอำเภอบ้านแพ้วนครไทยพระครูพี่ครูวิบูลย์พระครูวิบูลย์อะไรบ้านแพ้วอนุโมทนาสาธุมาเด้อมาเที่ยวดูชมมาตักบาตรก็ได้มาไอใส่ไม้ก็ได้บ้านพร้าวบ้านพร้าวพิษโลกสมหญิงมีชื่อสำลีเหล่าเมืองกลางจากกาฬสินธุ์บ่จากกาฬสินธุ์ทนาพรหมเวทจาก Facebook 5 คนเนาะพระครูอะไรพระครูสรการทีละคุณพัดสิงห์วะกำลังชมอยู่กำลังเดินทางอยู่เนาะน้ำมันมีนะพระครูสรการน้ำมันมีอยู่เนาะอันนี้ไม่ค่อยมีเสียงอันเนี้ยสมบัติมุนนาให้เข้าวัดศรีดำวงเด้อเข้าดูวัดศรีดำวงออฟฟิเชียลได้2 ตัวซ้ายขวาก็เก็บผ้าให้หน่อยเพราะว่าพระเวลากล้องส่องมันจะเห็นสบงพระแม่สาธุให้นั่ง2 องค์แล้วก็เครื่องตั้งเครื่องตัวหนึ่งตั้งเครื่องไตรธรรม
พอลงถวายเตรียมไว้ประมาณ9 ชุดถวายพระเทศมีเนาะสังฆทานญาติโยมขึ้นไปก่อนเด้อแม่ใบพาหมู่คณะเข้าไปช่วงนี้เวลา4:45แล้วญาติโยมทุกคนขึ้นศาลาญาติโยมทุกคนขึ้นศาลาอย่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อ5 โมงตรงตากล้องเราเตรียมพร้อม5 โมงพระเดชพระคุณหลวงพ่อจะเทศประมาณ55 นาที55 นาทีหรืออาจจะ1 ชั่วโมงก็ได้เสร็จแล้วก็พระสงฆ์จำนวนพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์พระมหาเถระผู้ใหญ่80 กว่ารูปก็จะได้เจริญพระพุทธมนต์สวดมนต์พรุ่งนี้ก็จะมีทักขินานุปทานกิจญาติโยมญาติธรรมก็อย่าลืมอย่าพลาดอย่าละโอกาสอันดีงามอย่าฟังสปอร์ตกันเด้ออาตมาทำสปอร์ตไว้ทำสปอร์ตไว้ให้โยมฟังสปอร์ตไม่เปิดนี่ก็ได้มันจะเปิดผ่านนี่คือเปิดนู่นนะเปิดนี่มันได้ยินเสียงด้วยทางนี้ได้ยินเสียงใครจะทำบุญออนไลน์ก็ทำบุญเด้อวัดศรีอภัยวันตำบลนาอ้ออำเภอเมืองจังหวัดเลยขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมงานฉลองพระมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลระหว่างวันที่ 21 ถึง 24 มีนาคม พุทธศักราช 2569 กำหนดการ 21 มีนาคม 15 นาฬิกาพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและอัฐิพระราชยานวิสุทธิโสพลท่อนยานนทโร 15 นาฬิกา 39 นาทีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและอัฐิประดิษฐานณใต้วิหารยานนทโรเมตตาพิธีสักการะพระบรมสารีริกธาตุและอัฐิพระราชยานวิสุทธิโสพล 22 มีนาคม 9 นาฬิกาพลเอกพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จมาทรงบรรจุพระบรมสารีริกธาตุอัฐิพระราชยานวิสุทธิโสพลและทรงเปิดมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพล 15 นาฬิกาลงทะเบียนบวชชีพราหมณ์ภาคค่ำพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชมหาธาตุเจดีย์17 นาฬิกาพระเถรานุเถระ 89 รูปขึ้นประจำอาสงฆ์18 นาฬิกาแสดงพระธรรมเทศนา1 กันโดยพระราชภาวนาวชิรากรหรือหลวงพ่ออินทวายวัดป่านาคำน้อยจังหวัดอุดรธานี20 นาฬิกาแสดงพระธรรมเทศนา1 กันโดยพระราชสุเมธีที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเลยธรรมยุทธวัดภูตุมวนาราม23 มีนาคม7 นาฬิกาพระภิกษุสามเณรออกรับบิณฑบาตรอบมหาธาตุเจดีย์ภาคค่ำพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภช17 นาฬิกาแสดงพระธรรมเทศนา1 กันโดยพระราชวชิรสุธีเจ้าคณะจังหวัดเลยธรรมยุทธ21 นาฬิกาผู้ปฏิบัติธรรมรับฟังพระธรรมเทศนาจากพระเถระตลอดทั้งคืนโดยหลวงพ่อบุญมาวิสารโธพระมหาสุริยาพระอาจารย์สุเมธธรรมสารพระอาจารย์บุรีพุทธสโรพระครูอุดมวรานุวัฒน์พระอาจารย์ดร.แอลพระครูประหลัดอนุริศอุปราจิตโตและพระครูสรการธีรคุณหรือพระอาจารย์ใบบุญ
รับฟังบรรยายธรรมซอดแจ้ง24 มีนาคม 7 นาฬิกาพระภิกษุสามเณรออกบิณฑบาตรอบมหาธาตุเจดีย์และพิธีทักษิณานุปทาน 9 นาฬิกา 30 นาทีแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกันโดยพระพรหมวชิรดิโลกสมานสุเมโธปท9ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 9 ธรรมยุทธวัดป่าแสงอรุณจังหวัดขอนแก่น 10 นาฬิกา 30 นาทีทอดผ้าไตรบังสุกุลกรวดน้ำรับพร 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลเป็นเสร็จพิธีจึงขอบอกบุญเชิญชวนท่านผู้ใจกุศลร่วมเป็นเจ้าภาพถวายทายธรรมเจ้าภาพโรงทานเจ้าภาพอื่นๆหรือร่วมบริจาคสมทบบุญได้ตามกำลังศรัทธาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่พระครูวิมลยานรังสีเจ้าอาวาสวัดศรีอภัยวัน089-812-8896ผู้ใจกุศลที่อยู่แดนไกลโอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี403-100-3560ชื่อบัญชีวัดศรีอภัยวันหรือสแกนง่ายได้บุญลดหย่อนภาษีได้ที่ QR Code วัดศรีอภัยวันร่วมงานบุญณวัดศรีอภัยวันได้กุศลใหญ่ยังมีพระครูจริยะสารธรรมจากคณะอำเภอนาด้วงอีกหนึ่งรูปประมาณช่วงตี5-6 โมงเพิ่งกลับมาจากประเทศอินเดียเพียหลายเพราะนั้นก็ญาติโยมก็ตอนนี้ขึ้นศาลานะจ๊ะโยมเหลือเวลาอีก10 นาทีสุดท้ายขึ้นศาลาตอนนี้16:51 นาทีเหลือเวลาอยู่9 นาทีญาติโยมพระเดชพระคุณก็ได้กราบพระ แล้วก็กราบพระรัตนตรัยแล้วก็อาราธนาธรรมเทศขึ้นศาลาเลยญาติโยมขึ้นศาลาเลยเหลือ9 นาทีสุดท้ายโยมนับ1เด้อขึ้นศาลาเลยพุทโธ1ขึ้นศาลาพุทโธ2ขึ้นศาลาลงทานสละลงทานก่อนสละลงทานเหมือนพระพุทธเจ้าสละวังออกบวชไม่ออกไม่สละลงทานก็ไม่ได้ขึ้นศาลาสละลงทานขึ้นศาลาพระพุทธเจ้าสละวังออกบวชไม่เอาอะไรจึงเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าญาติโยมก็สละลงทานกินข้าวสักคาบ2 คาบก็พอแล้วกินหลายมันง่วงนอนฟังเทศได้3 กันก็ง่วงนอนแล้วเอาขึ้นศาลาเด้อญาติโยมเด้อเดี๋ยวจะใช้ไมค์ข้างในก่อนเดี๋ยวเอากล้องไปเด้อเอากล้องไปข้างในเด้อตากล้องเอากล้องไปข้างในเลยลูกตัดข้างในเอาไปแล้วบาทบุญธรรมตัวหนึ่งเนาะมีหรือยังตากล้องเอาไปในเลยเดี๋ยวทดสอบข้างในตากล้องญาติโยมเจริญพรเด้อเจริญพร
สุเมธีที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเลยธรรมยุทธวัดภูตุมวนาราม23 มีนาคม 7 นาฬิกาพระภิกษุสามเณรออกรับบิณฑบาตรอบมหาธาตุเจดีย์ภาคค่ำพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภช 17 นาฬิกาแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกันโดยพระราชวชิรสุธีเจ้าคณะจังหวัดเลยธรรมยุทธ21 นาฬิกาผู้ปฏิบัติธรรมรับฟังพระธรรมเทศนาจากพระเถระตลอดทั้งคืน24 มีนาคม 7 นาฬิกาพระภิกษุสามเณรออกบิณฑบาตรอบมหาธาตุเจดีย์และพิธีทักษิณานุปทาน 9 นาฬิกา 30 นาทีแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกันโดยพระพรหมวชิรดิโลกสมานสุเมโธปท9ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 9 ธรรมยุทธวัดป่าแสงอรุณจังหวัดขอนแก่น 10 นาฬิกา 30 นาทีทอดผ้าไตรบังสุกุลกรวดน้ำรับพร 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลเป็นเสร็จพิธีจึงขอบอกบุญเชิญชวนท่านผู้ใจกุศลร่วมเป็นเจ้าภาพถวายทายธรรมเจ้าภาพโรงทานเจ้าภาพอื่นๆหรือร่วมบริจาคสมทบบุญได้ตามกำลังศรัทธาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่พระครูวิมลยานรังสีเจ้าอาวาสวัดศรีอภัยวัน 089-812-8896 ผู้ใจกุศลที่อยู่แดนไกลโอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี 403-100-3560 ชื่อบัญชีวัดศรีอภัยวัน หรือสแกนง่ายได้บุญลดหย่อนภาษีได้ที่ QR Code วัดศรีอภัยวัน ร่วมงานบุญณวัดศรีอภัยวัน ได้กุศลวัดศรีอภัยวันตำบลนาอ้ออำเภอเมืองจังหวัดเลยขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมงานฉลองพระมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลระหว่างวันที่ 21 ถึง 24 มีนาคม พุทธศักราช 2569 กำหนดการ 21 มีนาคม 15 นาฬิกาพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและอัฐิพระราชยานวิสุทธิโสพลท่อนยานทโร 15 นาฬิกา 39 นาทีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและอัฐิประดิษฐานณใต้วิหารยานทโรเมตตาพิธีสักการะพระบรมสารีริกธาตุและอัฐิพระราชยานวิสุทธิโสพล 22 มีนาคม 9 นาฬิกาพลเอกพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จมาทรงบรรจุพระบรมสารีริกธาตุอัฐิพระราชยานวิสุทธิโสพลและทรงเปิดมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพล 15 นาฬิกาลงทะเบียนบวชชีพราหมณ์ภาคค่ำพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชมหาธาตุเจดีย์ 17 นาฬิกาพระเถรานุเถระ 89 รูปขึ้นประจำอาสงฆ์ 18 นาฬิกาแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกันโดยพระราชภาวนาวชิรากรหรือหลวงพ่ออินทวายวัดป่านาคำน้อยจังหวัดอุดรธานี 20 นาฬิกาแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกันโดยพระราชสุเมธีที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเลยธรรมยุทธวัดภูตุมวนาราม 23 มีนาคม 7 นาฬิกาพระภิกษุสามเณรออกรับบิณฑบาตรอบมหาธาตุเจดีย์ภาคค่ำพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภช 17 นาฬิกาแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกันโดยพระราชวชิรสุธีเจ้าคณะจังหวัดเลยธรรมยุทธ 21 นาฬิกาผู้ปฏิบัติธรรมรับฟังพระธรรมเทศนาจากพระเถระตลอดทั้งคืน 24 มีนาคม 7 นาฬิกาพระภิกษุสามเณรออกบิณฑบาตรอบมหาธาตุเจดีย์และพิธีทักษิณานุปทาน 9 นาฬิกา 30 นาทีแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกันโดยพระพรหมวชิรดิโลกสมานสุเมโธปท9ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 9 ธรรมยุทธวัดป่าแสงอรุณจังหวัดขอนแก่น 10 นาฬิกา 30 นาทีทอดผ้าไตรบังสุกุลกรวดน้ำรับพร 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลเป็นเสร็จพิธีจึงขอบอกบุญเชิญชวนท่านผู้ใจกุศลร่วมเป็นเจ้าภาพถวายทายธรรมเจ้าภาพโรงทานเจ้าภาพอื่นๆหรือร่วมบริจาคสมทบบุญได้ตามกำลังศรัทธาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่พระครูวิมลยานรังสีเจ้าอาวาสวัดศรีอภัยวัน 089
812-8896 ผู้ใจกุศลที่อยู่แดนไกลโอนสมทบทุนได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี 403-100-3560 ชื่อบัญชีวัดศรีอภัยวันหรือสแกนง่ายได้บุญลดหย่อนภาษีได้ที่ QR Code วัดศรีอภัยวันร่วมงานบุญณวัดศรีอภัยวันได้กุศลใหญ่ วัดศรีอภัยวันตำบลนาอ้ออำเภอเมืองจังหวัดเลยขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมงานฉลองพระมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลระหว่างวันที่ 21 ถึง 24 มีนาคม พุทธศักราช 2569 กำหนดการ 21 มีนาคม 15 นาฬิกาพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและอัฐิพระราชยานวิสุทธิโสพลท่อนยานทโร 15 นาฬิกา 39 นาทีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและอัฐิประดิษฐานณใต้วิหารยานทโรเมตตาพิธีสักการะพระบรมสารีริกธาตุและอัฐิพระราชยานวิสุทธิโสพล 22 มีนาคม 9 นาฬิกาพลเอกพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จมาทรงบรรจุพระบรมสารีริกธาตุอัฐิพระราชยานวิสุทธิโสพลและทรงเปิดมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพล 15 นาฬิกาลงทะเบียนบวชชีพราหมณ์ภาคค่ำพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชมหาธาตุเจดีย์17 นาฬิกาพระเถรานุเถระ 89 รูปขึ้นประจำอาสงฆ์18 นาฬิกาแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกันโดยพระราชภาวนาวชิรากรหรือหลวงพ่ออินทวายวัดป่านาคำน้อยจังหวัดอุดรธานี20 นาฬิกาแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกันโดยพระราชสุมีจะได้สวดมนต์ถ้าสวดมนต์ไวเทศไวจะได้ฟังเทศเยอะๆหลายๆองค์อาจจะ10 กว่าองค์นั่นแหละพระนักเทศเยอะเพราะนั้นญาติโยมก็เตรียมพร้อมตอนนี้จะให้คุณแม่มัคคายิกากราบพระสมากราบพระไหว้พระอีมินาศีลไม่ต้องรับเสร็จแล้วก็พระมาจาโลกาว่าอย่างนี้เด้อพร้อมอีมินาพร้อมกันอีมินาสารพันนะอิมินาสการเรนาตังพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสการเรนาตังธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสการเรนาตังสังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภวันตังอภิวาเทมิกราพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเราสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรามายังพันเตวิสุงรักกันนะผมมาเลยกลับมาเลยคุณกลับมาพระมาจาโลกาทิปา
สันตาปาราชาภาชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกรรมปิมังประชากราบนิมนต์เจ้าค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิดานิดิวเสสันนิปติตายะพุทธปริสายะกาจิธรรมิกถากติยเตอิโตปรังปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคารมุตตมันติอิมัสสะธรรมปริยายัสสะอัทโทสาทายสมันเตหิสกจังธัมโมโสตัปโบติณ บัดนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนาอันเป็นธรรมะคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแก่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่ได้มาประชุมพร้อมกันณสถานที่แห่งนี้หรือที่กำลังสดับรับฟังอยู่ในที่อื่นๆให้เป็นไปตามสมควรแก่กาลเวลาวันนี้วรดิถีอันเป็นมงคลที่บรรดาคณะศิษยานุศิษย์ทั้งหลายทั้งฝ่ายบรรพชิตคือพระภิกษุสามเณรทั้งฝ่ายอุบาสกอุบาสิกาคือฆราวาสญาติโยมทั้งหลายได้มาพร้อมกันจัดงานเฉลิมฉลององค์พระมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลเพื่อถวายเป็นอาจาริยบูชาแด่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชยานวิสุทธิโสพลหรือหลวงปู่ท่อนญาณทโรในโอกาสนี้ก็มีพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ2 องค์องค์หนึ่งได้รับประทานจากสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมพระยาวชิรญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่19วัดบวรนิเวศวิหารและองค์ที่สองนั้นได้รับการประทานจากเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคจตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่20แห่งกรุงรัตนโกสินทร์บราชบพิตรสถิตมหาสีมารามที่ได้ประทานมาพร้อมทั้งอัฐิธาตุของหลวงปู่ท่อนญาณทโรที่ได้รับการบรรจุเมื่อวานในวันที่22มีนาคมที่ผ่านมาโดยพระบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จมาเป็นองค์ประธานแล้วก็ทรงบรรจุวัตถุมงคลดังกล่าวทั้งพระบรมสารีริกธาตุและพระอัฐิธาตุขององค์หลวงปู่ท่อนญาณทโรไว้ที่มณฑป
ที่ประดิษฐานอยู่ในพระมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลแห่งนี้ เพื่อเป็นปูชนียสถานเป็นสถานที่กราบไหว้บูชาของบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลายต่อไปคู่พื้นแผ่นดินไทยเพื่อจันโลงพระพุทธศาสนาคณะศิษยานุศิษย์ได้รำลึกถึงคุณูปการขององค์หลวงปู่ท่อนญาณทโรที่มีต่อคณะศิษยานุศิษย์พุทธศาสนิกชนทั้งหลายเป็นประจำสม่ำเสมอมาไม่ได้ขาดนับตั้งแต่องค์หลวงปู่ได้มาสู่จังหวัดเลยมาจากจังหวัดขอนแก่นแดนดอกคูณเสียงแคนติดตามองค์หลวงปู่คำดีประภาโสที่มาอยู่วัดถ้ำผาปู่เมื่อปี 2490 กว่าแล้วก็ได้รับเมตตาจากองค์หลวงปู่คำดีดำริให้มาสร้างวัดวาอารามที่นี่ที่เป็นป่าสาธารณะหรือป่าช้าของวัดของบ้านหนองมะผางบ้านนาอ้อจนเป็นวัดวาอารามสวยงามเสร็จสมบูรณ์ในนามของวัดศรีอภัยวันแปลว่าอารามที่มีความเป็นสิริมงคลมิ่งขวัญเป็นที่ให้อภัยแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายทุกชีวิตที่เข้ามาจะอยู่ด้วยความร่มเย็นเป็นสุขภายในอารามแห่งนี้ศรีอภัยวัน องค์หลวงปู่นั้นท่านมีปฏิปทาเรียบง่ายดีงามมีความเมตตาเป็นนิจต่อคณะศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่ได้เข้ามากราบเข้าทำนองว่าอยู่ให้เห็นเด่นก็ได้สัมผัสหลวงปู่อยู่ที่วัดเราก็จะได้เห็นองค์ท่านเพราะท่านจะนั่งรับแขกรับญาติโยมที่อาสนะหน้ากุฏิทุกวันไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์ว่าเวลาไหนจึงได้กราบไหว้สนทนาธรรมถวายทานแก่องค์หลวงปู่ได้ตลอดนี่เป็นเมตตาธรรมอยู่ได้เห็นเด่นก็ได้สัมผัสจากเมตตาธรรมขององค์ท่านเพราะท่านมีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสไม่มีทีท่าว่าโกรธกลิ้วหรือไม่พอใจอะไรเมื่อได้มาเห็นบุคลิกภาพที่อบอุ่นด้วยคุณธรรมเห็นความเมตตาที่ส่อออกมาจากแววตารอยยิ้มทุกคนก็ร่มเย็นเป็นสุของค์หลวงปู่มีความเรียบง่ายดีงามมีธรรมะลึกซึ้งในตัวองค์ท่านเพราะว่าการกระทำคำพูดจาอะไรต่างๆก็เป็นธรรมะไปทั้งนั้นอย่างเช่นญาติโยมมากราบหลวงปู่เราพูดความจริงข้าน้อยอายุหลายแล้ว80 ปีแล้วแก่แล้วข้าน้อยแก่แล้วหลวงปู่บอกว่ามันไม่แล้วหรอกมันแก่ไม่แล้วมันจะต้องแก่ไปเรื่อยๆคำพูดก็เป็นธรรมดานะแต่ก็คือธรรมะคือสัจจะว่าไม่มีหยุดไปเรื่อยๆด้วยความเป็นอนิจจตาไม่เที่ยงเป็นทุกขตาเป็นทุกข์ทนไม่ได้ไปเรื่อยๆท่านก็พูดอย่างนี้ไม่แล้วทีนี้มีลูกศิษย์มากราบเพื่อให้หลวงปู่เมตตาเจิมป้ายเขาจะทำร้านค้าธุรกิจแล้วเขาก็กราบเรียนหลวงปู่เมื่อท่านทำให้เสร็จแล้วเจิมเสร็จประพรมน้ำมนต์เขาบอกว่าขอพรหลวงปู่ให้การค้าขายธุรกิจเป็นไปด้วยดีให้ขายดีหลวงปู่บอกว่าอยากขายดีให้ขายถูกขายถูกก็ขายดีแน่นอนลูกศิษย์ก็ทำหน้างงหลวงปู่บอกว่าขายดีคือขายถูกไม่ใช่ขายสินค้าราคาถูก
แต่ขายให้ถูกใจคนซื้อบริการทุกระดับประทับใจด้วยคุณธรรมความซื่อสัตย์จริตก็เป็นเสน่ห์ก็ถูกใจใครมาซื้อครั้งใดก็พอใจแล้วก็ยังบอกต่อไปอย่างเพื่อนฝูงก็ขายดีสิเพราะขายถูกใจนี่ก็เป็นหลักที่หลวงปู่ได้กล่าวก็เป็นธรรมะเพราะฉะนั้นเราจะมองเห็นความเป็นองค์ธรรมในข้อความที่ท่านกล่าวในอริยบทหรือปฏิปทาทั้งหลายหลวงปู่จะมีคำกล่าวอันหนึ่งเป็นภาษาอีสานคำพยาอีสานบ้านเราคือพยาขอนแก่นอย่าเห็นแก่เงินแสนไพร่จงเห็นแก่อย่าเห็นแก่เงินแสนไทยจงเห็นแก่ไพร่แสนเมืองเป็นคำพยาภาษาท้องถิ่นอย่าเห็นแก่เงินแสนไทยก็หมายความว่าอย่าเห็นแก่รายได้หรือเงินทองเข้าของทั้งหลายที่มีจำนวนมากมายเป็นแสนไถ่คำว่าไถ่ก็คือถุงหรือกระสอบมากมายเป็นงบประมาณที่จะมาบริหารพัฒนาลงสู่พื้นที่ให้พี่น้องประชาชนทั้งหลายได้รับความสะดวกสบายในด้านสาธารณูปโภคถนนหนทางน้ำประปาไฟฟ้าพัฒนาท้องถิ่นก็คือไม่เห็นแก่เงินแต่เห็นแก่ไพร่แสนเมืองก็คือเห็นแก่พี่น้องประชาชนตาดำๆชาวบ้านทั้งหลายที่คอยรับบริการก็หมายความว่างบประมาณทั้งหมดก็ลงสู่พื้นที่ลงสู่งานทั้งหลายทั้งปวงงานเหล่านั้นก็มีคุณภาพสาธารณูปโภคทุกอย่างก็เต็มเม็ดเต็มหน่วยถนนหนทางแหล่งน้ำต่างๆก็ดีไปหมดเลยสร้างเสร็จก็เรียบร้อยไม่ต้องซ่อมแซมให้ยากเพราะมันลงแล้ว100%แข็งแกร่งนี่คือความหมายของคำว่าอย่าเห็นแก่เงินแสนไถ่จงเห็นแก่ไพร่แสนเมืองเป็นเรื่องของการบริหารจัดการของผู้มีอำนาจหรือผู้ที่อยู่ในจุดที่นำเงินงบประมาณแผ่นดินมาบริหารจัดการว่าเงินทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ภาษีชาวบ้านย้อนกลับมาเพื่อให้พี่น้องทั้งหลายได้รับความสุขโดยส่วนรวมด้านสาธารณูปโภคสะดวกสบายน้ำไหลไฟดับหนทางดีมีสวัสดิภาพนี่ก็คือข้อความที่กล่าวเป็นพยาอย่าเห็นแก่เงินแสนไถ่จงเห็นแก่ไพร่แสนเมืองก็เป็นคุณธรรมข้อที่ว่าซื่อสัตย์สุจริตไม่คดไม่โกงมีเมตตาให้ความสงเคราะห์อนุเคราะห์แบ่งปันในฐานะที่เป็นผู้มีอำนาจวาสนาหรือมีวัตถุทานมีสิ่งของอันเป็นมีค่าที่นำมาทานการให้จึงแสดงถึงความเมตตาที่บรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลายจะได้ปฏิบัติเอื้อเฟื้อเกื้อกูลต่อกันในทานศีลภาวนาอันเป็นบุญกิริยาวัตถุคือวิธีทำบุญเพราะฉะนั้นการให้การแบ่งปันจึงสำคัญมากที่สุดเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิบัติธรรมทานบารมีขององค์พระเวสสันดรก็ยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นชาวพุทธทั้งหลายระลึกถึงปฏิปทาของทานบารมีของอานิสงส์เราก็มาปฏิบัติในศีล5 ข้อนั่นแหละปฏิบัติได้ง่ายด้วยเมตตาจากทานบารมีจากการให้ข้อที่1ไม่ฆ่าสัตว์มีเมตตาให้ทานไม่เบียดเบียนชีวิตเข้าใจในความเป็นอยู่ของสรรพสัตว์ทั้งหลายเพื่อนร่วมโลกข้อ2ก็เหมือนกันนะ
ที่พูดถึงการรักทรัพย์หมายถึงไปเอาสิ่งที่ตนเองไม่มีสิทธิ์แต่ได้แต่มีอาศัยความโลภก็ไปใช้เร่พฤตุบายก็ได้มาด้วยอำนาจวาสนาหรือโอกาสแต่สิ่งที่ได้มานั้นไม่บริสุทธิ์ทางพุทธศาสนาถือว่ายังเป็นหนี้เพราะเอาสิ่งที่ตนเองไม่สมควรจะได้ถ้าสมควรจะได้ทำยังไงก็ต้องทำให้มีขึ้นในตัวของเราอยากได้ทรัพย์ก็หาทรัพย์ทำในสิ่งที่จะเกิดทรัพย์แก่ตนเองถ้าได้มากมายเพียงพอก็แบ่งปันได้ออกมารูปนี้ต่างหากเพราะฉะนั้นศีลข้อ2ข้อ3เหมือนกันกาเมสุมิจฉาจาราก็เหมือนกันไม่ช่วงชิงโฉกฉวยเคารพในสิทธิของความรักสิทธิส่วนบุคคลข้อ4มุสาวาทพูดปดพูดคำหยาบเป็นวจีทุจริตก็เหมือนกันมีโทสะเป็นข้อมูลผสมกับโลภะก็พยายามเข้าใจจะใช้ปิยวาจาแทนแล้วก็สุดท้ายสุราก็เหมือนกันมีเมตตาตัวเองที่ไม่ผลักให้ตัวเองเข้าไปสู่อบายความเสื่อมด้วยสารเสพติดแล้วก็คนใกล้ชิดก็ไม่ได้รับผลกระทบนี่ก็เป็นความเมตตาเป็นปัญญากำจัดโลภะโทสะและโมหะความหลงได้เพราะฉะนั้นเมื่อเรามองดูจากคำสอนที่หลวงปู่ท่านพูดง่ายๆอย่าเห็นแก่เงินแสนไถ่จงเห็นแก่ไพร่แสนเมืองก็ครอบคลุมไปหมดเลยนะว่าชีวิตของคนเราก็เป็นอย่างนั้นเราเกิดมาด้วยกองบุญเป็นต้นทุนเดิมมีความบริสุทธิ์เราก็แสวงหาบุญเป็นต้นทุนเพิ่มเติมด้วยความบริสุทธิ์ชีวิตของเราจึงจะบริสุทธิ์ไม่ด่างพร้อยไม่เป็นหนี้สินเนี่ยมันเกิดขึ้นจากความโลภที่เราอยากได้แต่ขวนขวายหาทางเอามาด้วยความทุจริตนั่นแหละอาจจะได้แต่ก็ไม่ใช่สิทธิก็เลยอยู่ในความเป็นหนี้ที่ต้องชดใช้แทนนะสิ่งได้มาไม่บริสุทธิ์ไม่เป็นประโยชน์คือไม่เกื้อกูลไม่บำรุงแต่ก็จะทำลายเพราะมันเป็นพิษนี่เรามองดูหลักธรรมคำสอนในพุทธศาสนาเป็นอย่างนั้นที่หลวงปู่ได้มากล่าวให้เป็นข้อคิดเตือนใจอย่าเห็นแก่เงินแสนไถ่จงเห็นแก่ไพร่แสนเมืองเราไม่ได้อยู่คนเดียวเราอยู่ในสังคมเราอยู่ที่จุดไหนก็ให้ทำตัวของเราให้เป็นประโยชน์อย่าเบียดเบียนทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนทุกอย่างต้องได้มาด้วยชอบธรรมในความเป็นสิทธิที่สมบูรณ์นี่ก็คือหลักธรรมคำสอนทีนี้ในอีกข้อหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องของการบริหารการทำงานเหมือนกันก็เป็นคำพยาสั้นๆอยู่สูงให้นอนคว่ำอยู่ต่ำให้นอนหงายเป็นภาษาอีสานภาษาท้องถิ่นก็มีความหมายว่าถ้าเราอยู่ในสถานะอย่างไรก็ให้ปฏิบัติให้ถูกต้องอยู่สูงก็หมายความว่ามีสถานะสูงเป็นหัวหน้าเป็นผู้นำเป็นผู้มีความรับผิดชอบต่อภารกิจการงานมากมายและคนทั้งหลายที่อยู่ใต้บังคับบัญชาเมื่ออยู่สูงอย่างนี้ก็ต้องมองลงมาจึงเรียกว่าอยู่สูงให้มองอยู่สูงให้นอนคว่ำลงมามองดูเพราะมองดูก็จะรู้จะเห็นจะเข้าใจความเป็นไปของผู้ที่อยู่ในบังคับบัญชาหรือผู้ที่ร่วมงานสนองงานแล้วก็รู้เหตุการณ์ทุกอย่างที่ไปที่มาก็บริหารสั่งงานได้ถูกต้องป้องกันความทุจริตได้แล้วก็ทำให้ทุกคนได้ตระหนักว่าหัวหน้าผู้นำของเรากว้างขวางชัดเจน
รอบครอบแล้วก็ครอบคลุมไปทั้งหมดทุกคนจะได้ปฏิบัติด้วยความชัดเจนเหมือนกันภายใต้สายตาที่มองดูหรือการรับรู้ของผู้ที่เป็นผู้นำในอยู่สูงให้นอนคว่ำทีนี้ข้อสองอยู่ต่ำให้นอนหงายก็หมายถึงว่าถ้าเราอยู่ในสถานะของผู้รับสนองงานก็หมายถึงอยู่เบื้องต่ำชั้นล่างลงมาก็ต้องมองขึ้นไปข้างบนจึงเป็นลักษณะนอนหงายมองขึ้นไปข้างบนมองดูผู้บังคับบัญชาหัวหน้าท่านมีความคิดคำสั่งอย่างไรหรือบรรยากาศทั่วไปเป็นอย่างไรเรามองไปเห็นแต่ถ้าเรามองต่ำก็ยังไม่เห็นอะไรเพราะเราอยู่ต่ำแล้วนี่ก็คือการใช้ชีวิตที่ถูกต้องในการดำรงชีวิตของบุคคลทุกประเภททุกสาขาวิชาชีพในสังคมเพราะเกี่ยวข้องกับเพื่อนร่วมงานเพื่อนบ้านหรือประชาชนทั้งหลายดังที่พระเจ้าตรัสไว้ในสัพพุริยสัจธรรม7คือให้รู้จักเหตุรู้จักผลรู้จักตนรู้จักประมาณรู้จักการเวลารู้จักชุมชนแล้วก็รู้จักตัวบุคคลก็รู้ด้วยการที่เรามองเราศึกษาพอถ้ารู้แล้วก็จะเข้าใจพอเข้าใจแล้วก็จะทำได้ถูกต้องไม่ขัดข้องไม่ขรุขระมีปัญหานี่ก็คือหลักธรรมะที่หลวงปู่จะพูดจะแนะนำให้เป็นข้อความที่ลูกศิษย์ทั้งหลายได้สดับรับฟังเพราะฉะนั้นเมื่อเราระลึกถึงหลวงปู่เราก็จะมองเห็นหลักธรรมที่ท่านได้พูดได้กล่าวแล้วก็หลักปฏิบัติปฏิปทาขององค์ท่านคือให้มองดูรอบรู้รอบตัวเพราะว่ารอบรู้รอบตัวของเราเนี่ยมันมีมากมายหลายสิ่งหลายอย่างถ้าไม่รู้ไม่เข้าใจในสิ่งแวดล้อมซึ่งมีทั้งวัตถุบุคคลบรรยากาศเราก็จะทำไม่ถูกปฏิบัติไม่สอดคล้องก็จะขัดสนขัดข้องแล้วเกิดปัญหาหลวงปู่จึงให้รู้ให้ดูเหมือนที่พระเจ้าได้ตรัสไว้ในอุเทศของธรรมวิจารณ์เอธาปัสสัทธิมังโลกังให้ท่านทั้งหลายมาดูโลกใบนี้ก็คือให้ดูทั้งหมดในสิ่งแวดล้อมว่ามีอะไรบ้างดูเพื่อให้รู้เพราะว่าถ้าไม่ดูก็ไม่รู้ถ้าไม่รู้ไม่เห็นแล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาติไม่ได้ปรับไม่ถูกก็เลยต้องมาดูให้รู้ก่อนให้เห็นก่อนก็จะเข้าใจแล้วก็ปรับพฤติกรรมทุกอย่างได้ก็นำไปซึ่งการครองชีวิตในสังคมอย่างมีความสุขก็เป็นหลักธรรมง่ายๆขององค์หลวงปู่ที่เราได้ฟังแล้วก็ได้ปฏิบัติดำเนินตามหลวงปู่เรียบง่ายดีงามไม่มีพิธีรีตองอะไรมากมายหรอกท่านเรียบง่ายๆไปหมดแต่ไม่ใช่มักง่ายนะคือเรียบง่ายให้เป็นไปตามธรรมชาติไม่กดดันหรือตีกรอบอะไรให้ลำบากให้เข้าใจในธรรมชาติก็ปรับเปลี่ยนปรับปรุงแก้ไขเป็นไปได้สอดคล้องก็จะมีความสุขสบายเหมือนบรรยากาศทั้งหลายเนี่ยร้อนเราก็รู้ว่าร้อนทำอย่างไรหนาวก็รู้ว่าหนาวทำยังไงคือให้มันสบายคืออยู่ได้เพราะเรารู้นี่ก็คือหลักปฏิบัติของหลวงปู่ให้
ให้รู้ถ้าเรามาดูหลักธรรมที่พระเจ้าตรัสก็รู้เป็นชื่อของพุทธะด้วยรู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งความรู้คือต้องให้รู้ถ้าไม่รู้ก็หลงถ้าหลงแล้วก็ผิดเราจึงต้องทำอะไรด้วยการใช้สติปัญญาคือให้มีความรู้ให้มีแสงสว่างเป็นเครื่องนำทางหรือส่องทางเดินนี่ก็เป็นหลักปฏิบัติเพราะฉะนั้นในวันนี้ที่คณะศิษยานุศิษย์ทั้งหลายได้มาในงานฉลององค์พระมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลหลวงปู่สร้างไว้ด้วยความมุ่งหวังนะเป็นความคิดที่ลูกศิษย์ตามไม่ทันเลยเพราะว่าตอนสร้างหลวงปู่ก็มาสร้างองค์เจดีย์ใส่ตรงเนี้ยติดกับวิหารเลยหลายท่านก็ว่าอ้าวทำไมไปติดกันไม่มีใครรู้ความคิดพอหลวงปู่สร้างเสร็จจะรู้ว่าโอ้ยเป็นอย่างนี้วิหารหลังนั้นที่เหมือนโบสถ์เนี่ยออกมาในรูปของตัวเชื่อมโยงเป็นศาลาหลังใหญ่เลยในชั้นที่หนึ่งเนี่ยใหญ่มากเป็นศาลาหลังใหญ่ที่เรามองเห็นว่าโอ้กว้างจะทำอะไรก็ได้เพราะกว้างขวางยิ่งใหญ่เนี่ยมันสะดวกสบายไม่คับแคบอึดอัดเนี่ยก็เลยออกมาในรูปนี้ในมาเห็นว่าโอ้หลวงปู่คิดไว้อย่างนี้เองทีนี้พอไปดูองค์เจดีย์ชั้น2ชั้น3ก็โอ้หลวงปู่ก็วางแปลนไปอย่างนั้นเสียดายที่องค์หลวงปู่ท่านละสังขารไปก่อนแต่ก็ยังดีนะลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดสืบทอดมาเป็นเจ้าวาดองค์ที่2คือท่านอาจารย์พระครูวิมลญาณรังสีเนี่ยท่านมีความสามารถรับช่วงได้ไม่หนักไม่หน่วงไม่ร่วงหล่นหนีไปไหนสอดคล้องเชื่อมโยงอย่างดีเลยแล้วก็สำเร็จงดงามทำให้องค์มหาเจดีย์เนี่ยโอ้เป็นสีสง่าสวยมากยืนยงคงอยู่ยืนหยัดคู่ผืนแผ่นดินไทยอยู่ในพุทธศาสนาตลอดกาลนานเหมือนที่เราเห็นองค์ธาตุเจดีย์ทั้งหลายทั้งปวงแหละนะที่เราเห็นเป็นองค์ธาตุเจดีย์ที่สำคัญยิ่งใหญ่อันนี้ก็สำคัญและยิ่งใหญ่ด้วยลักษณะของรูปทรงก็สวยเป็นรูปแบบอย่างหนึ่งเดี๋ยวข้างในก็มีสถานที่ต่างๆสวยงามเหมาะสมลงตัวหมดเลยก็คือเป็นโครงการแผนงานขององค์หลวงปู่ที่สร้างไว้เราจึงได้มองเห็นนะผลสำเร็จออกมาในรูปนี้ว่าโอ้สวยงามนะเจดีย์สร้างอยู่ตรงนี้หลายคนที่ก็คิดว่าโอ้ยทำไมหลวงปู่ไปสร้างเปลี่ยนไปตรงนั้นเนาะเราก็เลยมาเข้าใจภายหลังเมื่อสำเร็จอันนี้ก็คือความเฉียบแหลมของปฏิภาณปัญญาที่หลวงปู่ได้นำมาสู่การปฏิบัติจนกลายเป็นปูชนียวัตถุที่สำคัญสวยงามประจำท้องถิ่นไว้ในพระพุทธศาสนาเราได้กราบไหว้บูชาต่อไปนะเป็นมงคลแก่ชีวิตที่พระเจ้าได้ตรัสไว้ในมงคลสูตรนั่นแหละปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคารมุตตมังการได้บูชาบุคคลหรือสถานที่ควรบูชาเป็นมงคลเป็นอุดมมงคลด้วยคือมงคลอันสูงสุดเพราะฉะนั้นเราบูชามหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิพลที่มีองค์หลวงปู่เป็นองค์แทนหรือทับซ้อนให้เราได้มองเห็นเราก็เห็นองค์หลวงปู่เมื่อเราบูชาเราเห็นองค์เจดีย์ก็เห็นหลวงปู่ก็อยู่ตรงนี้ก็เป็นมงคลแก่ชีวิต
มากมายดังที่พระเจ้าตรัสไว้ในมงคลสูตรเพราะฉะนั้นอาตมาภาพก็ขอแสดงความชื่นชมยินดีที่คณะศิษยานุศิษย์ในวัดศรีไพวันโดยการนำของท่านเจ้าวาดได้ดำเนินการสำเร็จเสร็จสิ้นสมบูรณ์สวยงามตามความคาดหวังของหลวงปู่แล้วก็ชื่นชมยินดีอนุโมทนาต่อบุญกุศลของญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่ได้มาร่วมงานตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้และวันพรุ่งนี้เป็นบุญของเราที่ได้เข้ามาร่วมในงานบุญที่สำคัญแต่จารึกเป็นประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งในชีวิตได้มองเห็นองค์เจดีย์ที่สิงสถิตสง่างามก็รำลึกถึงเป็นตำนานเล่าขานลูกหลานฟังก็จะเป็นเรื่องที่ประทับอยู่ในดวงจิตดวงใจของทุกๆคนอันนี้ก็เป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นในโอกาสนี้ที่เรามีการเฉลิมฉลองมีพิธีกรรมต่างๆในการบำเพ็ญบุญกุศลที่มีมาแล้วและดำเนินอยู่แล้วก็จะดำเนินต่อไปในวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายเนี่ยก็ถือว่าเป็นบุญกิริยาวัตถุทั้งหมดเพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาเจริญพรในกุศลบุญของทุกท่านอีกครั้งหนึ่งเทศนาวสานเนในที่สุดแห่งการแสดงพระธรรมเทศนาก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยบุญบารมีของบุรพาจารย์กุศลผลบุญที่ทุกท่านได้ประกอบกระทำบำเพ็ญมาด้วยจิตเลื่อมใสด้วยใจศรัทธาจงมารวมเป็นตบะเดชะอานุภาพอันยิ่งใหญ่จนบันดาลให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญความสำเร็จในสิ่งที่ตนต้องการปรารถนาจงทั่วหน้ากันดุจในที่แสดงมาพอสมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้ สาธุก็ได้จบลงไปแล้วนะคือพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระราชวชิรสุทธีหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดวัดศรีทาวาสอารามหลวงเลยหลงให้แสดงธรรมจบลงไปแล้วยอมกราบองค์แสดงธรรมกราบลำดับต่อไปนะครับเจ้าวาดวัดศรีอภัยวันก็จะได้เข้าถวายกับปิยพันธ์กันเทศในองค์แสดงธรรมกราบนิมนต์ครับเป็นกันแรกกันที่หนึ่งก่อนจะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชมาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลในค่ำคืนที่สองของวันนี้ญาติโยมสาธุพร้อมกันสาธุกราบนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้อนุโมทนาให้พรครับญาติโยมรับพรยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวัยโตทินนังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสะนิจจังวุธาปจญิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลาสาธุองค์แสดงพระธรรมเทศนาได้รับเมตตาจากพระเดชพระคุณพระราชวชิรสุธีเจ้าคณะจังหวัดเลย
ธรรมยุทธเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนา พระเดชพระคุณองค์หลวงพ่อท่านได้เมตตามาตรวจดูงานตั้งแต่ช่วงเที่ยงของวันนี้แล้วก็มาให้กำลังใจญาติโยมสาธุชนทุกท่านทุกคนในตอนนี้นะครับแจ้งกำหนดการให้คณะศิษยานุศิษย์สาธุชนทุกท่านได้รับทราบนะครับในเวลา 18 นาฬิกาโดยประมาณนะครับก็จะได้ฟังพระสงฆ์ท่านเจริญพระพุทธมนต์ในวันนี้คณะสงฆ์พระมหาเถระจากต่างจังหวัดนะครับต่างจังหวัดมาเจริญพระพุทธมนต์ครูบาอาจารย์สายวิปัสสนากรรมฐานญาติโยมก็จะได้กราบครูบาอาจารย์100 กว่ารูปในวันนี้ที่ทางวัดศรีอภัยวันได้นิมนต์พระมหาเถระสายวิปัสสนากรรมฐานทั่วประเทศจังหวัดเลยจังหวัดอุดรหนองคายสกลนครพนมนู่นภาคใต้ก็จังหวัดพังงาจังหวัดภูเก็ตวันนี้ครูบาอาจารย์มาไกลที่เป็นสหธรรมิกที่เป็นลูกศิษย์ของพระเดชพระคุณราชยานวิสุทธิโสพลหลวงปู่ท่อนยานนัทโรและก็ขอประชาสัมพันธ์ให้ญาติโยมที่มาใหม่ยังไม่ได้มาเพิ่งมาวันนี้เป็นวันแรกนะครับอยู่ชั้นเนี้ยที่เรานั่งอยู่ตรงนี้เรียกว่ามหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลชั้นที่1ชั้นที่1นี้จะมีอัฐิธาตุหลวงปู่ท่อนจะอยู่ตรงนี้และก็มีพระบรมสารีริกธาตุอยู่หลังธรรมาสน์คนโยมสามารถกราบนมัสการได้โดยไปบูชาร่วมบุญดอกไม้แล้วนำมากราบนมัสการอัฐิหลวงปู่ท่อนยานนัทโรได้กราบนมัสการพระบรมสารีริกธาตุในตอนนี้ยังมีเวลาคนโยมได้พักเปลี่ยนอิริยาบถชั้นที่2บรรจุอัฐบริขารของหลวงปู่ท่อนและรูปเหมือนบุรพาจารย์เมืองเลยมีหลวงปู่ชอบปู่แหวนหลวงปู่หลุยหลวงปู่ศรีจันทร์หลวงปู่ซามาหลวงปู่คำดีอยู่ชั้นที่2ชั้นที่3บรรจุพระบรมสารีริกธาตุสวยงามมากๆคุณโยมทุกท่านไหนยังไม่ขึ้นไปกราบวันนี้บุญมีแต่บุญไม่ถึงนะคุณโยมนะบางท่านบางคนโอ้ยทำไมสูงจังเลยเดินไหวไหมไหวคุณโยมไม่ไกลค่อยๆเดินไปบันไดจะมีอยู่2 จุด1ด้านหน้า2อยู่ด้านข้างด้านหลังตรงนี้คุณโยมสามารถค่อยๆเดินไปแล้วไปกราบได้ในระหว่างที่รอครูบาอาจารย์นะครับอาจจะประมาณ 18:30 นาทีตอนนี้ยังมีเวลาให้คนโยมได้พักเปลี่ยนอิริยาบถได้กราบนมัสการอัฐิของพระเดชพระคุณพระราชยานวิสุทธิโสพลหลวงปู่ท่อนยานนัทโรพระเดชพระคุณองค์หลวงปู่ท่อนได้นำคณะศิษยานุศิษย์สร้างมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลด้วยงบประมาณ135 ล้านบาทคุณโยมกว่าจะสร้างแล้วเสร็จใช้เวลาหลายปีพระเดชพระคุณองค์หลวงปู่นั้นท่านยังไม่ได้เห็นองค์พระธาตุนั้นสำเร็จท่านได้มรณภาพไปเสียก่อนแต่คณะศิษยานุศิษย์ได้ยึดถือปฏิปทาขององค์หลวงปู่เดินตามรอยองค์หลวงปู่หรือรอยเท้ารอยมือของหลวงปู่ที่ท่านได้นำคณะศิษยานุศิษย์สร้างองค์มหาธาตุดีศรีวิสุทธิโสพลองค์นี้จนแล้วเสร็จหลังจากนั้นทางคณะศิษยานุศิษย์จึงได้กำหนดวันพิธีฉลองหรือสมโภชมหาธาตุเจดีย์องค์นี้แต่ก่อนนั้นได้กำหนดวันที่26 มกราคมแต่เนื่องด้วยเราสมโภชแค่ครั้งเดียวเท่านั้นจึงได้ทำเรื่องลูกศิษย์จึงได้ปรึกษาว่าเราจะเชิญ
เชิญใครมาเป็นประธานเปิดครั้งแรกก็จะเชิญองคมนตรีโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาเปิดเจดีย์มาฉลองเจดีย์องค์นี้แต่เนื่องด้วยองคมนตรีไม่ว่างทีนี้ทางลูกหาจึงเอาใครพอดีเขาเรียกว่าพลเอกพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลท่านได้เสด็จมาทอดกฐินที่วัดศรีอภัยวันแห่งนี้เมื่อปีก่อนนู้นปีที่แล้วดังนั้นทางคณะศิษย์จึงได้ทูลเชิญพลเอกพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลและท่านอาตมาฟังแล้วยังขนลุกนะคุณโยมนะบอกว่าที่จริงพระองค์จะกำหนดในปีหน้าที่จะสมโภชแต่พอพระองค์ได้รับหนังสือท่านดูวันเลยไม่ให้เกินเดือนมีนาคมและท่านเอาปากกาชี้เลยว่าวันที่22จะไปเป็นประธานเมื่อท่านเสด็จมาแล้วไม่ได้เสด็จมาโดยพระองค์แบบสามัญชนธรรมดาจึงมีขบวนมีพระพลามีกองเสด็จเหมือนกับพระเจ้าแผ่นดินเสด็จด้วยพระองค์เองอาตมานั่งฟังบุคคลที่อยู่ใกล้ชิดของพระองค์ท่านแล้วฟังแล้วขนลุกนะคุณโยมนะอันนี้เป็นบุญบารมีลูกศิษย์หลวงปู่จึงพูดว่าบารมีของหลวงปู่ท่อนยานนัทโรของพวกเราท่านจึงกำหนดการฉลองมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลในวันที่21 22 23 24 21มีนาคมนั้นเราได้ประกอบพิธีในการแห่พระบรมสารีริกธาตุแห่อัฐิพระราชยานวิสุทธิโสพลหลวงปู่ท่อนมาประดิษฐานไว้ณเจดีย์มหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลแห่งนี้หลังจากนั้นวันที่22พลเอกพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลพระองค์เสด็จมาเป็นประธานบรรจุพระบรมสารีริกธาตุบรรจุพระพุทธรูปทองคำไว้บนชั้นที่3ขององค์เจดีย์ส่วนชั้นที่2นั้นพระองค์ทรงบรรจุอัฐิพระราชยานวิสุทธิโสพลหลวงปู่ท่อนยานนัทโรและคณะศิษยานุศิษย์สามารถขึ้นไปกราบไปชมบารมีขององค์หลวงปู่ท่อนท่านได้มีสิ่งหนึ่งที่องค์หลวงปู่ท่านพูดคำหนึ่งกับลูกศิษย์ว่าเมื่อสร้างองค์เจดีย์ทั้งทีต้องสร้างให้มั่นคงสร้างให้แข็งแรงองค์หลวงปู่จึงใช้วัสดุในการสร้างเจดีย์องค์นี้ด้วยวัสดุที่แข็งแรงโดยใช้หินอ่อนชั้นที่3คุณโยมขึ้นไปดูได้นี้ด้วยความเมตตาของหลวงปู่แต่งบประมาณ100 กว่าล้านบาทองค์หลวงปู่บอกว่าอ้าวลูกศิษย์เราไปหลวงปู่จึงไม่ได้ค่อยอยู่วัดศรีอภัยวันแห่งนี้ไปฉลองศรัทธาญาติโยมท่านไหนมีจิตเลื่อมใสใจศรัทธาต่อองค์หลวงปู่นิมนต์หลวงปู่ไปรับผ้าป่านิมนต์หลวงปู่ไปรับจตุปัจจัยมาสร้างองค์เจดีย์องค์นี้หลังจากนั้นในบั้นปลายท้ายชีวิตขององค์หลวงปู่ท่านก็ไปรักษาร่างกายหรือธาตุขันธ์ของหลวงปู่ที่วัดมณีการหลังจากนั้นหลวงปู่ไม่ได้กลับมาที่วัดศรีไพวันแห่งนี้จนวาระสุดท้ายขององค์หลวงปู่คณะศิษยานุศิษย์จึงได้นำสรีระสังขารขององค์หลวงปู่ได้มาบำเพ็ญกุศลที่วัดศรีอภัยวันแห่งนี้และใช้มหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลในการบำเพ็ญกุศลสวดพระวิธรรมในการบำเพ็ญกุศลถวายพระเดชพระคุณหลวงปู่อันนี้อาตมาฟังแล้วคุณโยมทุกท่านนะมันเป็นเรื่องที่ฟังแล้วขนลุกเลยหลวงปู่ท่านได้เผาประชุมเพลิงแม่ของหลวงปู่ที่เจดีย์ที่หน้าศาลาไม้หลังจากนั้นก็เอากระดูกของแม่หลวงปู่ได้บรรจุไว้ที่เสาศาลา
ศาลาของวัดศรีอภัยวันและมีลูกศิษย์ถามว่าหลวงปู่เมื่อหลวงปู่มรณภาพนี้จะเผาที่ใดหลวงปู่บอกว่าเผาที่ตรงแม่ของหลวงปู่คือเผาแม่ที่ไหนให้เผาหลวงปู่ที่นั่นแต่เนื่องด้วยหลวงปู่เป็นพระมหาเถระที่มีลูกศิษย์ลูกหามากมายทางคณะสงฆ์โดยท่านพระอาจารย์พระครูวิมลยานรังสีว่าหากใช้สถานที่หน้าศาลาคงรับคณะศรัทธาไม่ไหวทีนี้ท่านก็เลยใช้หน้าวัดคุณโยมบริเวณหน้าวัดที่เราได้เห็นมณฑปปัจจุบันนี้เป็นสถานที่พระราชทานเพลิงสรีระสังขารขององค์หลวงปู่และเจดีย์ที่สร้างที่พวกเราอยู่ในขณะนี้จึงมีวัตถุประสงค์ว่าสร้างเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสร้างเอาไว้เป็นศาสนสมบัติของพระพุทธศาสนาและสร้างเอาไว้เพื่อประดิษฐานคติธรรมคำสอนของพระราชยานวิสุทธิโสพลหลวงปู่ท่อนและเก็บอัฐบริขารขององค์หลวงปู่ที่ท่านได้ใช้สอยไว้ในชั้นที่สองในปัจจุบันนี้ญาติโยมสามารถขึ้นไปกราบไปดูได้ไปชมได้ที่เจดีย์ชั้นที่สองจึงแจ้งให้คณะศิษยานุศิษย์สาธุชนญาติโยมทุกท่านที่ตั้งจิตมาแต่ไกลได้ตั้งใจมาแต่บ้านมาสร้างบุญสร้างบารมีด้วยกันณวัดศรีอภัยวันแห่งนี้ซึ่งในวันนี้ตรงกับวันที่ 23 มีนาคมพุทธศักราช 2569 เป็นวันที่ทางวัดได้กราบอาราธนานิมนต์พระมหาเถระต่างจังหวัดมาเจริญพระพุทธมนต์สมโภชมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลเจดีย์ถวายนามขององค์หลวงปู่ท่อนจึงใช้พระราชทินนามขององค์หลวงปู่ที่พระราชยานวิสุทธิโสพลจึงเอาศรีวิสุทธิโสพลมาเป็นชื่อขององค์เจดีย์นั่นเองอันนี้ก็เป็นประวัติว่าเจดีย์องค์นี้ชื่อทำไมชื่อแบบนี้ก็เป็นชื่อของพระเดชพระคุณองค์หลวงปู่ท่อนยานนทโรของเรานั่นเองในวันนี้นะครับครูบาอาจารย์ที่ได้เมตตาเดินทางมาถึงแล้วก็กราบนิมนต์ครูบาอาจารย์ทุกรูปนะครับได้ฉันน้ำปะนะให้เรียบร้อยแล้วก็กราบนิมนต์ครูบาอาจารย์ได้พักผ่อนตามอัธยาศัยหลังจากนั้นเมื่อถึงเวลานะครับก็จะได้กราบนิมนต์ครูบาอาจารย์ที่มีดีการนิมนต์นั้นได้ขึ้นสู่อาสนะสงฆ์ด้านในภายในมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลชั้นที่หนึ่งและวันนี้พวกเราสาธุชนทุกท่านมีกิจกรรมพิเศษคือการฟังธรรมโต้รุ่งฟังธรรมสอดแจ้งโดยพระมหาเถระกันที่หนึ่งพระเดชพระคุณองค์หลวงพ่อได้เมตตาแสดงธรรมจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วพระเดชพระคุณพระราชวชิรสุธีเจ้าคณะจังหวัดเลยธรรมยุทธเป็นองค์แสดงพระสัทธรรมเทศนาและในขณะนี้ก็รอเวลาที่เราสาธุชนทุกท่านจะได้ฟังพระสงฆ์ท่านเจริญพระพุทธมนต์เพื่อสมโภชหรือฉลองมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลวันนี้ครูบาอาจารย์พระมหาเถระหลายรูปได้เมตตาเดินทางมาถึงยังวัดศรีอภัยวันเป็นที่เรียบร้อยแล้วล้วนแล้วแต่เป็นพระสายวิปัสสนากรรมฐานพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติงามสมควรแก่การกราบไหว้สมควรแก่การรับทักษิณานั่นก็คือการให้สิ่งของโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรียกว่าอามิสบูชาที่เราจะน้อมถวายพระมหาเถรานุเถระที่มาจากทิศทั้งสี่ที่ได้กราบอาราธนานิมนต์
การได้เห็นสมณะนั้นก็ถือว่าเป็นบุญของเราได้เห็นหรือได้ดูบุญก็เข้าทางตาได้สวดมนต์ภาวนาบุญก็เข้าทางใจได้ยินบุญเข้าทางหูได้ดูบุญเข้าทางตาวันนี้พวกเราให้บุญได้เข้าทุกทิศทุกทางเราได้ตั้งจิตมาแต่ไกลได้ตั้งใจมาแต่บ้านมาร่วมกินร่วมทานมาสร้างบุญมาสร้างบารมีด้วยกันที่วัดศรีอภัยวันแห่งนี้คณะศรัทธาญาติโยมอาตมาเดินเข้ามาเจดีย์ตรงนี้หลายท่านจับจองนั่งแล้วอยู่ด้านหน้าบริเวณทางเข้าเจดีย์องค์นี้บอกว่าวันนี้มีการฟังเทศน์จนสว่างแต่สถานที่ของเราในการฟังธรรมนั้นจะอยู่ด้านนอก1อากาศจะเย็นสบาย2เราได้มองเห็นองค์มหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลอย่างสวยงามเราได้เห็นนี่ก็ทำให้จิตใจของเราได้ชื่นชมบารมีของพระเดชพระคุณพระราชยานวิสุทธิโสพลหลวงปู่ท่อนของพวกเราที่ท่านถือได้ว่าเป็นเสาหลักแห่งพระกรรมฐานในยุคนั้นๆพระเดชพระคุณองค์หลวงปู่นั้นท่านมาสร้างวัดศรีอภัยวันเมื่อปีพุทธศักราช 2500 หรือกึ่งพุทธกาลสถานที่ตรงนี้จึงเป็นสถานที่ป่าช้าเก่าไม่มีผู้ใดที่กล้าเข้ามาแม้แต่ชาวบ้านเข้ามายังกลัวบางท่านก็บอกว่าผีหลอกบ้างบางท่านก็บอกว่าผีเฮี้ยนบ้างหลวงปู่คำดีประภาโสวัดถ้ำผาปูซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงปู่ท่อนจึงได้ส่งหลวงปู่ท่อนมาที่ป่าช้าบ้านหนองมะผางแห่งนี้หลังจากนั้นคำที่ล่ำลือบอกว่าผีดุผีเฮี้ยนหายโดยสิ้นเชิงด้วยบารมีด้วยเมตตาของพระเดชพระคุณองค์หลวงปู่ท่อนญาณทโรของพวกเราบัดนี้ถึงแม้ว่าองค์หลวงปู่นั้นจะจากพวกเราไปเป็นเวลาเกือบจะ10 กว่าปีแล้วแต่พระเดชพระคุณองค์หลวงปู่จากไปแค่เพียงกายสังขารของหลวงปู่เท่านั้นคุณงามความดีธรรมะที่พระเดชพระคุณองค์หลวงปู่ท่านได้ฝากเอาไว้ให้ลูกให้หลานให้คณะศิษยานุศิษย์ได้ประพฤติได้ปฏิบัติตามธรรมะคำสั่งสอนขององค์หลวงปู่ยังอยู่ในหัวใจของคณะศิษยานุศิษย์ทุกหมู่เหล่าวันนี้พวกเราได้มาน้อมถวายเป็นอาจาริยบูชาคุณแด่พระเดชพระคุณพระราชยานวิสุทธิโสพลหลวงปู่ท่อนและได้มาร่วมพิธีสมโภชมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลณวัดศรีอภัยวันแห่งนี้ญาติโยมท่านไหนที่เสร็จภารกิจอยู่ด้านนอกแล้วก็ขอเรียนเชิญและเจริญพรเข้ามาภายในมหาธาตุเจดีย์องค์นี้ก็มีเก้าอี้ไว้ต้อนรับคณะศรัทธาญาติโยมสาธุชนคนใจบุญทุกท่านเมื่อคืนนี้ด้านในมหาธาตุเจดีย์นี้เยอะมากๆและอาตมาก็ได้ประชาสัมพันธ์แจ้งไปยังญาติโยมเมื่อคืนนี้บอกว่าญาติโยมวันนี้เรามีกิจกรรมพิเศษฟังเทศน์สอดแจ้งฟังเทศน์จนสว่างร่วมกันที่วัดศรีอภัยวันแห่งนี้อาจจะเป็นครั้งแรกของวัดศรีอภัยวันก็ได้คุณโยมที่มีการฟังธรรมสอดแจ้งฟังธรรมจนสว่างและเราท่านทั้งหลายได้น้อมบูชาคุณพระเดชพระคุณองค์หลวงปู่ท่อนของพวกเราพระเดชพระคุณองค์หลวงปู่ท่อนเป็นพระธรรมกถึกเป็นพระนักเทศน์อาตมาผู้พูดอยู่นี้ได้ฟังธรรมองค์หลวงปู่ตั้งแต่ครั้งยังเป็นสามเณรพอฟังธรรมหลวงปู่หลวงปู่เทศไพเราะไพเราะจับใจเรียกว่าเสมอต้นเสมอหลวงปู่เทศคลาใดน่าฟังทุกครั้งทุกคลานี่ท่านมีโวหารท่านมีปฏิภาณไหวพริบในการแสดงธรรมออกไปญาติโยมได้ฟังธรรมองค์หลวงปู่ท่อนญาติโยมจะไม่เรียกว่าไม่ง่วงแน่นอนท่านก็จะ
เทศแล้วแฝงไปด้วยธรรมะคำสอนใจขององค์หลวงปู่แฝงไปด้วยธรรมะเอาธรรมะมาสอนนี่คือน่าจะเป็นพระที่อาตมาคิดว่าเมืองเลยของเรานี้หลวงปู่ท่อนเพราะฉะนั้นทุกวันเกิดของครูบาอาจารย์อย่างเช่นยกตัวอย่างนี้อาตมาก็ได้ยินได้ฟังมาวันเกิดหลวงปู่ชอบฐานะสโมหลวงปู่ชอบคนไหนจะไปเป็นโฆษกให้หลวงปู่ชอบคือหลวงปู่ท่อนวันเกิดหลวงปู่ชอบหลวงปู่ท่อนต้องไปเป็นโฆษกให้หลวงปู่ชอบอันนี้ที่ได้ยินได้ฟังมาและครั้งหนึ่งที่หลวงปู่หลุยจันทสาโลหลวงปู่ทิวาอาภากโลหลวงพ่อขันตีหลวงปู่ศรีทนได้เดินทางไปกราบนมัสการสังเวชนียสถาน4 ตำบลได้องค์หลวงปู่ท่อนยานทโรเป็นผู้ที่พูดเป็นผู้ที่บรรยายสังเวชนียสถาน4 ตำบลบอกว่าในตอนนั้นหลวงปู่ท่อนพูดจนอะไรนะว่าพูดจนลำโพงขาดพูดจนไมค์ขาดอันนี้คือเรื่องเล่าขำๆของหมู่คณะสงฆ์ในขณะนั้นนี่ก็คือความเมตตาหรือโวหารขององค์หลวงปู่ที่ท่านได้บรรยายธรรมให้กับคณะศิษยานุศิษย์สาธุชนทุกท่านที่ได้สดับรับฟังเทศขององค์หลวงปู่ในวันนี้ทางคณะศิษย์จึงได้จัดงานสมโภชมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลและมีการแสดงธรรมของพระมหาเถรานุเถระสอดแจ้งจนถึงสว่างประมาณ9 กันเทศนะคุณโยมนะวันนี้ญาติโยมที่อยู่ทางบ้านญาติโยมที่กำลังสดับรับฟังอยู่ทางเพจอยู่ทางที่ไหนก็แล้วแต่ที่รับชมอยู่ในขณะนี้รีบมาคุณโยมทุกท่านนะรีบเดินทางมาที่วัดศรีอภัยวันมาร่วมฟังธรรมมาร่วมฟังพระสงฆ์ท่านเจริญพระพุทธมนต์สมโภชมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลณวัดศรีอภัยวันแห่งนี้และวันนี้มีคณะญาติธรรมวัดศรีอุดมวงศ์ญาติธรรมวัดป่าจริยธรรมญาติธรรมคณะศิษยานุศิษย์ขององค์หลวงปู่ท่อนยานทโรก็ได้เดินทางมาถึงหลายคณะแล้วก็หลายท่านด้วยกันคณะศิษยานุศิษย์สาธุชนคนใจบุญท่านทั้งหลายหรือท่านไหนอยากจะร่วมบุญมีหลายท่านที่ถามเข้ามาว่าจะทำบุญได้ที่ไหนก็ขอเรียนเชิญเจริญพรคุณโยมไปร่วมทำบุญได้ที่กองอำนวยการด้านหน้าศาลาไม้ศาลาหอฉันของวัดศรีอภัยวันนะครับแล้วก็วันนี้ได้ทราบข่าวว่าพระมหาเถรานุเถระจะเป็นองค์แสดงธรรมเปิดเรียกว่าเปิดงานก่อนที่จะมีครูบาอาจารย์อีก9 กันเทศในการแสดงธรรมของค่ำคืนวันนี้หลวงปู่คำสดอรุโนวัดป่าบ้านเพิ่มจะเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาที่ให้ญาติโยมสาธุชนทุกท่านมาจากทิศทั้ง4ได้ฟังธรรมพระมหาเถระสายศาสนากรรมฐานณมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลแห่งนี้ส่วนลานด้านหน้าที่ปูผ้าสีเขียวอยู่ด้านข้างเจดีย์นั่นก็จะเป็นสถานที่ในการฟังธรรมของคณะศิษยานุศิษย์สาธุชนคนใจบุญทุกท่านที่ได้เดินทางมาร่วมบุญร่วมกุศลกับทางวัดศรีไพวันแห่งนี้นะครับสำหรับญาติโยมที่เดินทางมาถึงแล้วขอเรียนเชิญเจริญพรญาติโยมได้เข้าสู่ภายในมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลในตอนนี้ได้เลยเด้อคนโยมทุกท่านเดี๋ยวไม่มีที่นั่งนะคนโยมนะมาช้าเดี๋ยวไม่มีที่นั่งวันนี้ญาติธรรมมาหลายท่านแล้วได้กราบนิมนต์พระอาจารย์พระครูพิสุทธิธรรมมาพรครับเปิดประเทศไปแล้วผมเปิดประเท
เดี๋ยวตอนนี้ก็ไปที่กองอำนวยการนะครับเดี๋ยวพระครูพิสุทธิธรรมาภรณ์จะได้ประชาสัมพันธ์บอกบุญคณะศิษยานุศิษย์กราบนิมนต์พระเดชพระคุณครับตอนนี้คือนายกเมื่อมาก็ให้ท่านรองสุดท้ายทุกภาคจุดที่ควรประชาชนไปเพื่อขอร้องปู่ซอในจังหวัดสัตยาภาพมาเป็นตามเดิมคิดเป็นของท่านให้พระเพื่อนเดี๋ยวจะเขียนไว้ให้นะคะนี่ผู้ที่จะเข้าถวายเดี๋ยวตอนนี้ให้เขาไปหาที่แม็กเปิดไมค์เปิดอะไรนั่นลิงก์ไปทางกองอำนวยการหน่อยลิงก์ไปทางกองอำนวยการจะมีไหมกำลังจะมาท่านจะไม่ไปไหนแล้วจะรออยู่ตรงนี้บอกว่าที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเลยธรรมยุทธวัดภูตุมวนาราม 23 มีนาคม 7 นาฬิกาพระภิกษุสามเณรออกรับบิณฑบาตรอบมหาธาตุเจดีย์ภาคค่ำพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภช 17 นาฬิกาแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน โดยพระราชวชิรสุธีเจ้าคณะจังหวัดเลยธรรมยุทธ 21 นาฬิกาผู้ปฏิบัติธรรมรับฟังพระธรรมเทศนาจากพระเถระตลอดทั้งคืน 24 มีนาคม 7 นาฬิกาพระภิกษุสามเณรออกบิณฑบาตรอบมหาธาตุเจดีย์และพิธีทักษิณานุปทาน 9 นาฬิกา 30 นาทีแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน โดยพระพรหมวชิรดิลกสมานสุเมโธปท9ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 9 ธรรมยุทธวัดป่าแสงอรุณจังหวัดขอนแก่น 10 นาฬิกา 30 นาทีทอดผ้าไตรบังสุกุลกรวดน้ำรับพร 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลเป็นเสร็จพิธีจึงขอบอกบุญเชิญชวนท่านผู้ใจกุศลร่วมเป็นเจ้าภาพถวายทายธรรมเจ้าภาพโรงทานเจ้าภาพอื่นๆหรือร่วมบริจาคสมทบบุญได้ตามกำลังศรัทธาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่พระครูวิมลยานนรังสีเจ้าอาวาสวัดศรีอภัยวัน 089-812-8896 ผู้ใจกุศลที่อยู่แดนไกลโอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี 403-100-3560 ชื่อบัญชีวัดศรีอภัยวันหรือสแกนง่ายได้บุญลดหย่อนภาษีได้ที่ QR Code วัดศรีอภัยวันร่วมงานบุญณวัดศรีอภัยวันได้กุศล
วัดศรีอภัยวันตำบลนาอ้ออำเภอเมืองจังหวัดเลยขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมงานฉลองพระมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลระหว่างวันที่ 21 ถึง 24 มีนาคม พุทธศักราช 2569 กำหนดการ 21 มีนาคม 15 นาฬิกาพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและอัฐิพระราชยานวิสุทธิโสพลท่อนยานทโร 15 นาฬิกา 39 นาทีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและอัฐิประดิษฐานณใต้วิหารยานทโรเมตตาพิธีสักการะพระบรมสารีริกธาตุและอัฐิพระราชยานวิสุทธิโสพล 22 มีนาคม 9 นาฬิกาพลเอกพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จมาทรงบรรจุพระบรมสารีริกธาตุอัฐิพระราชยานวิสุทธิโสพลและทรงเปิดมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพล 15 นาฬิกาลงทะเบียนบวชชีพราหมณ์ภาคค่ำพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชมหาธาตุเจดีย์17 นาฬิกาพระเถรานุเถระ 89 รูปขึ้นประจำอาสน์สงฆ์ 18 นาฬิกาแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกันโดยพระราชภาวนาวชิรากรหรือหลวงพ่ออินทวายวัดป่านาคำน้อยจังหวัดอุดรธานี 20 นาฬิกาแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกันโดยพระราชสุเมธีที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเลยธรรมยุทธวัดภูตุมวนาราม 23 มีนาคม 7 นาฬิกาพระภิกษุสามเณรออกรับบิณฑบาตรอบมหาธาตุเจดีย์ภาคค่ำพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภช 17 นาฬิกาแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกันโดยพระราชวชิรสุธีเจ้าคณะจังหวัดเลยธรรมยุทธ 21 นาฬิกาผู้ปฏิบัติธรรมรับฟังพระธรรมเทศนาจากพระเถระตลอดทั้งคืน 24 มีนาคม 7 นาฬิกาพระภิกษุสามเณรออกบิณฑบาตรอบมหาธาตุเจดีย์และพิธีทักษิณานุปทาน 9 นาฬิกา 30 นาทีแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกันโดยพระพรหมวชิรดิลกสมานสุเมโธปท9ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 9 ธรรมยุทธวัดป่าแสงอรุณจังหวัดขอนแก่น 10 นาฬิกา 30 นาทีทอดผ้าไตรบังสุกุลกรวดน้ำรับพร 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลเป็นเสร็จพิธีจึงขอบอกบุญเชิญชวนท่านผู้ใจกุศลร่วมเป็นเจ้าภาพถวายทายธรรมเจ้าภาพโรงทานเจ้าภาพอื่นๆหรือร่วมบริจาคสมทบบุญได้ตามกำลังศรัทธาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่พระครูวิมลยานรังสีเจ้าอาวาสวัดศรีอภัยวัน 089-812-8896 ผู้ใจกุศลที่อยู่แดนไกลโอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี 403-100-3560 ชื่อบัญชีวัดศรีอภัยวันหรือสแกนง่ายได้บุญลดหย่อนภาษีได้ที่ QR Code วัดศรีอภัยวันร่วมงานบุญณวัดศรีอภัยวันได้กุศลใหญ่ วัดศรีอภัยวันตำบลนาอ้ออำเภอเมืองจังหวัดเลยขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมงานฉลองพระมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลระหว่างวันที่ 21 ถึง 24 มีนาคม พุทธศักราช 2569 กำหนดการ 21 มีนาคม 15 นาฬิกาพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและอัฐิพระราชยานวิสุทธิโสพลท่อนยานทโร 15 นาฬิกา 39 นาทีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและอ๋อลืมเปิด ว่าเอฟว่าทำไมไม่ขึ้นความสุขความเจริญจงบังเกิดขึ้นมีแต่เราญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายช่วงนี้ก็หลายคนหลายท่านก็เดินทางมาแล้วเดินทางมามีหูฟังไหมครับเดินทางมาเรื่อยเพราะว่าพระมหาเถรานุเถระก็จะมาสวดมนต์ประมาณ100 กว่ารูป
100 กว่ารูปมาหลายจังหวัดอีสานนี่มาหมดอีสาน20 จังหวัดมาหมดได้ยินอยู่ได้ยินเสียงจากไอ้นี่แหละพอละเพราะนั้นญาติโยมญาติธรรมก็อย่าลืมอย่าพลาดรีบมาเด้อใครกำลังมาเสียงดังกระตุกไหมพ่อออกนาดอกไม้เสียงอะไรนาดอกไม้เสียงกระตุกหรือเปล่าเสียงนิ่งหรือยังเสียงนิ่งแล้วก็เสียงนิ่งก็บอกว่านิ่งแล้วนิ่งแล้วเจ้าข้านิ่งแล้วครับผมก็พากันมาเด้อพี่น้องญาติโยมชาวจังหวัดเลยเนี่ยมีประชากรตั้ง700,000 คนมาฟังเทศฟังธรรมฉลองมหาธาตุเจดีย์ศรีสงครามเนี่ยขอ 2,600 คนตอนนี้มาแค่ประมาณ100 กว่าคนหนึ่งมากันได้หลายมากันให้มากมากันให้เยอะมากันเยอะๆมากันให้มากมากันให้มากแล้วก็ญาติโยมญาติธรรมที่อยู่ทางบ้านก็เห็นเมื่อกี้เนี่ยบ้านลาดพ่อสมบัติก็มาแล้วบ้านลาดโอ้แล้วก็ญาติโยมที่อยู่ทางบ้านที่กำลังมาอาบน้ำอาบท่าแล้วก็มาเด้อวันนี้สวัสดแจ้งหลวงพ่อพระราชวัชรทีก็เทศจบไปแล้ว1 กันเพราะนั้นญาติโยมญาติธรรมก็พากันมาเด้อพากันมาแม่เอื้อมาไหมมามาสอดแจ้งเดี๋ยวอาจารย์พระครูจริยะก็มาตรงนี้เลยบรรยากาศมองเห็นพระธาตุมองเห็นพระธาตุแล้วก็ให้บรรยากาศพระธาตุแล้วก็เป็นพุทธานุติธรรมานุติสังฆานุติอันนี้แม่อะไรแม่เอื้อมาป่ะมากับป้าป่ะโอ้มาเนี่ยสาธุก็ญาติโยมญาติธรรมก็พากันมาบ้านเราใหญ่เด้อบ้านเราใหญ่บ้านไหนที่ไม่ได้ขายลอตเตอรี่ก็พากันมาเด้อในรอบหลายเป็น100 ปีมาเพิ่นสร้างวัดมาเนี่ยเพิ่นสร้างวัดมาก็เปิดโอกาสให้กับญาติโยมได้มาฟังเทศน์สอดแจ้งน่าจะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายการที่จะจัดเทศน์สอดแจ้งเนี่ยมันไม่ธรรมดาที่โยมวัดไหนไม่เคยจัดมันจัดยากก็จะญาติโยมก็พากันมาเด้อโยมเด้อพากันมาช่วงนี้เวลาเท่าไหร่เนี่ย6:18:20 นาที18:20 นาทีพากันมาอันนี้มายังไงเนาะเนี่ยมายังไงคุณหมอเอารถอะไรมามากันเองคืนนี้ลองฟังเทศน์สอดแจ้งอยู่นะบูชาหลวงปู่ไหวไหมใส่บาตรเสร็จค่อยกลับทีเดียวไม่ใช่ว่าสาธุแต่แปลว่าดีแล้วนะเสด็จแล้วจากวังสะพุงเพิ่นมาทุกวันเหมือนกันมาทุกวันญาติโยมก็
กำลังหลั่งไหลมา แต่ที่มาฟังสวดมนต์แล้วก็กลับก็มี แต่คนที่มาฟังเทศตั้งใจมาฟังเทศไม่ดีให้มันตายไม่ตายให้มันดีให้กิเลสมันตายได้กิเลสตายก็ให้มาเพราะนั้นญาติโยมญาติธรรมก็ที่อยู่ใกล้ๆแถวนาองค์นาอ้อแถวในเขตตำบลนาอุกนาอานตำบลชัยพฤกษ์ตำบลนั้นตำบลนี้ก็พากันมาเด้อพากันไปพากันมาพากันมาพากันมาเด้อญาติโยมญาติธรรมพากันมาพากันมาพากันมาเด้อญาติโยมญาติธรรมพากันมาร่วมด้วยช่วยกันพากันมาสงสัยสอบถามก็0898404968 พากันมาทั้ง YouTube Facebook ติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยญาติโยมกดไลค์กดแชร์ทั้ง YouTube วัดศรีนวงศ์ Official YouTube วัดศรีนวงศ์ Official แล้วก็ Facebook ไลฟ์วัดศรีนวงศ์ Official เหมือนกันแล้วก็ติดตามรับฟังทางวิทยุออนไลน์ระบบ Android Play Store สถานีวิทยุพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM 101.75 เมกะเฮิรตซ์หรือว่าวิทยุออนไลน์ดังไกลไปทั่วโลกทั่วทุกมุมโลกที่รับฟังได้ก็สามารถฟังได้ก็รับฟังได้นี่แหละญาติโยมญาติธรรมก็มาเด้อพากันมาลูกศิษย์วัดไหนวัดป่านู้นวัดป่านี้วัดถ้ำผาจงผาใหญ่วัดป่าเอราวัณวัดถ้ำผาหม้อญาติโยมที่เคยไปเคยมาฟังเทศฟังธรรมกันสอดแจ้งก็พ่อชาติชายแม่ประหยัดพรหมมาปุยก็มาแล้วมาแล้วมาแล้วก็มาหลังญาติโยมญาติธรรมก็เจริญพรเด้อพากันมาขี่รถส่วนตัวมารถวัดศรีอภัยวันหลวงปู่ท่อนเนี่ยน่าจะรู้จักกันเนาะอยู่ในเมืองเลยเนี่ยอยู่บ้านนาอ้อพากันมาให้ลูกหลานพามาเด้อโยมผู้เฒ่าผู้แก่โยมพ่อโยมแม่ใครที่ไม่ได้มาผู้เฒ่าผู้แก่จริงๆฟังวิทยุฟัง FM แล้วก็ฟังแล้วก็ยังไงฟังแล้วก็โทรมาแจ้งว่าฟังอยู่เจ้าค่ะสัญญาณชัดเจนฟังทาง Facebook ให้ลูกหลานทำให้ฟังทาง YouTube แล้วก็เอาเข้าไปในทีวีและที่สมาร์ททีวีสามารถดูจอใหญ่ได้สมาร์ททีวีดูจอใหญ่ได้เจริญพรเด้อเดี๋ยวฟังสัญญาณภายในที่หลวงปู่เพิ่นว่ากันฟังเสียงภายในยังมีชีวิตอยู่ก็เลยบอกพระสงฆ์ที่เป็นพระเจ้าหน้าที่ในมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตศรีลันช้างได้ลำดับคณะสงฆ์พระเถระตั้งแต่อายุ75 ปีขึ้นไป
ที่มีดำรงชีพอยู่ก็ดีที่ละไปแล้วก็ดี ลงเป็นสถิติไว้ให้ได้รู้ ดังที่จังหวัดต่างๆมีจังหวัดอุดรจังหวัดสกลนครเป็นต้นที่มีครูบาอาจารย์พระสุปฏิปันโนมากท่านก็ได้ทำสถิติเหล่านี้ลงใน TikTok ก็ดีลงใน YouTube ก็ดีก็จะมีปรากฏให้เห็นในต่างๆดังนั้นเดี๋ยวนี้บัดนี้ก็ได้เวลาที่จะได้อาราธนาพระเถรานุเถระที่เดินทางมาจากสารทิศไปที่ต่างๆดังที่เจ้าอาวาสวัดป่าวัดศรีอาภัยวันได้กราบอาราธนามาในงานนี้ทุกรูปก็ขอนิมนต์ท่านขึ้นบนอาสงฆ์ขอเจ้าหน้าที่ของเราให้ความสะดวกแก่ท่านเดินทางมาแล้วท่านอยู่แถวใดอยู่แถวที่หนึ่งแถวที่สองแถวที่3 4 5 6ก็ว่าไปญาติโยมทั้งหลายได้เวลาที่เราได้ขึ้นมาแล้วได้มาพบปะครูบาอาจารย์พบครูบาอาจารย์ก็ไปกราบท่านได้ตามที่ท่านนั่งโยมแล้วขึ้นมาเพื่อจะได้ฟังพระเจริญพระพุทธมนต์แล้วก็ฟังพระธรรมเทศนาอันเป็นธรรมสวนาใหม่บุญสำเร็จด้วยการสดับตับฟังพระธรรมเทศนาเพราะนั้นคนจะเข้าถึงธรรมได้ก็มีอยู่หนึ่งการแสดงธรรมก็ทำให้เข้าถึงธรรมแล้วการฟังธรรมก็ให้เข้าถึงธรรมแล้วก็การปฏิบัติธรรมก็เป็นเหตุให้เข้าถึงธรรมแล้วก็การพิจารณาธรรมก็ให้เข้าถึงธรรมเหล่านี้เป็นต้นเอาไปตกไปว่าไปกลับขอบพระคุณในความเมตตาของพระเดชพระคุณพระราชสุเมธีที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเลยธรรมยุทธครับที่พระเดชพระคุณได้เมตตาประชาสัมพันธ์แล้วก็พูดถึงความสำคัญโดยเฉพาะพระเดชพระคุณพระราชยานวิสุทธิโสพลหลวงปู่ท่อนท่านเป็นพระมหาเถระของจังหวัดเลยและมีลูกศิษย์ลูกหามากมายทั่วประเทศวันนี้คณะศิษยานุศิษย์ได้จัดงานสมโภชมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลเป็นเจดีย์ในการสร้างน้อมถวายพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและที่สำคัญนั้นได้สร้างเอาไว้เป็นถาวรวัตถุเป็นศาสนสมบัติของพระพุทธศาสนาและเป็นสถานที่รวบรวมคติธรรมคำสอนขององค์หลวงปู่ท่อนญาณทโรเป็นสถานที่ในการเก็บอัฐบริขารขององค์หลวงปู่ท่อนญาณทโรวันนี้เป็นคืนที่2ที่มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์พระมหาเถระจากต่างจังหวัดสายวิปัสสนากรรมฐานเป็นพระที่จะเจริญพระพุทธมนต์ได้กราบพระราชทานนิมนต์มา100มาเจริญพระมนต์ในค่ำคืนของวันนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์ไปถึงคณะศิษยานุศิษย์ญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่อยู่ด้านนอกได้เข้าสู่ภายในมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลในตอนนี้ได้เลย
ดี๋ยวอีกสักครู่เมื่อพระมหาเถระได้เมตตาขึ้นสู่อาสนะสงฆ์เป็นที่เรียบร้อยก็จะได้ประกอบพิธีในทางพระพุทธศาสนาในตอนนี้กราบนิมนต์พระมหาเถระทุกรูปที่ได้รับอาราธนานิมนต์มาเจริญพระพุทธมนต์ได้ขึ้นสู่อาสนะสงฆ์ในตอนนี้ได้เลยนะครับครูบาอาจารย์ทุกรูปที่ทางวัดได้กราบอาราธนานิมนต์นั้นก็ทางวัดได้ติดรายชื่อไว้ที่อาสนะสงฆ์เป็นที่เรียบร้อยสำหรับพระที่ติดตามครูบาอาจารย์ก็ได้นั่งเก้าอี้ด้านข้างอาสนะสงฆ์ที่ได้จัดเตรียมเอาไว้ให้สำหรับคณะญาติโยมสาธุชนทุกท่านก็ได้หาเก้าอี้นั่งให้เรียบร้อยนะครับหลังจากที่คณะสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วพวกเราสาธุชนทุกท่านจะได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนา9 กันเทศไปจนถึงสว่างคุณโยมทุกท่านประมาณตี 4ของวันพรุ่งนี้ก็เพื่อน้อมถวายบูชาคุณแด่พระเดชพระคุณพระราชยานวิสุทธิโสพลหลวงปู่ท่อนญาณทโรของพวกเราที่พระเดชพระคุณองค์หลวงปู่นั้นท่านเป็นพระธรรมกถึกท่านเป็นพระนักเทศน์คณะศิษยานุศิษย์จึงได้กราบนิมนต์องค์หลวงปู่ไปโปรดคณะญาติโยมที่กรุงเทพมหานครบ่อยครั้งแม้แต่เชื้อพระวงศ์นั่นก็กราบนิมนต์องค์หลวงปู่ได้เมตตาเข้าวังไปแสดงธรรมอยู่บ่อยครั้งในวันที่22ที่ผ่านมาคณะศิษยานุศิษย์ทุกหมู่เหล่าได้ปรับปลื้มแสดงความยินดีเป็นอย่างยิ่งวันนี้ที่พวกเราได้จัดงานน้อมถวายเป็นอาจริยบูชาคุณแต่องค์หลวงปู่ของพวกเราในครั้งนี้และที่สำคัญเพื่อสมโภชหรือเฉลิมฉลององค์มหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลองค์นี้ที่ใช้งบประมาณในการสร้าง100 กว่าล้านบาทด้วยแรงศรัทธาของสาธุชนญาติโยมทุกท่านที่ได้บริจาคทรัพย์คนละเล็กคนละน้อยคนละนิดคนละหน่อยจนกลายมาเป็นมหาธาตุเจดีย์ด้วยแรงศรัทธาหากวันนี้ลูกศิษย์ลูกหาแต่ละท่านแต่ละคนไม่ได้ร่วมกันไม่ได้ช่วยกันก็คงไม่มีมหาธาตุเจดีย์องค์นี้พระเดชพระคุณองค์หลวงปู่ท่านได้มีดำริว่าเมื่อจะสร้างเจดีย์ห้ามไปรบกวนป่าไม้ท่านจึงให้ต่อจากวิหารญาณทโรเมตตาถ้าอยู่โซนทางทิศตะวันตกนั้นจะเป็นวิหารหลังเก่าขององค์หลวงปู่ท่อนที่ท่านได้สร้างเอาไว้ส่วนองค์ที่ยื่นออกมาเจดีย์องค์นี้ก็สร้างตรงบริเวณที่เป็นกุฏิที่ยื่นออกมาตรงบริเวณที่คณะศิษยานุศิษย์ได้นั่งอยู่ตรงนี้พระเดชพระคุณท่านเป็นพระมหาเถระผู้มีเมตตาสูงมากๆบุคคลใดอยู่ใกล้ชิดองค์หลวงปู่จะได้รับถึงพลังแห่งความเมตตาขององค์หลวงปู่ท่านไม่เคยดุท่านไม่เคยว่าท่านไม่เคยดุลูกศิษย์ที่เข้ามาเมื่อบุคคลใดเข้ามาเห็นองค์หลวงปู่จะเกิดความรักความศรัทธาเป็นอย่างมากบุคคลใดโดนหลวงปู่ท่อนดุบุคคลนั้นต้องไปรดน้ำมนต์9 วัดหรือ18 วัดหลวงปู่ท่านเมตตาที่สุดในโลกมีครั้งหนึ่งผู้พูดอยู่นี้ได้สดับรับฟังวัดศรีอภัยวันนั้น
จะมีสุนัขเยอะมากญาติโยมนำมาปล่อยญาติโยมหลายท่านก็บอกว่าหลวงปู่เราเอาสุนัขออกจากวัดเราได้ไหมหลวงปู่พูดคำหนึ่งว่าสุนัขนั้นมันมาอาศัยเราเมื่อเราเอาออกจากวัดแล้วเขาจะไปอยู่ที่ไหนให้เขาอยู่ที่นี่เถิดเขามาอาศัยเราพระเดชพระคุณหลวงปู่นี่ความเมตตาลูกศิษย์ลูกหาบางท่านก็ได้กราบเรียนหลวงปู่ว่าหลวงปู่โจรเยอะเราทำประตูปิดประตูโขงวัดได้ไหมผู้คนนี้ก็มาขโมยสิ่งของภายในวัดหลวงปู่ก็บอกว่าจะปิดทำไมบางท่านบางคนไม่มีที่พักเขาจะได้แวะมาพักที่วัดเราได้ความเมตตาหลวงปู่จึงไม่มีขอบเขตไม่มีประมาณนี่คือสิ่งที่แสดงออกถึงลูกศิษย์ลูกหาสาธุชนทุกท่านลูกศิษย์ที่มานั่งอยู่ตรงนี้ท่านไหนที่ได้มากราบมาไหว้องค์หลวงปู่นั้นจะรู้อาจจะมากกว่าที่อาตมาได้พูดได้กล่าวอยู่ตรงนี้นะสำหรับครูบาอาจารย์ที่เดินทางมาถึงแล้วกราบนิมนต์ได้ขึ้นสู่อาสนะสงฆ์ในตอนนี้ได้เลยนะครับครูบาอาจารย์ก็กราบนิมนต์ด้วยความเคารพทุกรูปสำหรับคณะศิษยานุศิษย์ก็ขอให้ท่านได้หาที่นั่งเก้าอี้ให้เรียบร้อยหากไม่พอขอให้เจ้าหน้าที่ของทางวัดได้ดูเก้าอี้หาเก้าอี้ให้คณะศรัทธาญาติโยมด้วยดูด้วยสายตาวันนี้ญาติโยมมาเยอะวันนี้มาจากทิศทั้งสี่มาจากต่างจังหวัดได้ทราบข่าวว่าวันนี้จะมีการแสดงธรรมจนถึงโต้รุ่งหรือวันพรุ่งนี้ญาติโยมหลายท่านก็ตั้งจิตมาแต่ไกลได้ตั้งใจมาแต่บ้านเพื่อที่จะมาฟังธรรมเพื่อที่จะมาเอาบุญกับหลวงปู่ยานวิสุทธิโสพลหลวงปู่ท่อนของพวกเราหรือในพิธีสมโภชมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลในวันนี้ซึ่งพระมหาเถรานุเถระได้เมตตามาเจริญพระพุทธมนต์ซึ่งเป็นพระวิปัสสนาต่างจังหวัดวันนี้ได้เมตตามาร่วมในพิธีสมโภชมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลและพระมหาเถรานุเถระก็ได้เมตตาขึ้นสู่อาสนะสงฆ์เป็นที่เรียบร้อยสำหรับคณะศิษยานุศิษย์ก็ขอเรียนเชิญแล้วก็เจริญพรได้เข้าสู่ภายในมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลเพื่อที่จะได้ร่วมกันฟังพระสงฆ์ท่านจะเจริญพระพุทธมนต์ซึ่งพระมหาเถรานุเถระอีสานบ้านเราเรียกว่าเป็นดินแดนแห่งคนดีเป็นดินแดนแห่งความดีเพราะมีครูบาอาจารย์เยอะมากมายอย่างเช่นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองจังหวัดสกลนครอันนี้ครูบาอาจารย์คณะศิษยานุศิษย์สาธุชนญาติโยมทุกท่านที่เดินทางมาถึงแล้วก็ขอให้คุณโยมได้นั่งประจำที่ให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่ประมาณอีก5 นาทีนะคุณโยมนะอีก5 นาทีก็จะได้เข้าสู่พิธีในทางพระพุทธศาสนาในระหว่างนี้ก็รอครูบาอาจารย์อีกสักครู่นะครับและก็ขอกราบนิมนต์ครูบาอาจารย์ทุกรูปครับได้ขึ้นสู่อาสนะสงฆ์เมื่อพระเดชพระคุณครูบาอาจารย์ได้เดินทางมาถึงแล้วกราบนิมนต์ได้ขึ้นสู่อาสนะสงฆ์ในตอนนี้ได้เลยนะครับตอนนี้ก็ใกล้ที่จะได้เวลาแล้วนะครับกราบนิมนต์ด้วยความเคารพรูปซึ่งมหาเถรานุเถระนะครับครูบาอาจารย์
วันนี้ที่อยู่ตรงหน้าของคณะศรัทธาญาติโยมหลายท่านอาจจะไม่คุ้นเคยหลวงปู่รูปไหนเนาะครูบาอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นพระมหาเถระญาติโยมทุกท่านสายวิปัสสนากรรมฐานหรือสายหลวงปู่มั่นของพวกเราที่พวกเราได้เห็นอยู่ในขณะนี้หลายรูปนั้นก็ผ่านยังสำนักวัดถ้ำผาปูออกจากลูกศิษย์เป็นลูกศิษย์หลวงปู่คำดีประภาโสก็หลายรูปลูกศิษย์หลวงปู่ชอบลูกศิษย์หลวงปู่หลุยนี่ครูบาอาจารย์ที่อยู่ตรงหน้าของคณะศรัทธาญาติโยมสาธุชนทุกท่านทุกคนที่ได้มาเห็นอยู่ในขณะนี้คนไหนไม่มาเนี่ยโอ้ยวันนี้ตามพูดได้เลยว่าคุณโยมบุญไม่ถึงแล้วคนไหนที่มาวันนี้บุญมีแล้วก็บุญถึงได้เห็นเป็นบุญตาได้เจรจาก็เป็นบุญปากได้อุปถากก็เป็นบุญใจนี่บุญใจของพวกเราได้เห็นก็ชื่นจิตชื่นใจเห็นสมณะผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบครูบาอาจารย์ที่เป็นเสาหลักแห่งพระกรรมฐานอยู่ในขณะนี้อยู่ตรงหน้าของคณะศรัทธาญาติโยมสาธุชนคนใจบุญท่านทุกคนครูบาอาจารย์กราบนิมนต์ด้วยความเคารพทุกรูปนะครับที่ได้เมตตาเดินทางมาถึงยังวัดศรีอภัยวันที่มหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลแห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็กราบนิมนต์ครับครูบาอาจารย์ที่เมตตามาเจริญพระพุทธมนต์สมโภชมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลในวันนี้นะครับซึ่งได้รับความเมตตาพระมหาเถรานุเถระหลายรูปนะครับอาทิพระเดชพระคุณองค์หลวงปู่ก้านจิตตธรรมโมวัดถ้ำเป็ดจังหวัดสกลนครพระวชิระศรีลาจารย์หลวงปู่วงสุภาจาโรวัดป่าแก้วเจริญธรรมจังหวัดสกลนครพระเดชพระคุณพระราชวชิรกิจโสพลหลวงปู่ดำศิลคุโนวัดป่ามณีศรีโคตมวงศ์จังหวัดอุดรธานีพระเดชพระคุณพระยานสิทธาจารย์วัดกุดเรือคำพระครูวิโรธธรรมาจารย์หลวงปู่บุญเรืองวัดพุมุตพระครูจิตตโสพลวัดพระบาทภูพานคำพระครูเขมากรวิสุทธิ์หลวงปู่มงคลวัดป่าโป่งกระทิงจังหวัดราชบุรีพระเดชพระคุณพระราชวชิรธรรมากรพ่อคำสดวัดป่าบ้านเพิ่มหลวงปู่บุญจันทร์วัดป่ากิวดูหลวงปู่คลาดวัดป่าบ้านมาพระครูปัญญาวรจารย์วัดเขาเจริญธรรมพระครูโสพลธรรมสุนทรวัดพระธาตุฝุ่นพระครูโสพลญาณกิจวัดป่าโนนหินเสือพระครูยุตธธรรมานุศาสตร์วัดป่าศรีสว่างพระครูเมตตากิตติคุณวัดสันติกาวาสพระครูสุนทรวิหารวัดเจติยาคีรีวิหารพระครูสมุสุชินวัดธรรมสถิตพระครูวรกิจธรรมโกศลวัดโชติการามหลวงปู่บุญจันทร์กตปุญโยวัดป่ากุดฉิมพระครูวัชรธรรมาจารย์วัดป่าชัยชุมพลพระครูปฏิบธรรมธีราพรวัดศรีวิไลพระครูสมาธิวิริยปัญญาพรวัดป่าภูวัวงามพระครูวัชรธรรมประยุทธ์วัดป่าธาตุอุโมงค์พระครูวินัยปัญญาคุณวัดป่าอรัญญวิเวกพระครูชริตธรรมโกศลวัดอริยวงศารามพระครูศาสนูปกรณ์วัดโยธานิมิตรหลวงพ่อจันโทวัดพระบาทศรีโยนกพระเดชพระคุณพระราชวชิรยานโกศลวัดป่าสัทธาถวาย
พระครูสุทธิธรรมสังวรวัดท่าวังหินพระอาจารย์ตุวัดอรัญญวิเวกพระวิมลธรรมพานวัดทุ่งศรีสองเมืองหลวงพ่อสมเกียรติชิตมาโรวัดถ้ำพระเทพนิมิตรพระมหาหนูแก้วปัญญาทโรวัดป่าพิมพานุสรณ์หลวงปู่บุญชูทิตยาโนวัดโชติการามและพระมหาเถรานุเถระนะครับที่ได้เมตตาเป็นเนื้อนาบุญของวัดศรีอภัยวันร่วมเจริญพระพุทธมนต์ในพิธีโพธิมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลในวันนี้นะครับคณะศิษยานุศิษย์ก็ได้เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยพระมหาเถรานุเถระก็ได้เมตตาขึ้นสู่อาสนะสงฆ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนทุกท่านได้อยู่ในความสงบก็จะได้เข้าสู่พิธีในทางพระพุทธศาสนาพุทโธในใจนะคุณโยมได้ปิดวาจาของเราให้เรียบร้อยครับก็จะเกิดบุญเกิดกุศลบุญกริยาวัตถุของพวกเราบุญเกิดจากตัวเรานี่แหละเป็นหลักบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วก็จะได้เข้าสู่พิธีในทางพระพุทธศาสนาเป็นลำดับต่อไปในลำดับต่อไปขอเจริญพรนางสุใจพุทธมาศรองนายกเทศมนตรีตำบลนาอ้อได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่านได้ประนมมือน้อมบูชาพระรัตนตรัยเจริญพรคุณพระรัตน์ธรธนกิจโชติหิรันจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยหน้ารูปพระเดชพระคุณพระราชยานวิสุทธิโสพลหลวงปู่ท่อนญาณทโรขอเจริญพรผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.บุญยวัฒน์บุญทวงศ์ได้จุดเทียนขันน้ำมนต์ที่โต๊ะหมู่บูชาครับครับบัดนี้แล้วขอ
ได้เชิญสาธุชนทุกท่านกราบพระพร้อมกันนะครับขอเชิญสาธุชนทุกท่านกล่าวคำนอบน้อมบูชาพระและสมาทานไหว้รับศีลโดยพร้อมเพียงกันครับอิมินาสการเรนะตังพุทธังอภิปูชมา อิมินาสการเรนะตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะตังสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิก็เชิญทุกท่านกล่าวคำสมทานเบญจศีลโดยพร้อมเพรียงกันนะครับมะยังพันเตวิสุงรักขณทายาติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงรักขณทายาติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงรักขณติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาทัสสะนะโมตัสสะภะคะวะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณัง
คัจฉามิ ทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยมปิพุทธังสรคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณะขมนังนิธิตัง อามะภะ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ ปานาติปาตาเวระมะนีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ อทินนาทานาเวระมะนีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมะนีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ มุสาวาทาเวระมะนีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมะนีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานนิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย ขอกราบพระธดาเจ้าได้สวดเจริญพระพุทธมนต์วิปติปฏิภายาสัพพสัมปฏิสิทธิยาสัพพทุกขวินาสายะปริตตังพรูธมังคารังวิปติปฏิภายาสัพพสัมปฏิสายะปริตังพรูธมังคารังวิปติปฏิภายาสัพพสัมปฏิสิทธิยาสัพพโรคอายะปริตังพรูธมังคารังสมันตาจักวาเรสุอัตราคัจฉันตุเดวตาสัทธมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมกขดังสักเคกาเมจารูเปสิลิสิขรตเตจันตะลิเค
วิมาเนทีเปรัตเทจาคาเมตรวนะคหะเนเคหะวัตถุมหิเคเตภุมมาจายันตุเดวาชระทรวิสเมยักขะคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุธรรมัสสวนกาโลอะยัมพทันตาธรรมัสสวนกาโลอะยัมพทันตาธรรมัสสวนกาโลอะยัมพทันตาอันดัมมยังบุตตัสสะภะคะวะโตปุพพะคะนะมะกะรังกะโรมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบุตถังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิดุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิดุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิดุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามินัตถิเมสรณังอัญญังบุตโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหนตุสัพพดานันทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหนตุสัพพดานันติเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหนตุสัมปดามหาการุณิโกนาโทอัฏฐายาสัพพปานินังปุเรตวะปารมิสัมมาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุพัตวามหาการุณิโกนาโทอิตายาสัพพปานินังปุเรตวะปารมิสัมมาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุพัตวามหาการุณิโกนาโทสุขายาสัพพปานินังปุเรตวะปารมิสัมมาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะ
มาหอนตุสัพพุปัตตวาสัมบุตเตอัตวิสัญจาดาวาดาสัญจาสหัสเกปัญจสัตตาสหัสสาเนนามามิสิรสาหังเตสังธรรมันจะสังคัญจาอาดาเรนามามิหังนามาการานุภาเวนะหันตวาสัมเพอุปตเวอาเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสโตสัมบุตเทนวุตตะจาจตุวิสติสาสเกดาสัสสตาสหัสสาเนนามามิสิรสาหังเตสังธรรมันจะสังคัญจาอาทาเรนะนามามิหังนามาการานุภาเวนะหันตวาสัมเพอุปตเวอาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโตสันโตนะโมระโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตเตสังธรรมันจะสังกัญจาอาดาเรนะนามามิหังนามาการานุภาเวนะหันตวาสัมเพอุปตเวอาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสัตโตนะโมระโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิธานะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธาสิรทิฏฐิโนนะโมโอมาตยารัตตัสสะรัตนัตยัสสะสะตุกังนะโมโอมากติตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสะปินะโมการาปภาเวนะวิคัชชันตุปัตตวานะโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัมปดานะโมการาสเตเยนะวิธิมมิโหเมเตชวาอัสเสวันนาจะบาลานังปันดิตานันจะเสวนาปุญญาจะปุชนียานังเอตัมมังกลมุตตมังปาติรูปันเตสวัสโสจะบุมเบจักตปุญญาตาอาตาสัมมาปณิทิจะเอตัมมังกลมุตตมังบาหุสัจจันจะสิปัญจวินัยโยจะสุสิกขิโตโสภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังกลมุตตมังมาตาปิโตอุปัฏฐานากุตตดารัสสะสังฆโหอานาคุลาจะกัมมันตาเอตัมมังกลมุตตมังดานันจะธรรมจริยาจายาตกานันจะสังฆโหอานาวัจจานิกัมมานิเอตัมมังกลมุตตมังอาระเตวิระเตปาปามัชฌะปานาจะสัญญโมอาปมาโดจะธัมเมสุเอตัมมังกลมุตตมังการะโวจานิวาโตจาสันตุทิจักตัญญุตากาเลนะธัมมัสสะวะนังเอตัมมังกลมุตตมัง
ขันติจะโสจัสสตาสมานานันจะดัสสนังกาเลนะธัมมัสสะกัจฉาเอตัมมังกลมุตตมังกาโปจะพระมัจจริยัญจะอริยสัจจานัดัสสนังเนบานัสสัจฉิกิริยาจาเอตัมมังกลมุตตมังพุทธัสสะโลกธรรมเมหิจิตตังยัสสนปัปปะเตอาโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังกลมุตตมังเอตาดิสานิกัตวานาสัมบัตถมาปารายิตาสัมบัตตโสทิงกัจฉันติตันเตสังมังกลมุตตมันติยังกินชีวิตตักอิตะวารังวานสัมเทสุวายังรัตนังปณิตังนาโนสมังอันทิตาทังกเตนะเอดัมปิบุตเทรัตนังปณิตังเยเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุขายังวิรังกังอมตังปณิตังยาดัญญังกัสักกายมุนิสัมมาหิโตนาเตนะธัมเมนะสัมมัตถิกินเจเอดัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเยเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุยามบุตถเสโทปริวันนะเยสุเจงสัมมาทิมานันตริกัญญมาโหสัมมาทินาเตนะสัมโมนะวิจติเอดัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเยเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุเยปุคละอัตถสตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุกานิหนเตเตดักขิเนยสุขตัสสะวกาเอเตสุดินนานิมหาปลานิเอดัมปิสังเขรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุเยสุปยุตตมานาสาดันเนนะเนกามิโนโกตมัสสะสนัมเมเตปฏิปตาอมตังวิไกหาลัทธามุทานิบุติงปุญชมานาเอดัมปิสังเขรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุขีนังปุรานังนวังนาติสัมภวังเวรตจิตายติเกภวัตสมิงเตขีนาเบญญาวิรุณิชันดานิบันติทิรายาทายัมปดิปนเอดัมปิสังเขรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุเมตตัญจะสัพพโลกสัมมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังอุทังอโตจติริยัญจะอาสัมบัทังอเวรังอาสัมปันตังเตทัญจารังนิสินโนวาสยานโนวายาวัตตัสสวิกตมิโตเอตังสติงอทิเทยะพระมเมตังวิหารังอิตมโหเดทินจะอนุปกัมมาศิลาวาดัสสเนนะสัมปันโนกาเมสุริยเยทังนาหิจัตุกัปภัสเสยังปุณเรติเตอปมาโนบุตโธอปมาโนธัมโมอปมาโนสังโฆปามาณวันตานิสริสปานิอาหิวิชิกาสัตตปะเดอุณานาภิสระบุมุสิกากาตเมรักกะตเมปริตาปฏิกัมมันตุภูตานิโสหังนะโมภะคะวะโต
นะโมสัตตนังสัมมาสัมพุทธานังอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสตัมมาสารทิสัทธาเทวมนุษย์สานังบุตโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันเดธิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวดิตโปวิญโยเหเตโสปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาดิดังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุกลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยดักขิเนยโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติอัตติโลเกสิลกุณโนสัจจังโสเจนะยุตยาข้าปัตตันนาสันติปาดาวัจนามาตาปิตาจนิขันตายาตาเวดาปฏิกมาสาหัสเจกเตไมหังมหาปัญญลิโตสิกขีวาเยสิโสรัสสะกริสาเนอุตตะกัปปัตวายาทาสิกขีสัจเจนะเมสโมนัตเถเอสาเมสัจจะปารมีเตวิปัสสิตันนัมมัตโธจักกุมันตัสสะสิริมโตเสกิสปินามัตโธสัพพพุตานุกัมปิโนเวสะพุทธานามัตโธนาหตกัสสะตปัสสิโนนามัตถุกะปุสันทัสสะมาราเสนะปมัดดิโนโกนาคัมมานัสสะนามัตโธพระมานัสสะวุสิมโตกาสัพพัสสะนามัตโธวิปมุตตัสสะสัพพเทอังเอราสัสสะนามัตโธสักกายปุตตัสสะสิริมโตโยอิมังธัมมาเดเสเสสัมมาดุขาปนุดนังเยจัตตินิปุตังโลเกยะธาภูตังวิปัสสิโสเตชะนาอภิสุนามาหันตาวิตาสารดาหิตังเดวามนุสสานังยังนามัสสันติโกตมังเวียญญาจารณะสัมปันนังมหันตังวิตาสารดังเวชาจารณะสัมปันนังบุตทังวันดามะโกตมันเตมบทสังโกสติสังฆาโตธรรมานังวิจโยตถาเวริยัมปิติปัสสัทเทบทชังคาจตถาปเรสามาทุเปกบทชังคาสัตเตเตสัปปะทินาโมนีนาสัมปดาคาตาภาวิตาบาหุริกตาสังวัตันเตอภิญญายานิพพานายาจโพธิยาเอเตนะสัจวัญเชนะโสติเตโหตุสัมปดาเอกตมิกสมัยเยนะโทโมกขัลลานันจักกัสสปังยิลานเนดุกิเตดิสวะบทชังเกสัตเดสเยเตจัจังอภินันทิตวาโรกาโมจิงสุตังคะเนเอเตนะสัจวัญเชนะโส
โสติเตโหตุสัมมดาเอกันดาธรรมราชปิเยรัญเยนะปิปิริโตจุนดัตเทเรนะตัญเยวะภานาเปตวานาสาดรังสัมโมนิตวาจะบันทะตัมหาวุธาสิทธานโสเอเตนัสสัจวัจเจนะโสติเตโหตุสัมมดาปะหินาเตจะอาบัตถะตินนันนัมปิมะเหสินังมักกะหัตตะกิเลสาวะปัตตานุปัตติธรรมตังเยเตนัสสัจวัจเจนะโสติเตโหตุสัมมดายันดุนิมิตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะโดปาปังกะโหดสุปินังกันตังบุทธานุภาเวนะเวนัสเมนตัวยันดุนิมิตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะโดปาปังกะโหดสุปินังกันตังธรรมานุภาเวนะเวนัสเมนตัวยันดุนิมิตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะโดปาปังกะโหดสุปินังกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนโตสักกตวาบุตตรัตนังโอสัทังอุตมังวรังมิตังเดวะมนุสสานังบุตตเตเยนะโสทินานันสันตุปานดวัสสัมเบดุขาวุปัสสเมตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสัทังอุตมังวรังปาลิราหุปัสสมานังธรรมเตเชนะโสตินานาสันตุปานดวาสัมเบพยาวุปัสสเมตุเตสักกตวาสังขารตนังโอสัทังอุตมังวรังอาหุเนยังปังหุเนยังสังฆเตเยนะโสทินานาสันตุปานดวาสัมเบโรคาวุปัสสเมตุเตดุขปัตตาจนิดุขาพยาปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาหนตุสัมเมนิปานิโนเอตาวัตตาจามเฮหิสัมปตังปุญญสัมปดังสัมเมเดวานุโมดันโตสัพพสัมปติสิทธิยาดานังดาดันตุสัทธายาสิลังรักขันตุสัมมดาภาวนาภิรตาหนตุกัญชันตุเดวตังกตาสัมเมบุตตาบาลปัตตาปัจเจกานันจะยังมลังอรหันตานันจะเตเยนะรักขังบันทามิสัพพโสนักขตยักขปุตตานังปะปักขหานิวารณาปาริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปเวนักขตยักขปุตตานังปะปักขหานิวารณาปาริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปเวนาคตยักขปุตตานังปาปักขหานิวารณาปาริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปันเวสุนักขตังสุมังคัลลังสุปปาตังสุติตังสุขันโนสุมุหุตโตจาสุยิทังพระมจาริโสปันดักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปดักขินังปันดักขินังมโนกรรมังปันนิทิเตปดักขินาปันดักขินานิกัตตวานลพันตเทปันดักขิเนภวัตุสัพบมังกลังรักขันตุสัพพเดวตา
สัพพบุทธานุภาเวนะสดัสสดทิภวันตุเตภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัมบัติธรรมานุภาเวนะสดัสสดทิภวันตุเตภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัมบัติสังฆานุภาเวนะสดัสสดทิภวันตุเตสาธุพระมหาเถรานุเถระได้เมตตาเจริญพระพุทธมนต์เนื่องในงานสมโภชอาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลเป็นที่เรียบร้อยซึ่งในลำดับต่อไปเจ้าหน้าที่ก็จะได้รำเรียงเครื่องไทยธรรมน้อมถวายพระมหาเถระที่ได้เมตตามาเจริญพระพุทธมนต์ในค่ำคืนของวันนี้นะครับแล้วก็มีคณะศิษยานุศิษย์ได้ร่วมกันน้อมถวายเครื่องไทยธรรมไทยทานก็ขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนที่มีรายนามดังต่อไปนี้จำนวน16ท่านได้เข้าถวายเครื่องไทยธรรมแถวที่1ประกอบด้วย 1. คุณสุใจพุทธมาศรองนายกเทศมนตรีตำบลนาอ้อ 2. ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.บุญยวัฒน์บุญทวงศ์ 3. คุณพรัตน์ธรธนกิจโชติหิรัน 4. คุณวิษณีบุญยโหตระ 5. คุณศรีสุดาดาวงศา 6. คุณสมพรก้อนแข็ง 7. คุณแม่สมบัติแนวโอโล 8. แม่ชีวันนีชมรัตน์ 9. แม่ชีกาหลงสกุลวัด 10. แม่ชีภูนทรัพย์สมประเสริฐพร 11. คุณแม่สุนทราพรราชพัฒน์ 12. แม่ชีปัญญาพรแสงคำ 13. คุณสรินทร์รัตน์จตุรกุลเทวัน 14. สท.สิริศักดิ์โพสี 15. คุณทัศสินจันพานิช 16. คุณกันรพีปัญญาทิพย์แถวที่1ขอเจริญพรได้ประจำแถวที่1เลยครับที่มีรายนามที่อาตมาได้อ่านชื่อเมื่อกี้แถวที่2ประกอบด้วยนายสมบูรณ์ปัญญาทิพย์ร้อยตรีทองแดงฟื้นชัยภูมินางมนฤดีทะลีศรีนางคำพลอยแก้วมานางสุวรรณีมรีรัตน์นางประยูนศรีอุตสาหชัยนางยุพินหุมแพงนางสาวบุรารัตน์โกมลใสนางพัทธิราเรืองพรอนันต์นางพิมพาพรหอมเสน่ห์นางสุปราณีอธิสุมงคลนางประหยัดรัศมีเดือนร้อยตำรวจเอกประภวัตรผิวพงษ์นางอมรวรรณผิวพงษ์คุณอรไทยปลังกลางแถวที่2ประจำให้ตรงหน้าด้านครูบาอาจารย์เลยครับญาติโยมที่ได้เข้าไปถวายเมื่อท่านพร้อมก็ได้ยกขึ้นถวายพระมหาเถระ
เสร็จเรียบร้อยก็ขอให้ท่านได้กลับเข้าที่นั่งของตนเองให้เรียบร้อยแถวที่สองมาพร้อมแล้วก็ยกถวายได้เลยครับญาติโยมถวายเสร็จแล้วก็ได้ยกมือไหว้ครูบาอาจารย์ก็ขอเจริญพรได้กลับเข้าที่นั่งของตนเองให้เรียบร้อยหลังจากนั้นครูบาอาจารย์ท่านก็จะได้เมตตาอนุโมทนาให้พรคณะศิษยานุศิษย์สาธุชนทุกท่านกราบนิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้เมตตาอนุโมทนาให้พรครับผมยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมังคิปัมเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปปาจันโตปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิธิขายุโกภวังอภิวาทนาสิลิสเนจังวุฒาปัจจายโนจัตตารธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังสัพพพุทธานุภาเวนัสสัพพธรรมานุภาเวนัสสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังเตนังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสิติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะปิตกัตตยานุภาเวนะสินัสสาวกานุภาเวนัสสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัตถวาสัพเพเตทุนนิมิตตาสัพเพเตอวมังคลาวินัสสันตุอายุวัฏโกธนวัฏทโกสิริวัฏโกยัสสวัฏโกภรวัฏโกวนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสัตตุจุปัฏทวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตสัสสะสยสิทธิทานังลาพังโสทิปักกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโน
โนจะโพคังวุฒิจยสวะสตวะสาจะอายุจะจีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสัทธาโสทิภวัตตุเตภวัตตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสสัทธาโสทิภวัตตุเตภวัตตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสัทธาโสทิภวันตุเตสาธุญาติโยมกราบพระพระอรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิครับในกิจกรรมต่อไปนั้นคณะญาติโยมจะได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาซึ่งสถานที่ในการฟังธรรมก็จะอยู่ด้านนอกด้านข้างอันนี้ก็ขอแจ้งญาติโยมสาธุชนทุกท่านคนขับรถครูบาอาจารย์ขอให้ท่านได้เข้ามารับเครื่องทายธรรมทายทานของครูบาอาจารย์ด้านในเจดีย์นะครับหลังจากนั้นญาติโยมที่เป็นคนขับรถครูบาอาจารย์ได้รับใบปวารณาเสร็จแล้วให้ไปแลกปัจจัยได้ที่ตรงกองอำนวยการด้านหน้าศาลาไม้ซึ่งเป็นกองอำนวยการสถานที่แรกจตุปัจจัยอันนี้ก็ขอแจ้งคนขับรถครูบาอาจารย์นะครับได้ให้มารับใบปรณาจากครูบาอาจารย์นำไปแลกนะครับไปแลกจตุปัจจัยได้ที่กองอำนวยการด้านหน้าศาลาไม้จึงประกาศให้คนขับรถครูบาอาจารย์ทุกท่านหรือลูกศิษย์ครูบาอาจารย์ได้รับทราบทีนี้ญาติโยมอย่าเพิ่งกลับนะคุณโยมนะฟังพระธรรมเทศนาก่อนกันที่หนึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเลยได้แสดงธรรมไปแล้วนะครับเวลา 17 นาฬิกาของวันนี้หลังจากนี้ก็จะเป็นกันที่สองสถานที่จะอยู่ลานด้านข้างเจดีย์นี่ก็ขอแจ้งต่อไปเดี๋ยวให้คุณโยมออกไปด้านนอกได้เลยนะคุณโยมนะออกไปด้านนอกในตอนนี้ได้เลยเดี๋ยวจะได้จุดพลุคุณโยมเพื่อสมโภชมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลเอาญาติโยมไปนั่งอยู่ลานที่เป็นผ้าดางสีเขียวคุณโยมอยู่ด้านนอกอันนี้ก็ขอแจ้งคุณโยมหาที่นั่งได้เลยในตอนนี้เดี๋ยวครูบาอาจารย์ท่านจะได้เมตตาได้ไปแสดงพระธรรมเทศนาอยู่ด้านหน้าเป็นประวัติศาสตร์คุณโยมวันนี้เป็นภาพที่หาดูได้ยากยิ่งญาติโยมสาธุชนทุกท่านนั้นจะได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาจากครูบาอาจารย์พระมหาเถระประมาณ9กันเทศจากนี้ไปจนถึง4 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้หรือตี 4ของวันพรุ่งนี้จึงแจ้งให้ญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่อยู่ในเจดีย์แห่งนี้ได้ออกไปด้านนอกคุณโยมทุกท่านนะเอาบุญใหญ่ด้วยกันครูบาอาจารย์ที่ไม่มีศาสนกิจเร่งด่วนนะครับพรุ่งนี้เช้ากราบอาราธนาทุกรูปนะครับได้บิณฑบาตฉันภัตตาหารเช้าที่วัดศรีอภัยวันแห่งนี้ครับก็ขอก
กราบนิมนต์ทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับตอนนี้พลุก็กำลังจุดแล้วจุดพลุแล้วเราไปข้างนอกครับเดี๋ยวพุจุดขึ้นแล้วนะคุณโยมเพื่อสมโภชมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลญาติโยมมองดูเจดีย์ยอดเจดีย์โอ้โหบรรยากาศคุณโยมบัดนี้เดี๋ยวท่านพระอาจารย์พระครูอุดมวรานุวัฒน์ก็จะได้ดำเนินกิจกรรมนะครับเดี๋ยวขอแจ้งคุณโยมว่ากันแรกนี้จะเป็นพระมหาเถระนะครับโดยขอแจ้งญาติโยมนะครับกันแรกนี้โดยพระเดชพระคุณพระราชวชิรธรรมากรจะได้แสดงธรรมเปิดวันนี้พระเดชพระคุณพระราชวชิรธรรมากรหลวงปู่คำสดอรุโนวัดป่าบ้านเพิ่มจังหวัดอุดรธานีจะเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนากันแรกก็ขอแจ้งประชาสัมพันธ์ไปยังคณะศิษยานุศิษย์สาธุชนทุกท่านจะได้ฟังธรรมด้วยกันเด้อคุณผู้ชมเด้อฟังธรรมองค์หลวงปู่ท่านเดินทางมาจากจังหวัดอุดรธานีและองค์หลวงปู่ได้เมตตาได้เปิดวันนี้ได้เปิดการแสดงธรรมสอดแจ้งแสดงธรรมจนถึงวันรุ่งขึ้นของพรุ่งนี้ถ้าพูดว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์เลยคุณโยมหูยวันนี้สวยสดงดงามเป็นบุญเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเลยที่คณะศิษยานุศิษย์สาธุชนมาจากทิศทั้งสี่มาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันที่วัดศรีอภัยวันงานสมโภชมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลซึ่งเป็นเจดีย์ที่องค์หลวงปู่ท่อนญาณธโรได้นำพาคณะศิษยานุศิษย์ได้สร้างองค์มหาธาตุเจดีย์องค์นี้บัดนี้ได้สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วคณะศิษยานุศิษย์ก็จะได้ร่วมกันบัดนี้สร้างบุญสร้างกุศลด้วยกันด้วยการฟังธรรมการฟังธรรมก็เป็นบุญอย่างยิ่งนะคุณโยมนะโอ้สวยสดงดงามวันนี้คณะศิษยานุศิษย์เราได้ร่วมกันระแวง จุดพลุตกลงมาวันนี้เราจะกับนิมนต์พระอาจารย์ครับผมครับคณะศิษยานุศิษย์สาธุชนทุกท่านที่กำลังสดับรับฟังอยู่ณที่แห่งนี้แล้วก็อยู่ตรงบริเวณลานด้านข้างมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลแล้วก็ท่านที่กำลังรับชมรับฟังอยู่ทางบ้านก็ดีวันนี้ที่วัดศรีอภัยวันนั้นได้ประกอบพิธีงานบุญงานกุศลงานสมโภชมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลวันนี้คณะญาติโยมก็กำลังนั่งเพื่อที่จะรอฟังเทศครูบาอาจารย์หลายท่านอาจจะได้เห็นว่าไม่ใช่หมอลำนะไม่ได้ดูการแสดงหมอลำอะไรทั้งสิ้นตอนนี้กำลังจะฟังพระธรรมเทศนาคณะศิษยานุศิษย์ที่เดินทางมาถึงแล้วขอให้ทุกท่านได้หา
ที่ พุทโธ นั่ง เมตตา ให้เรียบร้อย พุทโธเมตตาน นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่ พุทโธเมตตา พระเดชพระคุณองค์หลวงปู่ ธัมโมเมตตา นะครับพระเดชพระคุณหลวงปู่คำสดอรุโน วัดป่าบ้านเพิ่ม พุทโธเมตตา ก็จะเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนา อ่า เป็นกันที่หนึ่งหรือกันแรกนะครับ ที แต่ ม ก งา ราบ นกู้ภัยขอ นิมนต์ครูบาอาจาร พัด ย์ ลมหน่อยนะพัดลม สายวิปัสสนา พัดล กร ม รม ให้ ฐานนะครับ ยายๆหน่อยพัดลมทั้ง4 ตัวซ้ายขวาจะเอาฝนหรือเอาพัดลมจะเอาลมหรือเอาฝนดูฮะจะเอาฝนหรือเอาพัดลมป่ะพุทโธขออีกนิดนึงอาจารย์แม็กขออีกนิดนึงขอเสียงอีกนิดนึงพุทโธเมตตาธัมโมเมตตาอีกนิดนึงเดี๋ยวจะจัดระบบจะให้ต้องอาจารย์ดร.แอลนิมนต์หลวงปู่มาขึ้นธรรมาสก็ยังจุดพลุอยู่คนไหนเป็นเบาหวานคนไหนเป็นความดันหัวใจก็อุดหูเด้อปิดหูไว้ปิดหูไว้คนไหนเดี๋ยวจะเป็นลมวันนี้ก็เสร็จจากหลวงปู่นี้ก็หลวงพ่อบุญมาวิสารโทอาจจะมีอาจารย์ด็อกเตอร์สุเทพสวนธรรมเทพนิมิตรแล้วก็อาจารย์พระครูสรการทีละคุณหรืออาจารย์ใบบุญนักเทศชื่อดังใน YouTube TikTok เนี่ยเป็นมีคนติดตามล้านกว่าคนมาจากสุรินทร์อำเภอถนมเสร็จแล้วก็อาจารย์มีอาจารย์มหาสุริยาสนธรรมโมอาจารย์สุเมธธรรมสารอาจารย์โบเรียนพุทธสโลคู่ที่อาจารย์บุเรียนเทศกับอาจารย์ต้นไม่ได้มาไปอยู่ปริวาสอาจารย์พระครูประหลัดนรงค์ฤทธิ์อุปราคิโตก็โทรมาตอนเย็นว่าอาจารย์ครับผมก็ขอโทษครับผมไม่มีรถเติมน้ำมันไม่มีน้ำมันเติมรถ มาจากจอมพระไม่ได้บางที่ไม่มีน้ำมันเติมนะโยมนะแต่มีน้องญาติโยมชาวจังหวัดเลยโชคดีน้ำมันเยอะเพราะว่าเรามีบุญกับหลวงปู่บุญเสมอกันเพราะฉะนั้นญาติโยมที่อยู่ทางบ้านเด้อประวัติศาสตร์วัดศรีอภัยวันเนาะอาจารย์เนาะจัดไมค์คู่เลยประวัติศาสตร์เพิ่นจัดอาจารย์รัศมีเพิ่นจัดครั้งเดียวครั้งแรกแล้วอาจจะเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าดีก็จะเอาอีกเนาะครับท่านบอกว่าที่จัดครั้งเนี้ยกลัวไม่มีฟังเทศอาจารย์ครับผมไม่มีฟังเทศเขาจัดฉลองอุโบสถฉลองเจดีเนี่ยเขามีหมอลำ9 คณะสอดแจ้งอันนี้มีพระเพชรสีเหลืองหางเครื่องสีขาวกองยาวไม่ต้องเอาแต่นะโมอย่างเดียวเด้อมาฟังเทศพี่น้องญาติโยมชาวเอาเท่ากันนะเสียงเกณฑ์เท่ากันเพราะมายี่ห้อเดียวกันเพราะว่าชาวจังหวัดเลยฟังเทศยิ่งชาวนาอ้อเนี่ยโต๊ะอี้มีนะโยมพ่อโยมแม่โยมพี่โยมน้องเก้าอี้มีกู้ภัยรูปหล่อกู้ภัยทุกคนเด้อไปหายืมพัดลมตามโรงทานมาตั้งซ้ายสัก3 ดอกขวาสัก3 อันเด้อไปเอาเก้าอี้เด้อเก้าอี้ข้างล่างบริการให้ยอมหน่อยมาก่อนนั่งข้างหน้าอย่าตีกันนะยอมเวลาใครเดินนำหน้าอย่าไปทะเลาะกันเด้อไม่เหมือนหมอลำนี่แหละมันจะบังหน้ากู้เนี่ยบังหน้าก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เพราะนั้นคือเราก็เรียกว่าแบ่งกันนั่งเวลาลุกก็ต้องพนมมือนะยอมคุณยอมไม่ชีวัดถ้ำผาหม้อก็มาว่ะผาหมอมายังผาหมอไหนผาหม้อยกมือเด้วัดถ้ำผาหม้อเอารถบัสมาด้วยวัดถ้ำผาใหญ่มาไหมผาใหญ่
ผาใหญ่แต่ตามจากจันทพิษแต่ไม่มีเงินตามเจ้าได้มันอยู่อินเดียได้ล่ะอาจารย์มาเด้อมาไม่ออกลงถูกลงทานมาเด้อมาฟังเทศไม่ต้องกลัวข้างหลังมีร้านน้ำชากาแฟของหลวงปู่หัดหลวงพ่อหัดวัดอะไรพุทธธรรมถ้ำผาป่องผาบ่องพุทธธรรมถ้ำผาบ่องหลวงพ่อหัดเพิ่นสั่งลงทานมา2 โรงกาแฟกินไม่อั้นกินให้ตาแข็งไปเลยรู้ว่ามีเทศซอดแจ้งเพราะว่าหลวงปู่หัดเพิ่นไปอยู่สายเพิ่นอยู่ปฏิปทาหนองปอพงปฏิปทาครูบาอาจารย์เพิ่นไปหลายที่มีแต่เทศซอดแจ้งมันน่ะเพิ่นก็เลยเตรียมอัดเต็มที่เลยกาแฟของแท้โยมกาแฟไม่มีน้ำตาลญาติโยมเด้อใช้บริการเด้อใช้บริการเพราะนั้นก็ในช่วงนี้น่าจะพร้อมอาจารย์ดร.ได้กราบนิมนต์หลวงพ่อได้พักผ่อนครับในลำดับต่อไปกราบนิมนต์พระเดชพระคุณพระราชวชิรธรรมากรหลวงปู่คำสดอรุโนได้เมตตาขึ้นสู่ธรรมาสน์กราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับญาติโยมที่นั่งอยู่โน่นพร้อมแล้วนะคนโยมนะถ้าพร้อมแล้วสาธุ1 ครั้งโอ้เสียงดังฟังชัดอย่าคุยกันเด้อบ้านนี้เด้ออย่าสู้เละกันเด้อเพิ่นสิเทศให้ฟังแล้วญาติโยมกราบองค์แสดงธรรมพร้อมกันเดี๋ยวจะเพิ่งอัพเนี่ยให้เพิ่นนั่งดีๆก่อนก็ฟ้าวคักพดดอกพร้อมเตรียมกราบ1กราบ2กราบ3โอ้สวยงามนั่งเทียงเด้อบัดนี้ลำดับต่อไปกราบนิมนต์พระเดชพระคุณพระราชวชิรสุธีครับได้เมตตาจุดเทียนส่องธรรมครับเทศฟังธรรมพวกใจเด้อบอคุยบอเว้ากันให้ปุถโธไปเด้อคนโยมสุผู้สุคนลำดับต่อไปญาติโยมได้อาราธนาทำพร้อมกัน1 2 3เสียงไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะเสียงไม่ค่อยดังเสียงไม่ค่อยดังเท่าไหร่ตั้งใจฟังโดยเฉพาะตั้งใจดูจิตของตนเองนะ จิตของตนเองมันคิดอะไรใจจะได้รู้ว่าตัวเองคิดอะไรเพราะทุกคนมีจิตคือความคิดใจคือความรู้มีอยู่พร้อมเฉพาะนั่นแหละในตัวของใครของมันเรามาทำบุญทำกุศลเพื่อบูชาคุณเดชพระคุณหลวงปู่ใหญ่ของพวกเรา จะตั้งอกตั้งใจทำให้ได้บุญได้กุศลติดตัวตามตนไป
19 ปี เจดีย์มาจากปีแล้วทางเจดีย์จากปีแล้ว7 ปีท่านมาอยู่นี่จากปีแล้วในปี 2500 คุณอา ก็69 ปีคุณอา60 กว่าปี 60 กว่าปีถ้าไม่มีอะไรก็ถ้าไม่มีอะไรจำเป็นก็ต้องไม่ต้องไปคุยกัน พระก็เหมือนกันนะต่างคนต่างสงบกายสงบใจของตนเองเรามาด้วยความเคารพสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทำให้เคารพก็ไม่เกิดอะไรกับตนสถานที่ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เคยกระทำบำเพ็ญมาเนิ่นนานตั้ง50-60 กว่าปีอยู่ตรงนี้นะถามพระนี่พระเดชพระคุณท่าน จากภาครับพวกเราไปตั้งแต่วันที่7 เมษายน 2561 ท่านเกิดมา3 พฤษภา3 พฤษภา พศอะไร ไม่ทราบนั่นแหละความเกิด ความเกิด มันก็มีทุกคนพวกเราก็มาจากความเกิดเกิดมาแล้วจึงเป็นมนุษย์เป็นผู้ชายผู้หญิงเป็นพระเป็นเณรเถรชีเนี่ยก็มาจากความเกิดด้วยกันทั้งนั้นแหละ พ่อแม่ครูบาอาจารย์โดยเฉพาะหลวงปู่ของพวกเรานะอาตมาภาพก็ไม่ค่อยสนิทคุ้นเคยท่านมากนักแต่ว่าได้กราบได้สักการะได้ร่วมในกิจการงานบ้างบางสถานที่ตั้งแต่โน้นตั้งแต่สมัยหลวงปู่คำดีมั้งมากราบหลวงปู่คำดีที่วัดถ้ำพระปู่มาบ่อยเพราะสมัยนั้นอยู่วัดป่าน้องแซงหลวงปู่คำดีกับหลวงปู่บัววัดป่าน้องแซงเนี่ยคุ้นเคยกันท่านเป็นคนสอนนาคให้หลวงปู่บัวอาตมาก็ได้มีโอกาสได้มาอยู่กับหลวงปู่บัว 2512 บวช 2511 ใกล้ๆโซนที่วัดถ้ำกองเพนโซนหลวงตามหาบัวอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็เป็นจังหวัดใกล้เคียงกันจังหวัดอุดรจังหวัดเลยใช่ไหมอุดรขอนแก่นหนองคายล้วนแล้วแต่สถานที่ที่มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์อยู่ในยุคนั้นก็ได้คบได้กราบได้ไหว้ได้ยินได้ฟังนั่นที่จริงอาตมาก็ไม่ใช่พระนักเทศน์หรอกนะอยากจะฟังซะมากกว่านะฟังมากกว่ามันได้คติได้กำลังใจสอนจิตชิดสอนใจได้อุบายนะได้อุบายฟังเทศพ่อแม่ครูบาอาจารย์ แต่มันถึงอย่างไรล่ะเขาก็จับขึ้นอย่างนี้ล่ะเมื่อวานมันก่อนกันโน่นอยู่บ้านคุณแม่ชีแก้วใช่ไหมหลวงพ่อใหญ่วัดป่านาคำน้อยก็ให้เป็นประธานก็ไม่มีใครยก จากนั้นจากนี้ไปงานก็เยอะ งานก็เยอะงานครบรอบงานเป็นงานตายงานพัดภาคจากกันทั้งครูบาอาจารย์ญาติโยมทั้งวันเกิดวันครบรอบอายุหรือว่าวันมรณภาพวันทำบุญ7 วันอะไร50 วัน100 วัน อันนี้เป็นการบุญเป็นการกุศลมันก็มีอยู่กับโลกผู้ที่หวังเอาบุญหวังเอาความสุขหวังเอาความฉลาดถ้าต้องการอย่างพวกเรามานี่มันก็มีโอกาสขณะที่เรามีชีวิตอยู่ก็ทำชีวิตให้เกิดประโยชน์สำหรับตนและคนอื่นโดยเฉพาะการประพฤติปฏิบัติธรรมตามแนวทางของพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นหลักสำคัญมากเพราะพระพุทธเจ้าพุทธะแปลว่าผู้รู้จริงทิ้งได้ไปพ้นด้วยนะไม่เหมือนรู้ธรรมดาสามัญแบบเราท่าน แต่คำว่าพุทโธพุทธะเนี่ยคำนี้นะมันกินความกว้างมากครอบโลกธาตุทั้งหลายทั้งปวงมันแปลออกไปนะ
อย่าเพียงแต่สวดเฉยๆต้องแปลลองดูมีอะไรออกมาจากคำว่าพุทโธทั้งนั้นล่ะพุทธะทั้งนั้นล่ะนะพวกเราจึงรู้จักทางเลือกรู้จักการเสาะแสวงหา บุญกุศลคุณงามความดี โดยเฉพาะวันนี้ก็เป็นวันครบรอบหรือวันเป็นวัน ทำบุญใหญ่ด้วยการฉลองพระมหาธาตุหรือว่าพระธาตุเจดีย์ขององค์หลวงปู่ที่สร้างมาตั้งร่วมเกือบ7-8 ปีเกือบจะ10 ปีว่างั้นนะสำเร็จเสร็จสิ้นไปสง่างามเลยนะสง่างามแล้วแต่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระอธิธาตุพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของท่านของเราทั้งหลายเลยนะฉะนั้นพวกเรามาอยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สถานที่ที่มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาประพฤติปฏิบัติธรรม อยู่ตรงนี้บ่อยๆไปมาหาสู่กันได้คติธรรมนำไปประพฤติปฏิบัติคติธรรมนำไปสอนตนเองและเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันฉะนั้นวันนี้ก็เหมือนกันเดินตามรอยพระพุทธเจ้าเดินตามรอยยุคนบาทเดินตามหลังพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ไม่เสียทุนสูญดอกนะเดินตามหลังผู้มีบุญลงทุนกับผู้มีบารมีมาตั้งลงทานอาหารอะไรดูแลช่วยเหลือเกื้อกูลกันนี่ไม่เสียทุนสูญดอกนะนี่แต่ได้บุญบุญนี่แหละเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงชีวิตของเราให้เป็นชีวิตที่คุ้มค่าหรือเกินค่าเกินคาดนำไปสู่จุดหมายปลายทางคุ้มครองชีวิตแล้วก็ให้ผลทางด้านจิตใจไปจึงจนถึงจุดหมายปลายทางของพวกเรานะไม่มีอะไรก็จะเล่าหรือจะพูดให้ฟังบ้างพอสมควรเพราะเป็นกันแรก ได้ยินว่ามีครูบาอาจารย์หมู่เพื่อนพระเนรนักธรรมกถึกทั้งหลายเนี่ยรอคิวอยู่แล้ว วันนั้นพูดไปหาครูบานั่นแหละวันที่ผ่านมาก็งานหลวงปู่ท่านเจ้าคุณวัดนั่นน่ะทางวัดกู่แก้วเหมือนกันไปก็เป็นกันแรกเลยล่ะหลวงปู่ท่านก็เมตตาให้เป็นกันแรกวันนั้นนะต่อไปกับหมู่เพื่อนเลื่อยไปจนถึงย่ำรุ่งจนถึงตอนเช้าว่างั้นนะนั่งฟังนอนฟังก็ยังได้ ทำไม่ไหวเดินจงกรมฟังก็ยังได้เลยนะมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเนนผู้ประพฤติปฏิบัติได้ศึกษามาด้านปริยัติลงมือปฏิบัติแล้วก็ได้ผลคือปฏิเวกมาแล้วมากน้อยอย่างไรเราก็จะได้ยินได้ฟังจากองค์ท่านนั้นสำหรับหลวงพ่อก็องค์แรกวันนี้ก็ไม่มีอะไรก็จะพูดบ้างนิดน้อยก็จะไปพัก เพราะอายุปูนนี้แล้วก็ต้องมันก็ต้องดูแลสุขภาพกายไปด้วยใจจะเข้มแข็งขมักเขม้นขนาดไหนก็เถอะถ้าเครื่องมือคือร่างกายไม่พร้อมมันก็ยากเหมือนกันนะนี่ก็ตั้งแต่เกิดมา2490มันเท่าไหร่เลยลองดูสิแต่องค์น้อยๆดอกแต่พูดก็ไม่เก่งแต่ไปที่ไหนเขาจับขึ้นธรรมะเลยไม่รู้เป็นอะไร นะเอาตั้งใจฟัง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอเสวนาจะบาลานังปันดิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังกลมุตตมันตีขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคสัมมาสัมพุทธพระองค์นั้นจะได้น้อมพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ผู้ทรงคนนั้นประเสริฐหาประมาณมีได้มาแจกมาแบ่งมาแสดงให้ศรัทธาทั้งหลายได้ยินได้ฟังหรือว่าได้เป็นคติเตือนใจไปเพราะของตนเองไปพร้อมกัน เพราะทำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าใครยกขึ้นมาน่าฟังทั้งนั้นล่ะเป็นสิ่งที่เตือนใจ
เตือนจิตคิดเตือนใจได้อย่างดีว่าด้วยความไม่ประมาทเพื่อความไม่ประมาทในชีวิตนะฉะนั้นอาตมาจึงยกขึ้นมงคลสูตรขึ้นว่าเสวนาจะบาลานังปันติตานันจะเสวนาเนี่ยก็เป็นสูตรที่พระพุทธองค์ทรงตรัสกับทวยเทพเทวดากับมนุษย์ในยุคครั้งพุทธกาลที่พระพุทธองค์ทรงแสดงที่วัดเวรุวันเมืองกรุงสาวัตถีว่างั้นนะในตำรับตำราอยากมานั่นก็พวกเราก็มาสวดมีงานบุญงานกุศลงานมงคลเมื่อตะกี้นี่ครูบาอาจารย์ท่านก็พาสวดคำสวดก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้าสวดเป็นภาษาบาลีครูบาอาจารย์ก็มาตีแผ่ประกาศหรือว่าแยกแยะให้ฟังตามบทพระคาถานั้นๆบ้างนะให้พวกเราได้ยินได้ฟังคำว่าทำฟังธรรมหรือปฏิบัติธรรมมาฟังธรรมฟังก็ต้องทำไปด้วยเข้าใจไหมดูจิตคิดดูใจตนเองไปด้วยมันคิดอะไรก็ให้รู้อย่างน้อยให้รู้ความคิดของตนเองก็ยังดีกว่าไม่รู้เลยนะเพราะกิจดวงนี้เป็นนักท่องเที่ยวมานานแสนนานแล้วเป็นนักทัศนาจรที่ช่ำชองชำนาญมากแต่จำไม่ได้เพราะสัญญามันไม่เที่ยง มันท่องเที่ยวมากี่ภพกี่ชาติแล้วยังไม่ได้ไปถึงไหนเลยยังไม่ไปไหนเลยอาตมาภาพหลวงพ่อก็เหมือนกันเนี่ยพวกเรา เดินในท่ามกลางแห่งทางเดินของชีวิตคือการเดินทาง ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นวันนี้ก็ไปเข้าคิวกับเขาเหมือนกันนะไม่คาดไม่คิดว่าจะมีลักษณะแบบนี้ประเทศชาติบ้านเมืองของเรา ก็ต้องมีใช่ไหมก็ต้องมีกับเขามีกับเรานั่นแหละโลกใบนี้เส้นทางของชีวิตมันต้องเป็นอย่างนี้แหละต้องเจอจนได้เมื่อเขามีอย่างไรก็ต้องพบต้องเจอกันไปบ้างอยู่ในเส้นทางหนทางแห่งชีวิตแต่ทางเดินของจิตของใจนี่แหละเป็นหลักสำคัญเราจะเดินอย่างไรถ้าเราไม่ศึกษาตามแนวของพุทธะไม่ได้ยินได้ฟังจากคำสวดคำสอนของที่พระเจ้าพระสงฆ์หรือว่าปราชญ์ทั้งหลายนำมาสวดมาสอนนั่นนะมาแยกแยะมาแปลให้พวกเราได้ยินได้ฟังเนี่ยมันก็ยากนะเพราะคำว่าพุทธะตรงนี้มันเกิดขึ้นจากอะไรเกิดขึ้นได้จากอะไรพุทโธแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานท่านรู้อะไรท่านตื่นจากอะไรพระทัยใจของพระองค์จึงเบิกบานไม่มีคำว่าเศร้าหมองมีแต่ผ่องใสเป็นอนันตการถ้าเปรียบเทียบตามสมมติที่เขาว่าผ่องใสนะก็เพราะพระธรรมที่พระองค์ทรงค้นพบด้วยความฉลาดของพระองค์นั่นแหละที่เราสวดว่าวิชชาจารณะสัมปันโนนะพระองค์ค้นหาอยู่ตั้ง6 ปีค้นผิดค้นถูกอยู่ลองผิดลองถูกต้อง6 ปีนะก่อนจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมานั่นแหละพวกเราก็เหมือนกันอย่าไปเสียดายการลงทุนธรรมดากำไรมันก็ต้องมาจากการลงทุนด้วยกายด้วยวาจาด้วยจิตด้วยใจด้วยการประพฤติปฏิบัติหรือการได้ยินได้ฟังตั้งลงทานหรือว่าการสมาทานศีลเจริญเมตตาภาวนาช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกันอย่างนี้แหละเพราะว่าทำคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าท่านก็สอนอยู่แล้วบางบทพระคาถาบางอย่างบางส่วนทั้งว่าอัญญมัญญปัจจโยเนี่ยมันต้องอาศัยซึ่งกันและกันถ้อยทีใส่อาศัยซึ่งกันและกันแต่วันนี้พวกเราก็มาทำบุญร่วมกันนี่แหละเป็นบุญใหญ่ด้วยนะอย่างพระธาตุเจดีย์มหาเจดีย์ที่สง่างามที่พวกเราเห็นอยู่เฉพาะต่อหน้าก็เพราะอาศัยศรัทธาอาศัยความแนวความคิดที่แสนฉลาดของพระเดชพระคุณหลวงปู่ใหญ่ของพวกเรานะนั่นแหละแล้วเกิดผู้มาเห็นมากราบมาไหว้ได้ยินได้ฟังพระธรรมคำสั่งสอนของท่านก็เกิดศรัทธาความเชื่อภาษาทะความเลื่อมใสในองค์ท่านในพระพุทธศาสนาจึงลงมือลงขันกันสร้างเป็นองค์เจดีย์ขึ้นมาให้พวกเราได้กราบได้ไหว้และเป็นสถานที่ที่บรรจุในสิ่งที่สูงสุดด้วยนะนั่นนะเป็นของที่เกิดมาจากศรัทธาทั้งฝ่ายอุบาสกอุบาสิกาทั้งฝ่ายภิกษุสามเณรทั้งประเทศในประเทศและนอกประเทศกันจึงสำเร็จได้ถึงขนาดนี้นะก็สำเร็จไปได้ด้วยดีด้วยความสง่างาม
เพราะเหตุที่ว่าเสวนาจะพาละนังนี่แหละเรามาเกิดมาทั้งทีชีวิตเป็นมนุษย์ได้มาคบกับบัณฑิตนักปราชญ์หนีจากพลานหนีจากพาลพาลแปลว่าพาไปทางผิดบัณฑิตพาไปหาผลเรามาพบพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรืออย่างที่เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนาถือว่านั่นแหละเป็นทางของบัณฑิตเป็นทางของปราชญ์เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าแม้แต่คำสอนดีๆชี้ไปที่ไหนชี้ไปที่ไหนอันนั้นเป็นโทษอันนั้นเป็นเหตุให้เกิดโทษเกิดทุกข์อันนี้เป็นเหตุได้เกิดสุขเกิดความสุขความสงบความสบายท่านว่างั้นนะที่ว่าเสวนาจะพาละนังปันดิตานันจะเสวนาถ้าได้ครบบัณฑิตมีพระพุทธเจ้าพระสาวกอรหันต์พระปัจเจกโพพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ปฏิบัติธรรมจนถึงที่สุดหลุดพ้นแล้วนั่นแหละเป็นบัณฑิตเป็นนักปราชญ์เป็นผู้ฉลาดสามารถเอาชนะตนชนะกิเลสออกจากใจของตนได้นั่นเองแปลว่าฉลาดความฉลาดเอามาจากไหนล่ะวะเนี่ยเราศึกษาตามแนวของพุทธะแต่เราไม่ได้เห็นพระพักของพระพุทธเจ้าไม่เห็นพระพักของพระองค์แต่ได้อ่านตำรับตำราตามพุทธประวัติสาวกประวัติอสีตะสาวกอย่างนี้เป็นต้นเพื่อมาประกอบคุณงามความดีมากระทำบำเพ็ญตามเยี่ยมอย่างหรือตามร่องรอยขององค์ท่านก็ถือว่าเราเสวนาในทางที่ถูกต้องตามทำนองครองธรรมแต่ว่าเสวนาครบกับบัณฑิตนักปราชญ์หรือว่าได้ยินดังฟังได้ยินได้ฟังจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ได้ฝึกฝนอบรมทรมานตนเหมือนพระพุทธเจ้าจนเข้าสู่หลักธรรมหลักวินัยจนเอาชนะตนไปได้คันว่าชนะตนนั่นแหละเป็นดีว่างั้นนะชนะอย่างไรชนะตนก็ชนะทั้งหลายที่อยู่ในกายของตนในใจของตนมันอะไรต่อมีอะไรละคนปนเปื้อนกันอยู่เนี่ยมันมีทั้งดีและทั้งไม่ดีแต่นิสัยของทุกคนส่วนมากจะชอบแต่ของดีในร่างกายก็อยากได้ให้ร่างกายเป็นของดีมีกำลังวังชาที่ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนใช่ไหมความเป็นอยู่ของมนุษย์สัตว์ทั้งหลายนะไม่ว่าอยู่ที่ไหนต้องการแต่ร่างกายมีสุขภาพอุดมสมบูรณ์เนี่ยสุขภาพจิตก็อยากให้จิตของเราดีใจของเราดีเนี่ยความอยากเนี่ยเป็นต้นเหตุก็ถูกยุก็ต้องลงมือประพฤติปฏิบัติศึกษาตามแนวทางของพุทธะศึกษาตามสวากขาตธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์มาสอนให้พวกเราได้ยินได้ฟังจากนั้นก็เป็นธรรมของเราเป็นธรรมของเราเราจะเป็นยกแข้งยกขายกตีนยกมือของเราจะเป็นผู้สวดผู้สอนก็ออกมาจากปากของเราออกมาจากจิตคือความคิดใจคือความรู้ของเราสอนบ่อยๆคิดแล้วคิดอีกสอนบ่อยๆคิดแล้วคิดเล่าผลสุดท้ายจิตใจของเราก็ซึมซาบเหมือนพระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสรู้ในวันนั้นวันเดียวลองผิดลองถูกอยู่ต้อง6 ปีเพราะยุคนั้นสมัยนั้นยังไม่มีพระพุทธศาสนายังไม่มีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลกแต่พระองค์ก็ศึกษาเพราะอยู่กับโลกศึกษาคดีโลกให้มันเข้าใจตามเนื้อหาสาระหรือว่าตามที่เขายกย่องเทิดทูนบูชาหรือว่าเขาว่าเป็นคนพิเศษในยุคนั้นสมัยนั้นพระองค์ก็เข้าไปศึกษาตามสำนักตามสถานที่ต่างๆอยู่ต้อง6 ปีนะผลสุดท้ายพระองค์ก็ได้ธรรมะเบื้องต้นหรือว่าได้รู้จักว่าเขาเคารพกันลักษณะแบบนี้เพราะเขาศึกษาอะไรปฏิบัติกันอย่างไรเพื่ออะไรเป็นผลพระองค์ก็ไปศึกษาผลสุดท้ายก็ไม่สมพระทัยที่พระองค์ว่าอยากจะตรัสรู้เป็นอนุตเป็นพระพุทธเจ้าอยากจะเห็นธรรมมันประเสริฐที่มันอยู่ในที่มันครอบกายครอบใจครอบพระทัยเราอยู่นี่ให้มันหมดไปสิ้นไปนะอันที่เราศึกษามาแล้วนี่ยังไม่ได้สมพระทัยของเราเลยพระองค์ก็เลยออกมากระทำบำเพ็ญโดยเฉพาะพระองค์นี่ว่านั่นเป็นสยามภูตรัสรู้เองเห็นเองมีพระพุทธเจ้าเท่านั้นนอกนั้นต้องอาศัยการได้ยินได้ฟังเหมือนกับพวกเราท่านบวชมาก็ต้องมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้แนะนำสั่งสอนดูแลหล่อเลี้ยง
เราเกิดมาก็เกิดมาจากพ่อจากแม่จูงแขนลูกแขนหลานเข้าวัดเข้าวาหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์รู้จักถูกจักผิดรู้จักดีจักชั่วรู้จักบุญจักบาปเนี่ยคนเรามันต้องมีผู้นำพาแม้จะตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณพระพุทธองค์ก็สอดแสวงหามาก่อนสิ่งไหนลัทธิอะไรไม่ควรจะเอามาประกอบให้เสียเวลาเปล่าพระองค์ก็สอนเอาไว้ละบัดนี้เพราะพระองค์เป็นผู้เดินก่อนได้เดินมาแล้วได้รู้มาแล้วได้เห็นมาแล้วแม้ด้านศีลก็ดีสมาธิปัญญาก็ดีพระองค์หาศึกษามาแล้วมีไหมมีแต่เป็นลัทธิของนอกจากพระพุทธศาสนาเป็นศีลพัตตปรมาสถือศีลเพื่อลาภเพื่อกิเลสตัณหาอาสวะตนเองส่งเสริมความโลภความโกรธความหลงตนเองไม่ใช่ศีลเพื่อละตามศีลของพระพุทธศาสนาด้านสมาธิก็เหมือนกันศีลเพื่อกลบศีลเพื่อทับเอาไว้กลบเอาไว้ชั่วระยะเท่านั้นไม่ใช่ศีลที่จะโดดเด่นศีลที่จะแฝงด้วยปัญญาเหมือนศีลของพระพุทธศาสนาเหมือนศีลของพระพุทธเจ้าฉะนั้นพวกเราได้ยินเขาถือศีลกินเจเห็นเขาปฏิบัติด้านสมาธิสมาบัติอันนั้นนั่นนี่ก่อนครั้งพุทธกาลก็มีมาแล้วใช่ก็ใช่แต่มันไม่ใช่ศีลเพื่อมรรคผลนิพพานไม่ใช่สมาธิไม่ใช่ปัญญาเพื่อมรรคผลนิพพานเข้าใจไหมต้องแยกออกศีลทางพระพุทธศาสนาหรือว่าสมาธิปัญญาเนี่ยชี้ไปทางเดียวคือตรงมรรคปฏิปทาหรือมรรคปฏิโยเนี่ยมรรคของพระพุทธเจ้าหรือว่าท่านสอนเอาไว้ทานศีลภาวนาหรือสติสมาธิปัญญาเพื่อขจัดกิเลสที่มันอยู่ในกายเอากายเป็นเครื่องมืออยู่ในใจนี่แหละเป็นของสำคัญและคนปนเปื้อนกันอยู่มากต่อมากมาไล่กับไล่กันจนเป็นนิสัยว่านิสัยปัจจโยฉะนั้นก็มาเปลี่ยนนิสัยที่มันไม่ดีให้เป็นนิสัยดีด้วยทานด้วยศีลด้วยภาวนาอย่างพวกเราท่านหรือว่าอย่างพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาให้แนวทางให้พวกเรารู้จักการเดินทางตามแนวทางของพุทธะเดินทางก็เดินทางมาแล้วโดยเฉพาะอยากจะหาทางพ้นจากทุกข์ให้ตัวเองยังหาไม่ได้ถ้าไม่อาศัยแนวทางของพระพุทธศาสนาตามสวากขาตธรรมแล้วไม่มีทางต้องศึกษาตามแนวทางของพระพุทธศาสนาจึงว่าเมื่อได้ยินได้ฟังแล้วลงมือประพฤติปฏิบัติก็กลายเป็นสาวกสาวิกากลายเป็นภิกษุสามเณรในพระพุทธศาสนาต้องอาศัยการศึกษาตามแนวของพุทธะโดยลำพังโดยเฉพาะตัวเองแล้วมันเอาตัวไม่ค่อยรอดส่วนมากนะเอาตัวไม่ค่อยรอดฉะนั้นครูบาอาจารย์จึงสอนให้ยึดเอาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่ตั้งเป็นที่ยึดเหนี่ยวเอาไว้ก็เอามาแปลคำว่าพุทโธแปลว่าอะไรพุทธังแปลว่าอะไรธัมโมธัมมังแปลว่าอะไรเอามาประกอบให้เกิดขึ้นมีขึ้นได้ประโยชน์อะไรนั่นอย่างศีลกับคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นศีลของพระพุทธเจ้านะธรรมทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยออกมาจากคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งนั้นตั้งแต่ที่ว่าเสวนาจะพาลนังปันติตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังก็เหมือนกันต้องบูชาบุคคลที่ควรบูชาอย่างพ่อแม่ผู้สอนเรามาพาเราเติบพอเราโตอย่างเนี้ยเป็นพระหลานในบ้านเราก็ควรบูชาด้วยการประพฤติปฏิบัติด้วยการอ่อนน้อมถ่อมตนกับท่านเพราะท่านเลี้ยงเรามาพาเราโตนะต่อมาเราโตขึ้นมาส่งไปสถานที่การศึกษาในสถาบันต่างๆก็เพื่อให้เป็นคนดีในสังคมในชุมชนและส่วนรวมก็พ่อแม่เป็นผู้นำพาก็เป็นพระหลานของเราเป็นพระหลานในบ้านของเราก็ว่าได้นะต่อไปท่านก็จูงแขนลูกแขนหลานเข้าวัดเข้าวาเข้าหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ศึกษาหาทางออกระบาดนี่นะหาทางออกจากอะไรออกจากกิเลสราคะออกจากกิเลสโทสะและโมหะมันอยู่ที่ไหนมันอยู่ในกายในใจของเรานี่แหละ
เอากายเป็นเครื่องมือเอาวาจาเอาใจนี่นะเป็นเครื่องมือคำว่ากิเลสกิเลสแปลว่ามันไม่ดีเข้าใจไหมรวมแล้วคือว่ามันเป็นของไม่ดีเอามันไว้ทำไมนะมันโยกับคนอื่นแล้วก็ว่ามันไม่ดีเขาพูดออกมาจากปากเขาก็ว่ามันไม่ดีกิริยาแสดงออกมาทางกิริยามารยาทถ้าแสดงในทางที่เป็นโจรเป็นมารแล้วก็ว่ามันไม่ดีแน่นอกจากการแสดงมาทางอัดทางธรรมโพดเรื่องอัดเรื่องธรรมนะโพดเป็นพุทธภาษิตอย่างนี้เป็นต้นนะอันนี้เป็นสิ่งที่น่าฟังน่าศึกษาแล้วก็ฟังแล้วจับใจนำไปประพฤติปฏิบัติอย่างนี้เป็นต้นเพราะมากต่อมากสุภาษิตพุทธภาษิตของพระพุทธเจ้ามากต่อมากแม้เอามาศึกษาแล้วมาสิ่งใดที่มันกระชับกับใจของเราเนี่ยเตือนใจเตือนตนของตนได้รับได้ยินได้ฟังคำนั้นแหละมันจับใจนะมันซึ้งใจนะเอาทำคำนั้นคำเดียวก็ได้เลยประเสริฐนะไม่ต้องเอาทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงธรรมของพระพุทธเจ้ามากต่อมากเราจะหยิบเอาทั้งหมดศึกษาทั้งหลายทั้งปวงนะโอ้มันก็เหลือวิสัยนะเอาตัวรอดนั่นแหละปลอดภัยที่สุดเอาตัวรอดเป็นยอดดีว่างั้นนะเอาทำคำสั่งสอนของพระพุทธองค์พุทธภาษิตอะไรที่มันเข้าใจแบบที่ว่าจับใจเราเนี่ยนะไม่ควรประมาทอย่างเนี้ยหรือว่าได้ยินครูบาอาจารย์พาสวดมนต์ไหว้พระว่าเรากำลังจะทำกรรมมันใดไว้ดีหรือชั่วบุญหรือบาปเราจะเป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเรายืนอยู่แล้วกำลังเดินไปอย่างเงี้ยแล้วก็ถามตนเองว่าเดี๋ยวนี้กำลังจะทำอะไรกำลังจะเดินไปทำอะไรกำลังพูดเรื่องอะไรนะเอาคำสอนหรือว่าเอาที่พระสวดมาสะกิดใจของตนเองเรากำลังทำอะไรกำลังสร้างกรรมอะไรนั่นถ้าสร้างกรรมอันสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็เบรกตัวเองเนี่ยมันก็เป็นคติล้วนแล้วต่างเป็นของดีทั้งนั้นคำสอนของพระพุทธเจ้าที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือว่าปราชญ์ทั้งหลายนำมาสวดคำมาสวดมาสอนนี่เป็นของดีทั้งนั้นเป็นสิริมงคลสำหรับผู้ได้ยินได้ฟังได้ยินได้ฟังแล้วก็ตั้งตนด้วยความไม่ประมาทอย่างองค์พระเดชพระคุณหลวงปู่ของพวกเราท่านก็อยู่ในพระพุทธศาสนาล้มลุกคลุกคลานมาเหมือนกัน ผลสุดท้ายท่านก็เอาชนะทุกอย่างบรรดาที่ไม่ดีในร่างกายและจิตใจขององค์ท่านเป็นธรรมทั้งดวงเป็นธรรมทั้งองค์ว่างนั้นนะชนะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายฝ่ายบรรพชิตภิกษุสามเณรทั้งหลายทั้งปวงได้ยินได้ฟังแล้วยอมรับนับถือยอมรับยอมกราบยอมไหว้ฉะนั้นพวกเราจึงพร้อมกันในวันนี้เสียสละเวลาเสียสละกิจการงานหน้าที่บ้างก็ไม่เป็นไรนะเพราะมาสร้างบุญสร้างกุศลมาได้ยินได้ฟังในเส้นทางของชีวิตมันเป็นเส้นทางที่ไม่เที่ยงแต่เส้นทางของจิตของใจนั่นนะเราจะจับอะไรเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติแต่แนวทางของชีวิตนี่เขาเดินตรงอยู่นะเกิดแก่เก็บตายเกิดแก่เก็บตายไม่เป็นอื่นพระพุทธเจ้าก็แยกออกจากกันไม่ได้คำว่าความเกิดและความตายเนี่ยนะฉะนั้นเราจะแยกออกจากกันได้ไหมเราเกิดมาแล้วตอบแทนได้เลยว่าแยกออกจากกันไม่ได้เมื่อแยกออกจากกันไม่ได้ก็หาทางออกให้จิตให้ใจตนเองเหมือนพระพุทธเจ้าเหมือนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ประพฤติปฏิบัติธรรมตามคำสอนของพระองค์เนี่ยหาทางออกจากจิตจากใจออกอย่างไงออกจากอะไรออกจากความยึดมั่นสำคัญหมายคือเห็นว่ารูปเป็นเราเป็นของเราอย่างนี้เป็นต้นนามทั้งหลายเป็นนามของเราเป็นนามของเขาอย่างนี้เป็นต้นพระท่านสอนว่ารูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงรูปไม่เที่ยงนามไม่เที่ยงนั่นเก่งไหมรูปของเราก็มีอยู่นามของเราก็มีอยู่รูปของคนอื่นสัตว์อื่นก็มีอยู่นามของคนอื่นสัตว์อื่นก็มีอยู่ทั่วโลกธาตุดินแดนแล้วมันเที่ยงหรือไม่เที่ยงนั่นประคับประคองดีขนาดไหนก็เถอะมันก็จะได้คำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตานี่ทางออกมีหลายอย่างที่พระพุทธองค์ทรงชี้ไว้สอนเอาไว้เป็นอุปชาก็สอนพระเนรเถรเชียไว้ว่าเกซ่าลงมานะฆ่าทันตาตะโจเวลาบวชมาแล้วก็ลืมซะทางออกจากกิเลสตัณหาวิ่งเข้าเสียงแสงสีลืมตนของตนว่าตนเองเป็นพระ
เป็นเด่นไปซะกรรมฐานที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์มอบให้หรือว่าธรรมาวุธที่มอบให้ในวันบวชแล้วลืมจับเอาเลยจับเอามาใช้เรื่องออกจากทุกข์ไม่ได้ออกจากกิเลสตัณหาไม่ได้ก็เพราะว่าเราไม่ได้เอาธรรมาวุธที่ อุปชาพ่อแม่ครูบาอาจารย์มอบให้ไม่เนี่ยกรรมฐานเนี่ยมันมีแต่กับอุปชาเท่านั้นหรือกับเราไม่มีหรือญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็มีเหมือนกันเกษาผมโลมาขนนะขาเล็บทันตาฟันตะโจหนังอย่างเนี้ยแบบง่ายๆเนี่ยกรรมฐานเนี่ยเพื่อธรรมาวุธเนี่ยเพื่อหาทางออกมันออกมาได้ก็เพราะเราหลงรูปหลงนามของเขาของเรารวมกันแล้วว่าเป็นรูปของเรารวมกันแล้วว่าเป็นรูปของเขานามของเขาอย่างนี้เป็นต้นเมื่อแยกออกอย่างที่อุปชาครูบาอาจารย์มอบให้ศิษย์สานุศิษย์เอามาแยกแยะแล้วไปเผาลองดูสิไปทำให้สลายออกไปแยกออกไปแล้วเราล่ะนั่นน่ะจิตผู้ประพฤติปฏิบัติผู้คิดอยู่เนืองนิดไม่ประมาทนอนใจตามที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์มอบให้ได้ว่าธรรมาวุธที่พระพุทธองค์ทรงมอบให้แล้วเอามาใช้เพื่อฆ่ากิเลสเพื่อชำระสะสางกิเลสที่มันเอารูปเอานามเป็นเครื่องหลอกล่อตาของคนโง่ตาพระโง่แนนโง่ศรัทธาญาติโง่เขาเบาปัญญาเนี่ยแต่ที่จริงพระพุทธองค์ทรงสอนเอาไว้แล้วเนี่ยทำเป็นเครื่องออกจากทุกข์ทำเป็นเครื่องออกจากกิเลสมันก็อยู่ในคำสอนของพระพุทธองค์อยู่แล้วนะไม่ใช่อื่นอย่างบวชเข้ามาก็สอนเรียนธรรมะพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์ทรงตรัสรู้อะไรอย่างนี้ตรัสรู้อริยสัจสี่มรรคมีองค์8สติปัฏฐาน4อย่างนี้เป็นต้นอินทรีย์5พละ5อย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมก็มาแปลสิอริยสัจ4แปลว่าเมื่อผู้ประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนนั้นกลายเป็นอริยะขึ้นมาทำให้เกิดอริยะเข้าใจไหมใจสามัญชนคนหนาด้วยกิเลสเนี่ยเมื่อประพฤติปฏิบัติตามอย่างของพระพุทธองค์แล้วทำให้เป็นอริยะขึ้นมาทำให้เป็นอริยะแปลว่าทุกขสัจนะสมุทัยสัจอริยสัจจะทำทั้ง4แยกเป็น2คู่4อย่างคู่หนึ่งคือเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ทุกข์มาจากอะไรทุกข์ควรกำหนดให้รู้มันมีแล้วตั้งแต่วันเกิด ทุกคนต้องมีทุกข์ประจำกายประจำใจอยู่แล้วเพราะอะไรเพราะเรายึดมันสำคัญหมายรูปกายว่าเป็นกายของเราว่าเป็นกายของเขาว่าเป็นชื่อของเราว่าเป็นนามของเราอะไรต่อมีอะไรเมื่อแยกแยะไปแต่ละอย่างแต่ละสิ่งเป็นกองของรูปของนามเป็นกองของเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟหรือแบบง่ายๆแบบที่แรกแบบเกษาผมโลมาขนแยกไปเป็นกองแล้วก็ละคนปนเปื้อนกันเข้าแล้วก็ไฟเผาลงดีสินั่งดูเมื่อประหนึ่งว่าเรานั่งดูหัดคิดแบบง่ายๆเนี่ยเอาสัญญาเนี่ยมาปลูกมาปั่นเพื่อให้เกิดปัญญาจนเกิดปัญญาญาณก็อาศัยสัญญานี่แหละให้เกิดปัญญา ก็แบบง่ายๆเพราะรูปของเราก็มีอยู่มีหนังหุ้มอยู่โดยรอบหนังหุ้มอยู่นี่แบบก็ไม่มากนักหนานะกว้างศอกยาววาหนาขึ้นตั้งแต่เปื้อนเท้าขึ้นมาตั้งแต่ศีรษะลงไปมีหนังหุ้มอยู่โดยรอบพี่นาใบจิตคือความคิดมันก็คิดเรื่องอื่นมันทำไมคิดได้คิดเรื่องที่จะหาทางออกเหมือนพระพุทธเจ้าทำไมคิดไม่ได้ต้องโอปัญญิโกสิน้อมเข้ามาน้อมความคิดที่มันคิดส่งไปภายนอกมันส่งนอกอยู่ตลอดส่งเข้ามาภายในโอปัญญิโกก็จะเป็นปัจจัตตังเวทิตัพโพวินโยหิเพราะทำคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ท้าทายอยู่แล้วอนิจจังมันก็ท้าทายอยู่แล้วไม่ต้องไปค้นหาที่ไหนทุกขังมันก็ท้าทายมันก็มีอยู่แล้วอนัตตามันก็ท้าทายอยู่แล้วมันก็มีอยู่แล้วจะว่างอะไรอนิจจังทุกขังอนัตตามันอยู่กับรูปกับนามอยู่กับธาตุ4ขันธ์5หรือกรรมฐานทั้งหลาย แต่เราทำไมไม่รู้ทั้งที่พุทโธแปลว่าผู้รู้ของเรามันก็มีอยู่แต่ไม่ได้ยังไม่ได้เอามาเจรไนเอาธรรมะมาเจรไนเอาสติสมาธิปัญญามาเป็นเครื่องซักฟอกเจรไน
ให้จิตให้ใจมันใสบริสุทธิ์หลุดพ้นไปจากความยึดมั่นสำคัญหมายผู้ละมันเบาผู้เอามันหนักเข้าใจไหมเอาอะไรขนเข้ามาใส่เนี่ยมันก็หนักไปเรื่อยหนักไปไล่ไปเรื่อยไปเรื่อยที่พระท่านสวดท่านสอนว่าปัญจขันธ์ห้าขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเนอะหนักไหมหนักอกหนักใจไหมรับผิดชอบแต่ละวันเนี่ยดูแลหล่อเลี้ยงมันอยู่มันก็ไม่ได้ดังใจหวังนะหล่อเลี้ยงดูแลขนาดดีเท่าไหร่มันก็ไปทางเดียวของเขาไปทางเดียวของเขาทางเดินของชีวิตย่อมมันมีที่สุดของเขาที่จบของเขาจนได้ชีวิตของเราหรือรูปของเรานามของเราอาศัยอยู่ผลสุดท้ายก็ไม่ได้ดังใจหวังกันว่าสัพเพธัมมาอนัตตาทำทั้งหลายเป็นอนัตตาถึงว่ารูปเรือนร่างเป็นสิ่งที่เราอาศัยก็ถูกแต่เราใช้ในผิดประเภทเราประมาทในชีวิตเราไม่ได้พิจารณาเรื่องรูปให้เป็นไปตามธรรมชาติของเขาเราก็หาทางออกจากความยึดมั่นสำคัญหมายของตัวเองไม่ได้เนี่ยธรรมที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้อะไรก็รู้รูปโลกของพระองค์โลกของสัตว์ทั้งหลายทั่วโลกธาตุดินแดนน้ำก็มีอยู่กับรูปเพราะรูปกับนามอาศัยซึ่งกันและกันเมื่อรู้เรื่องรูปเป็นของหยาบก็รู้เรื่องนามตามไปก็ละได้ทิ้งได้แต่สิ่งที่ไม่ใช่อนิจจังทุกขังอนัตตาสิ่งที่ไม่เป็นอสุภะนั่นคืออะไรล่ะทีนี้เมื่อพิจารณาไปตามความเป็นจริงแล้วรูปไม่ใช่เรานะเราไม่ใช่รูปเข้าใจไหมนี่คือทางออกอย่างน้อยก็รู้เอาไว้เพราะเราเดินมาในชีวิตทางเดินของชีวิตมันจะไปสู่ความแก่ความเจ็บแล้วความตายผลสุดท้ายก็พัดภาคจากกันเป็นธรรมดาธรรมติติธรรมนิยามันนี่ไม่ไว้หน้าใครนะพระเนนเทียนชีมาบวชเอาผ้าเหลืองห่มมันก็ไม่กลัวล่ะธรรมติติธรรมนิยามันอยู่ด้วยนั่นแหละห่อเอาของดีๆห่อไว้มันก็อยู่นั่นแหละอยู่ภายนั่นแหละแต่ถ้าใจเราไม่มีสติไม่มีสมาธิไม่มีปัญญาไม่มีแววฉลาดแล้วแยกแยะออกไม่เป็นมันก็เห็นทำไม่ได้หนีจากความยึดมั่นสำคัญหมายอย่างที่ว่านี่ไม่ได้นะฉะนั้นจึงยกพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าว่าพระสูตรว่าเสวนาจะพาลานังปันดิตานันจะเสวนาเราได้คบบัณฑิตนักปราชญ์ได้ฟังธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นปราชญ์ที่สุดพาให้หลุดพ้นจากทุกข์โดยประการทั้งปวงเห็นว่าทุกข์ควรกำหนดให้รู้ก็กำหนดดูที่พิจารณาโลกก็คือพิจารณาทุกข์เพราะมันที่เกิดของทุกข์แล้วรูปมันมาจากอะไรมันอยู่ได้เพราะอะไรก็จะไปเห็นที่มาของมันคือสมุทัยสมุทัยเป็นโรงงานผลิตทุกข์เราอยู่กับทุกข์กับไม่เห็นทุกข์อยากพ้นทุกข์กับไม่สู้ทุกข์ไม่พิจารณาเรื่องทุกข์จะหนีจากทุกข์ได้อย่างไรเพราะทุกข์มีอยู่ที่รูปที่นามของเราการจะหนีจากทุกข์มันต้องเห็นที่มาของทุกข์สู้มันลองดูอย่างครูบาอาจารย์สอนให้นั่งภาวนาเนี่ยสู้ทุกขเวทนาลองดูทุกควรกำหนดให้รู้มันก็จะเห็นที่มาของทุกข์อย่าไปสำคัญมั่นหมายหรือว่าทุกข์นั้นเป็นเราเป็นทุกข์ให้ไปเห็นไปตามสภาวะความจริงขณะที่เรายังไม่นั่งทุกข์มันก็ยังไม่เกิดทุกข์มันเกิดมันก็เกิดของมันตั้งดูของมันอาศัยเหตุอาศัยปัจจัยอัญญมัญญปัจจโยหมดเหตุหมดปัจจัยมันก็ดับไปเรื่องทุกข์ที่มนุษย์สัตว์ทั้งหลายกลัวนี่นะจะกลัวมันทำไมพระพุทธเจ้าสอนว่าอย่างนั้นว่าหาที่มาของมันก็ไปแก้ตรงนั้นก็ไปแก้ที่มาของทุกข์ด้วยมรรคญาณหรือว่าด้วยความฉลาดมรรคแปลว่าความฉลาดได้ละมรรคสติสมาธิปัญญาเนี่ยรวมแล้วเป็นมรรค เป็นหลักวิชาการที่พระพุทธองค์ทรงคิดขึ้นมาเพื่อแก้ทุกข์เพื่อแก้ตัวสมุทัยที่เป็นที่มาของทุกข์ทุกข์มันเกิดจากอะไรอยู่ได้เพราะอะไรมันก็เกิดขึ้นมาจากเหตุตั้งอยู่เพราะเหตุเพราะปัจจัยหมดเหตุหมดปัจจัยมันก็ดับไปในที่สุดนั่นตั้งแต่ขั้นหยาบขั้นกลางขั้นละเอียดที่สุดพระพุทธองค์ก็ทรงรู้ด้วยการปฏิบัติของพระองค์โซ่แบบไม่ถอยผลสุดท้ายทุกส่วนร่างกายมันก็เป็นทุกข์อยู่แล้วเพราะเรามีรูปมีร่างมันก็ต้องมีทุกข์อยู่แล้ว
แต่ทุกเรื่องภายในของพระทัยใจของพระองค์นั่นมีสติมีสมาธิปัญญาปกป้องรักษาแล้วมันคนละอันที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้หรือว่าพ้นทุกข์นี่พ้นคือรู้ว่ากายเป็นอย่างนี้มันอยู่อย่างนี้มันมีอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ในตัวของมันอยู่แล้วจนถึงวันตายแตกสลายแล้วไม่มีเจ้าของจองจำแล้วจะมีใครว่าเป็นทุกข์เป็นสุขในตรงนั้นล่ะมันไม่มีเข้าใจตอบว่ามันไม่มีเพราะมันไม่มีเจ้าของจองจำเจ้าของจองจำนี่คือใจของเรานี่จิตของเรามันอาศัยความลุ่มหลงสงสัยนี่คืออุปทานความยึดมั่นสำคัญหมายนี่แหละคืออุปทานเราจะแก้อุปทานความยึดมั่นสำคัญผิดความหมายว่าเราได้อย่างไรก็ต้องพินิจพิจารณาแยกแยะอาศัยเรียนรู้จักที่เราได้ยินได้ฟังจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์อย่างน้อยก็ว่าให้รู้จักกรรมฐาน5เกษาผมเขาอยู่ด้วยกันเขาทะเลาะเบาะแวงกันไหมเขาฉลาดเขาโง่ไหมเขาสวยสดงดงามไหมขนเล็บและฟันหนังอย่างนี้เป็นต้นอย่างเนี้ยเราดูแลอยู่ทุกวันมันก็มีกลิ่นกายจนได้เพราะมันชุ่มแช่อยู่กับสิ่งสกปรกเอามาดูแลหล่อเลี้ยงอยู่ทุกวันทุกวี่ทุกวันฉะนั้นไม่ว่าโลกนี้โลกใดๆล่ะนะถ้ามีรูปมีร่างมีธาตุ4 ขันธ์ 5ย่อมเหมือนกันไม่ใช่ว่าคำสอนของพระพุทธศาสนาเป็นคำสอนโดยเฉพาะสอนแต่พุทธบริษัทรู้ได้เห็นได้ใครก็รู้ได้เห็นได้ถ้าน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติตามสวากขาตธรรมโอปัญญิโกน้อมเข้ามาอย่างน้อยต้องพิจารณากรรมฐาน5อย่างเพื่อเป็นตัวอย่างแบบหยาบๆเบื้องต้นก่อนก็จะเข้าไปส่วนลึกละเอียดเข้าไปนะเพราะรูปมันมีทั้งส่วนรูปหยาบรูปปานกลางและรูปละเอียดสุดอยู่ในจิตในใจเป็นมโนภาพมโนนึกน่ะก็ถือว่าเป็นรูปอันหนึ่งรูปอันละเอียดมันอาศัยตรงนั้นแหละจุดนั้นแหละเป็นสิ่งที่บ่งบอกออกมาให้เรายึดรูปกายของเขาของเราว่ารูปมันสวยมันงามรูปมันดีอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่ความมโนนึกอยู่ภายในใช่ไหมเมื่อน้อมเข้าไปสอนแล้วแยกแยะอันส่วนหยาบๆแล้วมันก็ค่อยๆรู้ไปความรู้ไม่ใช่จะโง่เสมอไปนะใจดวงนี้นะถ้ามีสติสมาธิปัญญาตามแนวทางของพระพุทธศาสนาสอนไว้แล้วเอามาสอนเราและมันก็จะเป็นไปอย่างนั้นไม่เหลือวิสัยอันนี้จังก็อยู่กับรูปอันนี้จังทุกขังอนัตตาก็อยู่กับนามใช่ไหมเนี่ยถ้าว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้อริยสัจ 4อริยสัจ 4ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนี่เป็นสิ่งที่พวกเราควรเอามาประพฤติปฏิบัติเพื่อให้เป็นอริยะผู้ประพฤติปฏิบัติคบคิดพิจารณาบ่อยๆก็จะกลายเป็นอริยะขึ้นมาในสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงที่พระองค์ได้ตรัสรู้มาแล้วไม่ใช่พระพุทธองค์เป็นผู้รู้เองเห็นเองแล้วรู้เฉพาะโดยพระองค์ไม่ใช่พระพุทธองค์ทรงสอนมาจุดที่พวกเรายังติดข้องหมองมนยังข้องคากันอยู่ยังยึดมั่นสำคัญรูปว่าเป็นรูปของเราแต่พระพุทธเจ้าทั้งหลายพระอรหันต์พระปัจเจกพระองค์ตรัสไว้ว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราลองพิจารณาลองดูสิให้เป็นธรรมที่ของเราอันนั้นเป็นธรรมของพระพุทธเจ้าธรรมของพระอริยสงฆ์สาวกพ่อแม่ครูบาอาจารย์เมื่อได้ยินได้ฟังแล้วให้เป็นธรรมของเรามาพิจารณาว่ารูปไม่เที่ยงพิจารณาบ่อยๆจิตคือความคิดก็มีอยู่ใจคือความรู้ก็มีอยู่รู้กายของตนหรือรู้กายของคนอื่นที่ยังมีชีวิตจิตใจอยู่มันทำไมเป็นอย่างนั้นเวลาไม่มีชีวิตจิตใจแล้วทำไมต้องเป็นอย่างนั้นน้อมนำมาคบคิดพิจารณาอยู่บ่อยๆก็จะเป็นทางออกของผู้ประพฤติปฏิบัติก็จะเป็นปัจจัตตังเวทิตโพวิญโยหิเพราะธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นอากาลิโกเนี่ยสิ่งทั้งหลายทั้งปวงก็อนิจจังทุกขังอนัตตารูปและนามหญิงและชายอะไรต่อมีอะไรมันก็มีทั่วโลกธาตุดินแดนแต่เราอยู่กับธรรมกับไม่รู้ธรรมฟังธรรมกับไม่รู้จักเขาว่าธรรมเป็นอย่างไรธรรมะนี่เมื่อจะยึดได้ฟังแล้วก็เอาไปพฤติปฏิบัติ
ฟังไปทำไมขบคิดพิจารณาไปด้วยฉะนั้นอาตมาจึงว่าอาตมาเนี่ยไม่ชอบขึ้นแสดงธรรมดอกชอบฟังธรรม พิจารณาธรรมพิจารณาโรคพิจารณานามแปลว่าพิจารณาธรรมฟังธรรมเห็นธรรมตามความเป็นจริงมันก็ทิ้งได้ไปพ้นนะเนี่ยตามอย่างของพุทธะที่เป็นผู้ประเสริฐเลิศเลอกว่าโลกทั้งหลายทั้งปวงอาตมาจึงว่าปันติตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังการประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทโธก็เป็นการบูชาอันสูงสุดทำให้จิตใจของเราได้หลุดพ้นไม่มากก็น้อยนะขอฝากแนวความคิดอันนี้ไว้ก็เห็นว่าสมควรแก่เวลาด้วยประการฉะนี้ ผมองค์แสดงพระธรรมเทศนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อคำสดอรุโนวัดป่าบ้านเพิ่มได้แสดงพระธรรมเทศนาจบแล้วนะครับในลำดับต่อไปก็จะได้ถวายกับปิยพันธ์กันเทศแต่องค์แสดงธรรมกลับนิมนต์พระครูวิมลยานรังสีเจ้าวาดวัดศรีอภัยวันได้ถวายกับปิยพันธ์กันเทศแต่องค์แสดงธรรมกลับนิมนต์ครับนี่เป็นกันที่หนึ่งองค์หลวงพ่อได้เมตตาในการแสดงธรรมในค่ำคืนของวันที่23มีนาคมของวันนี้ครับญาติโยมสาธุพร้อมกันสาธุรับพรได้บัดนี้เด้อนะรับพรจะได้ฟังองค์ต่อไปรับพรอิริยาบถไปด้วยเรียนอิริยาบถฟังเทศฟังธรรม นำไปประพฤติปฏิบัติได้กำไรในชีวิตได้กำไรในชีวิตที่เราหากันว่าได้กำไรไม่ขาดทุนศูนย์ดอกที่จริงมันเป็นของโลกดอกมันไม่ใช่ของมันเป็นของโลกียะไม่ใช่เป็นของโลกุตระที่จะนำไปสู่จุดหมายปลายทาง เป็นของที่หาใช้ในโลกก็ทิ้งไว้ในโลกใครจะเอาไปได้สักอย่างไม่ได้หรอกนะเป็นของอาศัยช่วยชีวิตเป็นของสมมติอยากให้พวกเราหาทางที่ได้ที่วิมุตติสูงสุดอย่างหลวงปู่องค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราพาหาเนี่ยเข้าใจไหมที่พระพุทธเจ้าชี้ไว้สอนไว้เนี่ยให้เป็นอย่างนั้นสมกับเป็นพุทธบริษัทเป็นผู้จันลงพระพุทธศาสนาสืบทอดพระพุทธศาสนาถ้าใจมีอัตมีธรรมชีวิตจะเป็นอย่างไรมันก็เป็นไปอย่างนั้นเพราะมันเป็นมันเป็นมาตั้งแต่วันเกิดนะยะถาวาริวหาปูลาปริปูเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังหิปปเมวะสมิจฉตุสัพเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยะถามณิโชติรโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาดนาสิริสนิจจังวุธาปจายโนยัตตารโรธรรมาวัฏันติอ
อายุวันโนสุขังพลังสิทธมัทุสิทธมัทุสิทธมัทุอิดังพลังเอตัสสมิงระตนัตยัสสมิงสัมปัสสะดานเจตโสภวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะทธาโสติภะวันตุเตสาธุกราบองค์แสดงธรรมพร้อมเพรียงกันกราบกราบกราบกันแรกผ่านไปต่อไปกันที่สองครับพระอาจารย์พระครูอุดมวรานุวัฒน์ครับเดี๋ยวกันที่สองนี่หลวงพ่อบุญมาวิสารโทขอญาติครูบาอาจารย์ขอญาติโยมโยมให้โยมบูชาธรรมอาจารย์ดร.แอลบูชาธรรมโยมก็เดี๋ยวจะพาโยมสวดมนต์อิติปิโสหน่อยนึงบูชาธรรมก็คนไหนมีตะกร้าใหญ่ๆเด้อเทตะกร้าออกยังไม่ออกตรงเนี้ยโยมจะกลับย้ายเพิ่งกลับเด้ยืมตะกร้าหน่อยโยมเทออกแล้วจะไปแผ่บุญนะรอบเดียวเราจะไม่มาถวายบ่อยเอาครั้งเดียวอย่างน้อยได้แบ่งเบาภาระอาจารย์รัศมีอาจารย์มีแบ่งเบาภาระทางวัดศรีอภัยวันบ้างเทศก้าวกันเนี่ยเอาหลายๆตะกร้าฝั่งนี้ตะกร้าหนึ่งฝั่งนี้ตะกร้าหนึ่งไปหาตามโรงทานอยู่เด้อแม่มีตะกร้าแม่ขายไม่เอี้ยงไปแล้วไปไม่ออกคล่องๆไปฝั่งนี้ป่ะเทออกเลยตะกร้ายืมก่อนขอญาติพาญาติโยมบูชาธรรมเด้อยอมจับปัจจัยออกมาใส่มือครั้งเดียวบูชาธรรมเกิดชาตินี้ชาติหน้าชาติไหนจะได้มีเป็นผู้ที่มีสติปัญญาเรียกว่าสัพพะทานังธรรมะทานังทินาติการให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงเด้อบูชาธรรมยกขึ้นมาโยมเอาว่าตามสุทธินางยกมีตังค์หรือยังล่ะเอามาใส่อุ้งมือก่อนในตังค์ถ้าใครอยากได้แบงค์พันก็แบงค์พันใส่มือไว้เด้อสุทธินางวัฒเมธานางปัจจยทานางอาสวัคยาวหังนิพพานะปัตโยโหตุปัจจัยจะเป็น100 250 บาท100 บาท9ซื้อว่า8 9กันละ100อย่างน้อยก็คือค่าน้ำมันรถเติมยากพระองค์หนึ่งไม่ได้มาเพราะว่าอาจารย์ครับผมเติมน้ำมันทั้งอำเภอไม่มีปั๊บไหนเปิดเลยครับผมไม่ได้ไปครับขอโทษครับอาจารย์ณรงค์ฤทธิ์อุปราคิโตเจ้าของรายการคดีโลกคดีธรรมแต่เป็นคนแต่เป็นธรรมแต่อาจารย์ใบบุญเพิ่นมาใกล้ถึงแล้วอาจารย์ใบบุญรู้จักนะเพิ่นมีบุญบอกผมวิ่งมาแวะปั๊บไหนก็500เติม500แต่บางองค์ไม่มีบุญไปวัดไปปั๊บไหนก็ปิดหมดแล้วพระคุณเจ้าแต่พิจารณาเจ้าของเหมือนกัน พิจารณาเจ้าของด้วยกันว่าเจ้าของไม่มีบุญฮอดหลวงปู่เด้อญาติโยมใครทานเดินในวัยนะแม่นะเดินในวัยช่วยกันเป็นแถวอย่าไปแถวเดียวแถวนี้ใครไปแถวนั้นทำไมมี2 คนล่ะอย่าไปซ้ำกันนะจะไปซ้ำรอยกันเอาแถวอย่าไปซ้ำกันเอารอบเดียวนะโยมนะไปอีกแถวอีกคนหนึ่งไปนู่นเลยโรงทานเลยไปแผ่บูชาธรรมเด้อบูชาธรรมสัพพะทานังธรรมะทานังจินาติกันให้ธรรมะเป็นทานชนะกันให้ทั้งปวง
ใครอยู่ทางบ้านตอนนี้ใครมีสมาร์ทโฟนคุณโยมใครมีโทรศัพท์กดไลค์กดแชร์ให้หน่อย Facebook ไลฟ์วัดศรีนวงศ์ออฟฟิเชียลแฟนเพจทั่วโลกแชร์ให้หน่อยคนละ1แชร์ใครมีApple ก็ได้ Apple ก็ได้เด้อ Apple ก็ได้สมาร์ทโฟนก็ได้ YouTube ก็วัดศรีนวงศ์ออฟฟิเชียลแฟนเพจขอคนละ1แชร์ญาติโยม1แชร์1บุญใครมีโทรศัพท์ไม่ออกโรงทานมีโทรศัพท์ไหมจ๊ะคนละแชร์แชร์ไปแชร์หรือว่ากดมือสาธุก็ได้จะได้บุญได้ให้ทางอเมริกาเขาดูด้วยเพราะว่าเราถ่ายทอดไปทั่วโลกนะสหรัฐอเมริกาก็อาจจะหยุดยิงก็ได้นะน้ำมันจะได้มีประเทศอะไรนะอิหร่านก็ได้อาจจะหยุดยิงก็ได้อัปยาปจังสุขขังโลเกการไม่เบียดเบียนเป็นสุขในโลกก็ไม่ฆ่ากันตัวอาจจะกดไลค์กดแชร์ไม่ทะเลาะกันสามัคคีกันคนละแชร์นะถ้าเราไม่แชร์เนี่ยเหมือนกับเราอยู่ที่โอ่งนะโยมวัดศรีอภัยวันเขามีงานอะไรเนาะเราแชร์ไปเนี่ยเขาเห็นเขาก็สาธุเขาแชร์ต่อแล้วก็ได้บุญต่อนะจ๊ะใครมีลูกอมเอามาแจกเด้อแจกคนฟังธรรมสวดมนต์แชร์เสร็จหรือยังจ๊ะแชร์ยังใครแชร์เสร็จยกมือขึ้นรุ่นนี้เป็นไหมเนาะรุ่นเนี้ยแชร์ให้อเมริกาเขาดูว่าเนี่ยเขานั่งกันตบหมอบตบขาเนี่ยเขาไม่ทะเลาะกันแชร์ให้เขมรเขาดูอย่าไปเค็มแชร์ให้ทั่วโลกก็ดูเนี่ยอาเซียนอะไรเนี่ยแชร์ให้รัฐบาลก็ดูให้สำนักงานพุทธดูเห็นไหมอย่าไปแชร์เนี่ยดีเนี่ยเป็นมงคลญาติโยมคนไหนแชร์แล้วกรุณาพนมมือขึ้นสวดมนต์อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโทข้างหลังขอเสียงหน่อยตีเนียนเลยนะโยมใต้ต้นไม้ดังๆหน่อยจ้าลงครัวลงทานด้วยครั้งแรกวัดหลวงปู่ท่อนเป็นนักเทศนักบรรยายนักสอนโอปัญญายโกปัจจตังเววินโยเหเตสุปฏิปันโนสาวกสังโฆโอโชไปแผ่ทุกที่ทุกทางเลยจ้าติปันโนขอเสียงแม่ชีหน่อยนะวัดถ้ำผาหม้อเนี่ยเจ้าวาดไม่พาสวดมนต์เสียงดังกว่าวัดศรีนวงศ์สวดเสียงดังนะดังอีกนะสาโปคาลาสวดจนผีออกจากวัดหมดสมัยก่อนผีดุวัดนี้ก็ผีดุเนี่ยอาจารย์ดร.แอลว่าคนไม่กล้าเข้ามาน่ะต้นไม้ต้นบูต้นใหญ่ๆเป็นตาย่านเด้หลวงปู่ท่อนมาอยู่ในผีหายหมดสาธุเอาแผ่ไปได้แผ่ไปเรื่อยๆญาติโยมก็มีหลวงพ่อบุญมาวิสาโทจบหลวงพ่อบุญมาก็อาจารย์ดร.สุเทพสวนธรรมเทพนิมิตรจบจากนี้ก็อาจจะเป็นอาจารย์บูเรียนก็มาถึงนานแล้วแหละพักอยู่ข้างหลังพุทธสโลคู่ชกไม่มาอาจารย์เสี่ยงเนอร์อาจารย์สรายุทธไปอยู่ปริวาสอาจารย์ณรงค์ฤทธิ์น้ำมันไม่มีแล้วก็มีอาจารย์มหาสุริยาอาจารย์สุเมธธรรมศาสตร์อาจารย์มณะก็มาอยู่ที่วัดกลางป่าแล้วอาจารย์ใบบุญอาจารย์สมบัติอยู่นี่แหละอาจารย์วัดป่าจะได้ทำถ้ำผาหม้อเพิ่งลงจากเครื่อง
ผมไม่ไหวผมขอนอนพักก่อนไปอินเดียแต่ไม่ต้องสดชื่นเด้มันได้วัตถุได้พระทุงพระธาตุได้อะไรมาอย่างอาจารย์เนี่ยว้ายมาจากอินเดียแล้วตัวลอยขาลอยเลยอันนี้กลับจากอินเดียบอกเพียมันนะไม่มันต้องไปหาพ่อมันต้องไปอินเดียก็ต้องไปหาพ่อไปกราบพ่อต้องมี power ตัวมี power ตื่นเช้ามาโยมถวายเงินอย่างอาจารย์ยอดตื่นเช้ามาโยมถวายที่16 ไร่บางองค์เนี่ยตื่นเช้ามาเนี่ยเขาถวายที่ถวายทางเอาเงินมาถวายก็ดีมีนะโยมแล้วแต่บุญใครนะอาตมาไปอินเดียเนี่ยได้พระธาตุมาอันนึงกำลังห่มผ้าพวกก้มลงปั๊บเห็นกับหน้ากับตาเลยหยิบเอาเลยหลวงพ่อขอเด้อเลยมันก็คือบารมีอาจารย์นิรุตก็มาเทศตี 5-6 โมงสอดแจ้งอย่าพาสวดมนต์ไหว้พระอยู่นี่แหละเทศแล้วก็สวดอิติปิโสเทศก็สวดอิติปิโสคนไหนกลับบ้านคนนั้นเป็นหนอนคนไหนกลับบ้านขอให้ปวดท้องขี้ทั้งคืนถ้ากลับมาแล้วจะหายปวดขี้ครั้งเดียวครั้งแรกวัดเราเด้อพี่น้องแต่บ้านนาอ้อเนี่ยยอมรับเลยนะบ้านนาอ้อเนี่ยเอาพวกคนทุกท่านกราบองค์แสดงธรรมนั่งนับดีๆก่อนจ้าดีๆก่อนกราบพุทโธด้วยนะพร้อมเพียงการเอากราบพุทโธเมนาโถกราบญาติโยมไม่ไปไหนนะรูปต่อไปเด้อฟังไม่อันนี้ถึงอยู่แต่มาไม่ถึงมันถือไม้อยู่แล้วก็วางไม้เสียงมันขาดเจ้าก็ดึงสายไม้ไปให้ถึงเจ้ามันถึงอยู่เนี่ยมันยังคาอยู่ฟังทางบ้านเด้อพระเดชพระคุณหลวงพ่อบุญมาวิสารโธพระครูนิมิตสารคุณวัดหลวงพ่อมาวิสารโธวัดเทศนิมิตบ้านเหล่าใหญ่ครูบาอาจารย์สายน้องประพงเด้อพร้อมเพียงกันกราบพุทโธเมนากราบจานแม็กเปิดไม้สีเหลืองด้วยเปิดไม้อันเหลืองด้วยเปิดไม้ตัวเหลืองอารัตนาธรรมพร้อมกันเด้อพระมาเปิดไม้สีเหลืองด้วยดังนาทิวารังอายาจาทาแดดร้อนก็ทนเอาสันติอุณหภูมิ31 องศาเซลเซียสปาราชาคาชาติกาเหเสตุธรรมังอนุกรรมปิมังประชากราบนิมนต์เจ้าค่ะนาฬิกามีมั้ยไม่มีนาฬิกาใช่ไหมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังธัมมัง
สังฆังนะมัสสามิติติขอโอกาสคณะสงฆ์ทั้งหลายที่อยู่ในวัดศรีอภัยวันขอโอกาสหลวงพ่อเจ้าคุณเพิ่น ขอคารวะดวงธรรมของหลวงปู่ทอนแล้วก็ขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายที่มารวมกันประพฤติปฏิบัติเพื่อเป็นอาจริยบูชาขององค์หลวงปู่ สมัยที่ก็ได้จะถ่าวไปสู่ความเดิมสมัยที่หลวงปู่เพิ่นยังหนุ่มยังแน่นไปงานหลวงปู่ชอบพระเทศกระบอกไข่มีกระบอกไข่มาสมัยนั้นความสะดวกสบายบ่คือกูมือนี้นั่นก็ไปกราบเพิ่นหลวงปู่ถอนเพิ่นก็เด้อเพิ่นเป็นเอิ้นครูอาจารย์สมัยนั้นนานมาแล้วล่ะห่วยเพิ่นว่าแต่เฮาเทศผู้เดียวเว้ยเพิ่นว่าอาตมาก็นั่งฟังเพิ่นอยู่ตอนเช้าเพิ่นก็เทศงานวันเกิดหลวงปู่ชอบตอนบ่ายเพิ่นกระเทศกลางคืนมากก็เทศอีกไม่ผู้ใดสิกล้าไปเทศแข่งเป็นเขตครูก็เพิ่นเนี่ยมื้อนั้นมาแท้มื้อนั้นถือว่างานเป็นวันเกิดวันบุรพาจารย์วันสำคัญของครูบาอาจารย์ท่านในสายกรรมฐานนี้นะเพิ่นสอนให้หักให้แพ่งกันด้วยในมาตั้งแต่หลวงปู่เสาเพิ่นจากเข้าไปแล้ว80 กว่าปีแล้วหลวงปู่เสาละสังขาร 2485 ไม่ออกไปคิดเอาหลวงปู่หมันละสังขาร 2492 คิดเอาว่าหน่อยหลายบวกเอาลบเอาสานุสิทธิ์หลานศิษย์เลนศิษย์ยังหนาแน่นอยู่นี่เป็นสิ่งที่ให้ภูมิใจในพุทธศาสนาในประเทศไทยเพราะว่าอย่างการปฏิบัติที่จริงคนเฮามันก็ปฏิบัติทุกคนนั่นแหละแต่ว่าเพียงแต่ว่าการปฏิบัติไปเพื่ออะไรปัญหาในตัวนั้นพระพุทธเจ้าเพิ่นสอนเฮาเนี่ยมันมากมายกายกองมหาศาลนี่ 84,000 ปฐมขันธ์แต่เพิ่นสอนย่อๆนั้น1เพิ่นสอนให้หูจักทุกข์คนเกิดมานี่แน่นอนล่ะมันบ่มีดอกสุขนะมีมันก็น้อยไปตามไหวอยู่ซื่อๆเลยเพื่อที่สอนหูจักทุกข์2สอนให้บรรเทาทุกข์3สอนให้พ้นทุกข์อันนี้สูงมากส่วนไม่เพื่อเกิดจะมุ่งไปสู่สาวกที่ออกบวชประพฤติพรหมจรรย์ตามพระองค์จึงจะไปได้พวกมะเฮ้านี่บรรเทาทุกข์ที่เกิดขึ้นนี่ฮ้อนนี่ก็ทุกข์คือกันนี่หนาวก็ทุกข์หิวก็ทุกข์แม่นบ่เจ็บไข้ได้ป่วยทุกข์เบิดเฒ่าแก่ชรานี่ทุกข์เบิด
หลวงพ่อจุคุณบันเทศไปแล้วเนี่ยปลูกกระทุกน้ำกระทุกเพิ่นว่าเนี่ยมันก็แม่นความเพิ่นเนี่ยอันนี้หลวงปู่เจ้าคุณท่านเอาธรรมะคำสอนพุทธเจ้าตัดไว้มาเพิ่นมาเป็นตัวเสื่อมตัวต่อตัวขยายความให้เฮานั่นเข้าใจฉะนั้นเฮาหิวเฮากินข้าวนี่ก็บรรเทาบ่ให้ทุกข์แต่ว่าหิวหายบ่แต่มันบรรเทาย่ำห่อนเกิดขึ้นเฮาไปหาอาบน้ำเอาพัดลมมาเป่ามาวี่อย่างนี้เนี่ยเพิ่นว่ามันบรรเทาแต่ว่ามันบ่หายเด้ห่อนมันก็บ่หายแต่บรรเทาซื่อๆเจ็บไข้ได้ป่วยคือกันเอายามากินมาแก้โรคภัยไข้เจ็บมันหายบ่แต่มันบรรเทาให้อยู่ไปอีกยืดอายุไปอีกแต่พวกมอเฮานี่มันหลงบ่ไม่เข้าใจในสิ่งเหล่านี้หลงธรรมชาติไม่เข้าใจธรรมชาติตัวนี้เป็นสิ่งที่เฮายากที่จะเข้าใจคำสอนพุทธเจ้ามีมากมายก่ายกองมหาศาลแต่ก่อนอื่นให้ญาติโยมทั้งหลายที่มารวมกันปฏิบัติธรรมในมื้อนี้หรือติดตามฟังอยู่ทางบ้านเฮาสิทำบาปอีหยังมาแน่ถึงจะไม่มีปัญหาในการปฏิบัติพระพุทธเจ้าสอนไว้ตัดไว้ในพระไตรปิฎกถ้าบุคคลคนไหนทำกรรม3 ข้อไว้จะสร้างความดีไม่ขึ้นนี่เพิ่นสอนไว้กันกรรมหยังแน่1บุคคลที่ไม่กตัญญูต่อพ่อแม่ผู้บังเกิดเกล้าไม่กตัญญูไม่กตเวทิตาถือว่าทำกรรมจะรู้ก็ตามไม่รู้ก็ตามถือว่าได้ทำกรรมไม่แล้วจะไปสร้างความดีอยู่ในตระกูลไหนก็ตามไม่ขึ้นจะไปสร้างความดีนี้ก็ตามไม่สามารถจะเกิดได้บ่สามารถจะพ้นจากความทุกข์หรือนรกไปได้แบบเดียวกับพระเจ้าสัตตตูที่เพิ่นได้ฆ่าพ่ออยู่ที่เมืองราชคฤห์ออกค้อนออกร่อนในยุคนั้นผลสุดท้ายก็จะได้ย้ายจากราชคฤห์เก่ามาอยู่ราชคฤห์ใหม่ก็เพราะเหตุนั่นเองแต่เจ้าชายอาซาสตุหรือพระเจ้าสัตตตูเนี่ยเพิ่นกัดเข้าวัดเข้าว่าเด้เพิ่นก็เข้าเฝ้าพุทธเจ้าแต่มันทำไปแล้วมันแก้บ่ได้อุปถัมภ์ศาสนาตอนปฐมสังฆายนาเพิ่นก็อุปถัมภ์ใส่บาตรเดินเข้าเฮาเด้แต่เมื่อพุทธองค์ตัดไว้แล้วว่าถ้าใครทำกรรมอย่างนี้จะสร้างความดีไม่ขึ้นมันก็หมายถึงพวกพระเฮาเราท่านทั้งหลายในยุคนี้แห่งหลายแล้วยุคลูกหลวงโก้ขาวโลกกาขอนข่าวพ่อนสิบ่มีค่านี่ตกวางคำสอนองค์สุเนตพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสิถอยเข่าใส่มุมอันนี้มันมาถึงยุคพวกมะเฮาแล้วสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นในสังคมจิตใจมนุษย์สาโลกข้อที่2กรรมข้อที่2ก็คือบุคคลที่ไม่ซื่อสัตย์ตัวเองและบุคคลอื่นหรืออีกหน่อยหนึ่งเพื่อเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิบุคคลที่บ่ซื่อสัตย์ตัวเองและบุคคลอื่นนั้นจะสร้างความดีไม่ขึ้น
เป็นสิไปสร้างบุญสร้างกุศลก็บ่ขึ้นนี่ตัวที่สองข้อที่สามบุคคลที่จ้วงจับพระพุทธศาสนาและพระอริยเจ้าซึ่งเป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบวพระบวโยมถ้าผู้ใดคิดประมาทจาบจ้วงมินประมาทลบหลู่เพิ่นเขียนไว้ลบหลู่พร้อมเด้จะบำเพ็ญบุญบารมีบ่เกิดบ่ว่าถึงความดียังต่างเกิดสิบ่เกิดก็อยู่ได้ทำได้ตายในพระศาสนาแต่ไม่เกิดนี่เฮาพากันทำความเข้าใจพระพุทธเจ้าทรงสาวกออกไปเผยแผ่ธรรมะก็คือก็ออกว่าสัพปาปัสสะกระนังให้เฮาบ่ให้คนเฮาทำหลายไม่ทำบาปทั้งหลายทั้งปวงกันไปเรื่อยสอนไปเรื่อยปานนั้นเด้เพิ่นกันภิกษุสงฆ์ไว้โอวาทปฏิโมกข์ข้อแรกกันไปเลยแต่ว่าปานนึงคนเฮากันเห็นบัดเหมือนบาป3ข้อนี้เป็นหยังจึงไปสร้างความดีเป็นหยังบำเพ็ญบุญกุศลบ่ขึ้นเพิ่นเปรียบเทียบไว้เหมือนกับคนตกหลุมลึกคนตกหลุมลึกนี่ยากที่สิปีนขึ้นไม่สู่ปากหลุมใดเพราะมันลึกไม้มันก็ยืนบ่ถึงมือมันก็ยืนบ่ถึงเชือกมันก็ยืนไม่ถึงเพราะมันลึกคำว่าลึกก็คือมันบ่ถึงนั่นแหละพระเจ้าพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์พยายามจะบอกจะสอนดึงผูกมะเฮาให้พ้นให้ดึงขึ้นมาสู่แต่ก็มันไม่ถึงนี่ต้องระมัดระวังอย่าพึ่งว่าเราเก่งนะพระเจ้าพระสงฆ์เราไม่แต่ญาติโยมคือกันเรื่องพระศาสนานี่อย่าคิดว่าเขาเก่งอย่าว่าเราเข้าใจว่าเรารู้ถ้าโยมหู้แบบพระหู้โยมก็ออกบวชถ้าหู้แบบโยมหู้เราก็ไม่ทำบาปคนจำนวนมากมายมหาศาลแต่เพราะมันไม่รู้มันถึงสร้างบาปถ้าหู้คือบอกว่าเฮาหู้นี่หู้อีดีนี่มันบ่ทำบาปเด้อคนเฮาเพราะแต่มันก็เปรียบเสมือนว่าถ้ามันไกลจากโลกมนุษย์ไปแล้วไกลจากภูมิที่เป็นมนุษย์แล้วโอกาสที่จะกลับมาเป็นมนุษย์อีกเนี่ยมันน้อยเพิ่นเขียนไว้ก็แทบว่าบ่มีเลยนะครูบาอาจารย์เทศน์อบรมสั่งสอนไว้ว่ามันบ่มีเลยไกลแล้วก็ไกลไปเรื่อยนะไกลเป็นหนาคือหัวเหือออกจากท่าพุ่นว่านะถ้าก็เปรียบเทียบไปขนาดนั้นที่ครูบาอาจารย์เพิ่นบอกเพิ่นสอนเฮาทั้งหลายแนะนำพร่ำสอนทั้งหลายนั้นนะบ่อยเฮาไปตกหลุมบาปหลุมกรรมหลุมเวรมันลึกมากมันช่วยไม่ได้จริงอยู่คำสอนพุทธเจ้ามีคุณมากมายมหาศาลมากนี่จนนับบ่ถ้วนนะย่อมาได้ 84,000 ธรรมขันธ์แต่พระพุทธเจ้าซอยเฮาบ่ได้เด้แม่ว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าพุทธเจ้ามีฤทธิ์มีสติปัญญามากในโลกทั้ง3ในโลกทั้ง3นี่เพิ่นมีมันเหนือมนุษย์สาโลกเทวโลกพรหมโลกพุทธเจ้าเนี่ยท่านเหนือมากเนี่ยแต่ไม่สามารถสิซอยคนดังต่อไปนี้บ่ได้1บุคคลที่ยังไม่เกิดพุทธเจ้าซอยบ่ได้ธรรมะก็ซอยบ่ได้2บุคคลที่เกิดมาแล้วพบพุทธศาสนา
แต่ไม่เลื่อมใสไม่ศรัทธาไม่สนใจพบพระเจ้าพระสงฆ์ตัวแทนวัดว่าศาสตร์ไม่สนใจย่างไปพบพระนั่นอันนี้ก็พระพุทธเจ้าก็ช่วยไม่ได้ 3. บุคคลที่ตายแล้วเม้นจะสอนธรรมะเบื้องต้นก็ซอยบ่ได้คนตายไปแล้วไผเห็นคนตายมาใส่บาตรเนี่ยไผเห็นคนตายคือมานั่งไหว้พระเนี่ยมาสมาทานศีลเนี่ยมันไม่มีเลยยังดีนะพุทธองค์คุณยังมาสอนไปว่าคนเฒ่าคนแก่นี่ก็ซอยบ่ได้เพิ่นยังแต่เพิ่นสิว่าแต่เพิ่นบ่ว่ามันพอบางคนมันก็พอได้อยู่เพราะมันอยู่ที่จิตนี่เฮาต้องหูจักพวกหมู่เฮามันก็บ่ทันตายแต่ว่าบางคนมันก็บ่ได้สนใจแต่นั้นเฮาอย่าทำโตให้เสียโอกาสในเรื่องสร้างความงามความดีบำเพ็ญบุญบารมีใส่เจ้าของข้อที่ 4ข้อที่ 4เป็นว่าพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ที่อุบัติขึ้นในโลกใบนี้ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงวิบากกรรมของมนุษย์สาโลกได้ฉะนั้นพวกมะเฮาถ้าเฮาทำซัวมาแล้วมันก็แก้วได้เหมือนกับคนตกหลุมลึกอย่างที่กล่าวมาแล้วในเบื้องต้นพระพุทธเจ้าบ่สามารถเปลี่ยนแปลงวิบากกรรมที่เฮาทำไว้กรรมที่เฮาสร้างไว้ที่เฮาไม่ได้พระเจ้าซอยบ่ได้เด้พระองค์มีเมตตาอยากซอยเฮาแต่มันก็ซอยบ่ได้คือญาติโยมทำผิดลูกหลานทำผิดไปติดคุกติดตารางนี่เฮาผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็ยังซอยบ่ได้เพราะมันผิดครูบาอาจารย์ก็ซอยบ่ได้มันผิดก็ต้องปล่อยให้ไปติดคุกติดตารางนี่คือเปรียบเทียบให้เห็นชัดๆเฮาตกโอปนัญญิโกน้องก็มาใส่ใจเฮาเบิ่งบัดถ้าใจเรามันทำผิดแล้วมันจะแก้ไขได้ไหมอย่ามากก็บอกให้กำลังใจเถอะนะเพิ่นได้บอกได้ว่าความชั่วบ่เฮ็ดดีบ่เฮ็ดด้วยสิเดียวกลัวนั่นเฮาต้องทำความเข้าใจญาติโยมทั้งหลายนะอย่าพากันไปเข้าใจผิดสิไปไหว้บ่อนอันนั้นอันนี้นี่พระพุทธเจ้ายังซอยเฮาธรรมะคำสอนพระเจ้ายังซอยเฮาบ่ได้เด้บางอย่างเพราะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงวิบากกรรมของมนุษย์ได้นี่แต่ภาคทางท่วมเข้าใจสิเฮ็ดหยังสิซอยหยังทำหยังนั่นให้ภาวนาเบิ่งซะก่อนมันจังสิไปได้จังสิบ่หลงทางมันจังสิปงสิว่างว่านี่เป็นกรรมของสัตว์โลกเป็นกรรมของเจ้าทำกรรมมาแล้วก็ต้องรับกรรมไปให้เราพูดอย่างนี้ใจเราก็จะสบายขึ้นวัตรูกูร้านกูเชื่อไปไหนกับว่ารูกูร้านกูมันไม่ได้มันผิดแบบนั้นนะเพราะเขาทำกรรมตัวเนี่ยแม้แต่พุทธเจ้าเก่งกว่าพ่อก็แม่เก่งกว่าเฮาก็ยังบ่สามารถที่จะไปช่วยมนุษย์เช่นนั้นได้เฮาต้องเข้าใจถึงสั้นนั่นคือข้อต่อไปธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่สามารถถ่ายทอดเป็นภาษามนุษย์ให้คนเข้าใจได้ทุกข้ออาจข้อธรรมเว้นไว้แต่จะต้องปฏิบัติตามข้ออาจข้อธรรมนั้นๆจึงจะเข้าใจนั่นเพิ่นสอนในเฮ็ดนำทำตามในบ่ให้ฟังที่ซื่อบ่ให้เด่นที่ซื่อนั่นน่ะโตสุดท้าย
ตัวสุดท้ายก็หมายถึงว่าพระธรรมคำสอนปัญญาของพระพุทธเจ้ามีมากมายมหาศาลธรรมะคำสอนเจ้านี่หรือปัญญาของพระพุทธเจ้านี่มีมากมายมหาศาลแต่จะไม่เกิดประโยชน์กับคนที่ไม่มีวาสนาต่อเราคือบ่เห็นประโยชน์กับเพื่อนนั่นเองเปรียบเสมือนฝนตกในจักรวาลนี้จะมากมายมหาศาลก็ตามแต่จะไม่เกิดประโยชน์กับหญ้าที่ไม่มีรากนั่นเพิ่นสอนไว้เหมือนกับบุคคลที่เกิดมาในโลกนี้ไม่มีบุญวาสนาต่อเราพระตถาคตก็จะไม่เกิดประโยชน์เหมือนกับหญ้าที่ไม่มีรากและได้น้ำฝนฉันใดก็ฉันนั้นถ้าเฮ้าฟังขวาดกว่าถ้ำเหนียวจะเข้าใจว่าคนที่จะเข้าใจในธรรมะคำสอนจิตใจนั้นมันก็จะหายากน้อยมากแต่มันก็มีฉะนั้นเฮาอย่าทำโตเฮาเป็นคนไร้บุญวาสนาจากพระศาสนาซึ่งแต่มาเคยเว้าเคยสอนเคยแนะนำคนมันก็จะไปตรงกับข้ออาจข้อธรรมข้อแรกที่อาตมาเว้าว่าเฮาทำกรรมชั่วอีหยังไว้ล่ะมันจะทำความดีบ่เกิดนั่นคือเป็นคนไม่กตัญญูต่อพ่อแม่มันจะไปพุ่นนี่แหละบุญวาสนาอยู่ใกล้ตัวเราก็คือพ่อแม่รองจากครูบาอาจารย์เฮาบกพร่องต่อหน้าที่ม่วนมุนีบ่ถามบ่บกพร่องต่อหน้าที่ม่วนมุนีมันก็ไปได้สวยได้งามแต่ถ้ามันบกพร่องสิ่งนั้นนี่แล้วมันก็บ่เกิดประโยชน์อย่างสำหรับเฮานี่แต่เมื่ออดีตที่มันผ่านไปแล้วนั้นมันแต่เฮากับพุทธเจ้าเพิ่นก็ยังให้กำลังใจเฮาให้เอาปัจจุบันตั้งแล้วไปสู่อนาคตที่ดีอดีตชาติที่ผ่านมามันแก้ไขบ่ได้หรืออดีตที่ผ่านไปมันแก้ไม่ได้ปัจจุบันชาติฮู้ว่ามันดีมันชั่วเฮาก็สร้างแต่ความดีเพื่อให้อนาคตชาติมันไปสู่ทางที่ดีนี่เฮากำหนดชีวิตของเฮาได้แน่นอนบ่ต้องไว้บ่ายว่อนทั้งหลายเลยฉะนั้นการที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ร่วมสั่งสอนเพิ่นสอนให้เฮาทำดีสอนให้เฮาทำถูกต้องหลวงปู่ชาสอนไว้เพิ่นบอกว่าผมบ่ให้พวกท่านเก่งหรอกเพิ่นว่าหลวงปู่ชาเพิ่นสอนไว้เด้ผมบ่ให้พวกท่านเก่งหรอกแต่อยากให้พวกท่านทั้งหลายนั้นถูกต้องนี่คำพูดของปราชญ์บัณฑิตเพิ่นญาติโยมคือไหนพระเจ้าประสงค์เฮาทั้งหลายคือกันการประพฤติปฏิบัติของเฮานี่บ่ต้องให้เก่งใครมันถูกต้องมันจะไปได้นานได้ดีได้สวยด้วยพระเทวทัตอยู่ในยุคของพระพุทธเจ้าแท้ๆพระเทวทัตเป็นคนเก่งมากแต่พระเทวทัตไม่ถูกต้องผลทุดท้ายพระเทวทัตถูกแผ่นดินสูบนี่คือตำราเขียนไว้ห้องคือบ่พินิจพิจารณามึงพระเทวทัตเก่งแต่ไม่ถูกต้องท่านั้นพระเฮ้าต้องสังวรสำรวมตัวนี้ให้มากๆเดี๋ยวมันจะเป็นกายไปลบหลู่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ลบหลู่พระศาสนาลบหลู่คำสอนของพระพุทธเจ้า
ใกล้ตัวเฮาก็คือรบหลู่พ่อแม่ครูบาอาจารย์นั้นละเราจะเสียหายตรงนั้นนั่นในสายปฏิบัติเนี่ยเขาจะเน้นมากในการเคารพพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นจะเคารพสอนในความเคารพเห็นแล้วสวยงามดูดีแต่ครูบาอาจารย์ว่าอย่างต้องฟังอาจารย์ก็คือผู้เกิดก่อนผู้อยู่มาก่อนสืบทอดกันมาผู้ใดเกิดก่อนเฮาผู้นั้นเป็นครูบาอาจารย์แนะนำคำสอนเฮาบ่ได้บวชมาเพื่อสิมาติสินนินทาครูบาอาจารย์เราไม่ได้บวชมาแข่งครูบาอาจารย์เราบวชมาเพื่อที่จะปฏิบัติตามคำสั่งคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือตามคำสอนพระพุทธเจ้าการกระทำการปฏิบัติของเฮาเราท่านทั้งหลายอย่าให้เป็นวิสภาคต่อพระศาสนาหรือเป็นวิสภาคต่อคำสอนพุทธเจ้าท่านเฮาต้องกันต้องกองคำสอนพระเจ้ามันจะมีตัวกันตัวกองไว้เรียบร้อยดีงามมากที่สุดในบรรดาคำสอนนี่ถ้าเฮาศึกษาเบิ่งคักๆยิ่งปฏิบัติก็ยิ่งเห็นยิ่งเข้าใจพระเจ้าตรัสไว้อีกคนหนึ่งว่าปัญญาของพระตถาคตไม่สามารถให้ได้อยากได้ต้องปฏิบัติเราเองแล้วท่านจะเกิดปัญญาตามตถาคตพระพุทธเจ้ายิบปัญญาให้เฮาบ่ได้นี่แมวยิบท่านยิบศีลให้เฮาบ่ได้พระพุทธเจ้ายิบภาวนาให้มันแต่พระองค์บอกได้สอนได้สอนให้ไม่ออกใส่ท่านไปให้ท่านได้สอนพอออกไม่ออกเข้าให้มีศีลได้สอนพอออกไม่ออกเข้าให้พากันภาวนาได้แต่เอาให้ไม่ได้นี่คือมันตัดไปเรื่อยว่าเพิ่นให้เฮาบ่ได้ธรรมะของตถาคตปัญญาของตถาคตให้กันไม่ได้อยากได้ต้องปฏิบัติเอาเองครูบาอาจารย์ทั้งหลายสั่งสอนว่ามากคือกันบัดเฮ็ดเอาทำเอาให้ได้ยิ่งปฏิบัติมากยิ่งสู้มากยิ่งทนยิ่งมากมันก็ยิ่งเกิดมากขึ้นเพราะมันเห็นอย่างไรความทุกข์ความยากความลำบากความขัดสนต่างๆให้เกิดปัญญาแก้ไขความสะดวกสบายมันสิกบหัวมุเจ้าเนี่ยเด็กน้อยกูมือเห็นมันสิเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเป็นบ่ล่ะเฮ็ดให้อ่อยเป็นบ่มันบ่เป็นแล้วมันเกิดมาพวกมุเจ้าไก่มันความสะดวกสบายด้วยเห็นบ่ฉะนั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ต้องฝึกพระเน้นเดี๋ยวก่อนให้ไปอยู่ป่าสะให้ไปเดินธุดงค์ให้ไปอยู่น้ำถ่ำน้ำผู้เพื่อที่ฝึกจิตใจให้เข้มแข็งห่าวหาญกูมือนี่มันมีบ่ระบาดมันเหลือแต่ซากมันบ่นี่แหละไก่ป่าอยากก็เป็นไก่บ้านผ้ากันดานแต่ทางผิดเศรษฐกิจเงินใบเศร้าข่าวบ่มีพอดีมันจะเกิดขึ้นไก่ป่ากับหมายถึงพวกมะเฮาพระป่าทั้งหลายเฮ็ดหยังทำหยังบ่สำรวมสังวรในคำสั่งคำสอนของครูบาอาจารย์ไม่คำนึงถึงพระธรรมวินัยก็เฮ็ดไปตามความอยากนั่นแหละไก่ป่าอยากว่าเป็นไก่บ้านพระกันดานแต่ทางผิดต้องระวังดีๆตัวนี้เป็นไงโมเมนต์หายเด้โมเมนต์บ้านนั้นนะแต่ชี้เหตุผลให้ฟังรักษาห้อยครูบาอาจารย์ใดขอวัดปฏิบัติทั้งหลายก็ฝากไว้กับลูกศิษย์หลานศิษย์ทั้งหลายเหมือนกับคำสั่งคำสอนความงามความดีของพ่อแม่ก็ต้องฝากไว้กับลูกกับหลานตัวพ่อแม่เลี้ยงลูกหวังกินเหือกินแห้งนี่คือครูบาปราชญ์อีสานเฮาสอนไว้ครูบาอาจารย์เลี้ยงลูกศิษย์กับเพิงผีเพิงไข่หรือว่ามันโมแมนก็จะเห็นพระองค์หนึ่งมีศรัทธาบวชในพระศาสนาฝึกอบรมสั่งสอนให้ได้มันโมเมนของง่ายเด้ใส่ทุนมหาศาลปานใดก็บ่ได้
ภายนอกไม่ออกทรัพย์ภายนอกไม่สามารถที่จะทำได้ต้องใส่ทรัพย์ภายในคือสติปัญญาจึงจะสอนลูกศิษย์ลูกหาได้เพื่อที่ประคับประคองอยู่ในศาสนาให้ท่านเห็นโทษในโลกใบนี้เหมือนคนเฮาเห็นทุกข์มันจึงสิพ้นทุกข์ได้เห็นทุกข์แล้วบรรเทาทุกข์ได้แล้วก็จึงสิพ้นทุกข์ได้ถ้าบ่เห็นทุกข์บรรเทาทุกข์บ่ได้ถ้าบ่เห็นโทษของทุกข์มากมายไกลกองก็ไม่สามารถที่จะพ้นทุกข์ได้จะไปไหว้บ้อนหยังก็สร้างเพชรหยังก็ตามนี่คือความจริงมันเปลี่ยนถึงสั้นแต่พวกมาเฮาหูซ้ำไหนบ้างในเมื่อพระเจ้าประสงค์เฮาทั้งหลายและก็ญาติโยมทั้งหลายที่ตั้งตัวมาเป็นปราชญ์เป็นบัณฑิตทั้งหลายนะในยุคนี้บารมีศาสนาของพระโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้ายังปกคลุมแผ่อยู่จะไม่มีปัจเจกพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลกใบนี้นี่คือบารมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังคุ้มยังแผ่บารมีอยู่พระปัจเจกพุทธเจ้าไม่สามารถเกิดขึ้นได้การประพฤติปฏิบัติของพระของเน้นของญาติของโยมคือกันไม่สามารถบรรลุธรรมเองได้นอกจากจะฟังธรรมคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือฟังคำสอนพุทธเจ้าซะก่อนหรือสาวกเพิ่นซะก่อนในเมื่อพุทธเจ้าบ่มีแล้วเขาก็ต้องฟังจากสาวกเรียกว่าเราเป็นสาวกเวไนยถึงจะหูจักดีจักชั่วได้สิมาให้หูทำเองนั่นเป็นไปไม่ได้มีพระพุทธเจ้าองค์เดียวที่ตรัสรู้เองโดยชอบสาวกเลิศประเสริฐไว้ก็ตามก็ต้องฟังธรรมก่อนฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าก่อนฟังธรรมจากสาวกก่อนถึงจะบรรลุธรรมได้ถึงจะหูเรียกดีจักชั่วถ้าองค์ใดว่าเฮาตรัสรู้เองเห็นเองนั้นผิดบารมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังแผ่คุ้มอยู่นี่บุคคลที่จะตรัสรู้เองนั้นเป็นไปไม่ได้นอกจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์สั่งสอนก่อนถึงจะตรัสรู้ได้ถึงจะบรรลุธรรมได้นี่คือครูบาอาจารย์เพิ่นสอนไว้มาตลอดมื้อนี้ก็แต่เพิ่นสิเขียวสิเข็นเฮาเพิ่นสิพาพระธรรมให้หยังมากมายตะกรอกเรือบ่ก็ย้อนเพิ่นเห็นเหตุเห็นผลแล้วเพิ่นจึงเอามาสอนเฮาเราท่านทั้งหลายญาติโยมคือกันแต่บ่เห็นความชั่วบ่เห็นความลำบากสิสอนลูกสอนหลานได้จังได๋คันเฮาเฮ็ดบ่ดีทำบ่ดีมีปัญญาสอนลูกให้ถูกทางได้บ่มันเป็นไปบ่ได้ขนาดเฮาพาเฮ็ดในสิ่งถูกต้องดีงามตอนลูกหลานยังไม่เข้าใจยังไม่ใส่ใจนั่นคือหยังเขาเก่งแต่เขาไม่ถูกต้องนี่คือครูบาอาจารย์เป็นห่วงเฮาถนัดเรื่องพวกนี้ห่วงญาติห่วงโยมห่วงพระเจ้าประสงค์คือกันใจมนุษย์มันอยากเก่งแต่ความถูกต้องไม่อยากทำบ่เคยอยากเผยแผ่ในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์สิ่งที่ควรเปิดเผยแล้วจะเจริญแล้วมีประโยชน์หนึ่งแสงพระจันทร์ถ้าเป็นแจ้งคือว่าวิเวกยังมาบังสวยงามเป็นหมดไม่ออกสองแสงพระอาทิตย์ถ้าบ่มีพระอาทิตย์นี่เขาเห็นหน้าบ่ได้ไม่ออกกายเป็นไม่แข็งเลยตายรู้แล้วไม่ยั่งแล้วคนแสงพระอาทิตย์ต้องเปิดเผยถึงจะเจริญในโลกใบนี้อันตัวที่สองตัวที่สามพระธรรมวินัยต้องเปิดเผยต้องแสดงออกมันจึงจะเจริญหุ่งเฮืองได้ในศาสนานี่เรากล้าบ่ละบัดนี้บ่กล้าแสดงพระธรรมวินัยไหมผู้เจ้าตัดไว้เลยนี่ต้องสามอย่างนี่ต้องเปิดเผยมันถึงจะมีจึงจะเจริญได้มันแสงพระจันทร์หนึ่งแสงพระอาทิตย์หนึ่งแสงแห่งพระธรรมวินัยหนึ่งมีแค่นั้นพระพุทธเจ้าตัดไว้
สิ่งที่เปิดเผยและไม่เจริญเพิ่นห้ามบ่ให้เปิดเผยห้ามไม่ให้บอกไม่ให้สอนหนึ่งมนต์และคำสอนของพราหมณ์ห้ามบอกห้ามสอนห้ามเรียนสองมิจฉาทิฏฐิหรือความชั่วของตัวเองไม่ควรเปิดเผยเพราะจะไม่เจริญเลยตัวที่สองตัวที่สามร่างกายสตรีเพศไม่ควรเปิดเผยถ้าเปิดเผยแล้วจะไม่ดีเลยเพื่อตัดไปสิ่งซี่แต่คนกูมือมันแมนบ่แบบเอาความเก่งเนี่ยเห็นบ่มิจฉาทิฏฐิก็คือความเก่งเนี่ยมาอวดมาโอ้กันนะสงครามรบล่าข่าฟันกันกูมือกันบ่ยังเด้มาอวดความเก่งแท้น่ะต่างคนต่างเก่งน่ะต่างคนต่างมีความหูโซกกันอยากเป็นใหญ่ตกลงกันบ่ได้จึงแพ้หมางแตกหนีเพิ่นว่านี้คือมันจะเกิดขึ้นคำสอนพระเจ้าเพิ่นทำให้ถูกต้องเพิ่นบ่สอนให้เก่งไหนพระพุทธเจ้านางวิสาขาต้นแบบของอุบาสิกาเฮาอ่านประวัติเพิ่นศึกษาประวัติเพิ่นที่พระเจ้าพระสงฆ์พระพุทธเจ้าสาวกทั้งหลายสรรเสริญเพิ่นเสมอต้นเสมอปลายนางวิสาขานางวิสาขาไม่เก่งนะโยมแต่นางวิสาขาทำถูกต้องพระพุทธเจ้าอรหันต์เจ้าทั้งหลายยกย่องสรรเสริญนางวิสาขานางวิสาขาพระพุทธเจ้าดับขันธ์ปรินิพพานนางวิสาขาอายุแค่40กว่าปีเท่านี้เมื่อพระเจ้านิพพานนางวิสาขาอยู่มาอีก70ปีพุ่นตัวไม่ออกเพิ่นจึงละสังขารพุ่นประคับปกครองศาสนาประคับปกครองอุบาสกอุบาสิกาไว้เพิ่นตัวเพิ่นประวัติเพิ่นธรรมดาบ่ความงามความดีเพิ่นนี่พระเจ้าแผ่นดินเสด็จไปเบิ่งพุ่นเด้แต่ว่าประวัติเพิ่นบ่เก่งนางวิสาขาแต่พระธรรมถูกต้องนั่นเฮาจึงเอามาเปรียบนางวิสาขากับเป็นบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันแต่อายุ7 ขวบหลวงพ่อเจ้าคุณบอกไปแล้วเมื่อคืนนี้เพิ่นก็ทำตัวแบบนั้นเลยถ้าเฮาต้องมาเบิ่งเนื้อหามันว่าวิสาขานี้ท่านไม่เก่งแต่ว่าถ้าทำถูกต้องพระเทวทัตจึงเป็นพระเจ้าประสงค์บวชมากัมพูชาเจ้าเด้พระเทวทัตเก่งแต่ไม่ถูกต้องผลสุดท้ายแผ่นดินสูบยันติกรรมมันอันนี้เบื้องต้นท่านการประพฤติปฏิบัติเฮาการทำการสร้างการบำเพ็ญบุญบารมีเฮานะบ่ต้องให้มันเก่งดอกไม่ออกให้มันถูกต้องถูกต้องก็คือหยังให้มันมีศีลนั่นน่ะท่านอย่างเดียวเห็นบ่โรงท่านเกิดมากมายมาเฮ็ดอยู่นี่นะกันเน้นนึงล่ะไม่นั่นคือมีคำสอนพระเจ้าละกันในท่านแต่ว่าการให้ทานยังป้องกันตัวเองไม่ได้ยังบ่เบิดเด้คนไหนท่านไปติดคุกบ่ติดตกนรกบ่ตกเอาคือว่าองค์สันหลวงพ่อปฏิว่าได้บัดเจ้าให้ท่านอยู่เจ้าไปรับของเขานี่ก็จับได้ก็ติดคุกแม่นบ่เจ้าให้ท่านอยู่เจ้าไปสอบไปสวนเขาก็จับได้ก็ติดคุกเห็นบ่เจ้าให้ท่านอยู่เจ้าไปฆ่าเขานี่มันก็ติดคุกเลยพระซอยได้บ่ล่ะก็ยังบอกว่าพุทธเจ้าไม่สามารถเปลี่ยนแปลงวิบากกรรมของมนุษย์ได้เขาบอกให้ฟังไปแล้วเห็นบ่ความชั่วนี่ไผทำแล้วพุทธเจ้าเปลี่ยนแปลงบ่ได้เด้แต่ว่าให้ละได้ให้ละให้ถอนถอยออกอย่าไปทำอีกนั่นพุทธเจ้าสอนแบบนั้นเด้แต่พวกโมเฮาน่ะอย่าให้มันเป็นจังซั่นเฮาต้องเข้าใจอย่าพากัน
มีแต่ความคิดมีแต่ความเก่งแต่ไม่มีความถูกต้องอันตรายท่านการฟังเทศน์ฟังธรรมจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็คือป้องกันไม่ให้เราเก่งแต่ให้เราถูกต้องบ่ได้ไปโอ้ไปอวดอาตมาอยู่นี่มากราบหลวงปู่เพิ่นตลอดในพรรษาแต่หมายหลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่หลวงปู่ถอนเพิ่นกราบเพิ่นตั้งแต่ข้าวเพิ่นยังพระหนุ่มอยู่บ้านไปวัดสมานุสรณ์เพิ่นหลาย10 ปีผ่านมาแล้วก็บ่เคยกราบเพิ่นก็คุยกันไปธรรมดาตามเฮาเป็นพระผู้น้อยไม่เคยบ่คิดสิมาเทศน์มาแสดงโอ้อวดไม่มีแต่ก็มาเคารพครูบาอาจารย์ด้วยธรรมด้วยวินัยนี่คือเฮาต้องเฮ็ดจังซั่นมันยังพอกันเว้ากันฮู้เรื่องอยู่ตราบใดยังมีข้อวัดปฏิบัติของพ่อแม่ครูบาอาจารย์อยู่ยังมีข้อวัดปฏิบัติของหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นอยู่เว้ากันฮู้เรื่องเด้คันบ่มีเบิ่งฮู้เรื่องบ่บอกกันบ่ฮู้เรื่องเป็นหยังบ่ฮู้เรื่องมันต่างคนต่างมีความรู้ต่างคนต่างเก่งไม่ออกเอ้ยมันก็เป็นซั่นแล้วมันก็บ่ต่างคนต่างให้ทำถูกต้องนี่มันบ่ผิดเด้เฮาเบิ่งคำสอนพระเจ้าเพิ่นสอนให้เฮาเฮ็ดหยังมันสิถูกต้องเบิดเลยนะอันไหนมันบ่ดีเพิ่นก็ให้ละให้ทิมอันไหนมันจบมันงามมันดีเป็นประโยชน์ต่อเฮาว่ากันให้สร้างไว้บำเพ็ญไปเฮาเกิดมาในชาตินี้เกิดมาเป็นคนบ่เป็นคนพิการหูตาก็ดีหูจักดีจักสัวจักเผ็ดจักเข้มจักจืดจักจางจักแสบจักอร่อยนั่นคือเป็นคนเฉลียวฉลาดแล้วจะสิไปโทษโอ้ยผู้ขาดปัญญาบ่ได้ผู้ขาบาปร้ายเว้นร้ายเว้าไปก่อนโพดบัดนี้ยังบ่ต้องฮู้จักบาปเจ้าของอีหยังซะเว้าไปก่อนคันว่าบ่เก่งบ่ซั่นเพิ่นบ่ดูไข่ด่าให้จำอยู่3 ปีก็บ่ลืมคันว่าบ่เก่งพุ่นน่ะมาท่องอิติปิโสนี่3 เดือนยังบ่ทันได้อยู่เนี่ยมันเก่งมันบ่ถูกต้องเห็นบ่ดูเคยด่าให้ดูเคยจมให้น่ะว้ายตายก็ยังบ่ลืมอยู่เกินนั่นน่ะสัญญาความเก่งแต่มันไม่ถูกต้องเฮามาฟังพินิจพิจารณาญาติโยมในสิ่งที่เข้าใจท่านั้นให้มันเกิดประโยชน์ในการฟังนั่นแหละครูบาอาจารย์ที่ท่านพูดท่านแสดงท่านแนะนำพร่ำสอนนั่นก็คือบ่อยากให้ญาติโยมไปสร้างความชั่วนั่นเองเฮามีบุญวาสนาเกิดมาพบพุทธศาสนาหลวงพ่อเจ้าคุณพูดตูมก็พูดไปแล้วเมื่อคืนนี้หลวงพ่อเจ้าคุณวัดเลื่อยหลวงนี่เพิ่นนั่งนี่เพิ่นก็พูดถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์เมื่อคืนนี้อาตมาก็มานั่งฟังเพิ่นอยู่นี่ครูบาอาจารย์นี่ท่านจะรบพ่อแม่หลวงปู่พุทธตูมก็เหมือนกันที่จะพูดถึงครูบาอาจารย์ให้เราผู้เป็นสานุศิษย์ทั้งหลายให้สำนึกสำเนียกให้เฮากราบเฮาไหว้อ่อนน้อมถ่อมตนเบิ่งแล้วมันสวยมันงามได้เป็นจังซั่นก็ยังบอกแล้วว่าพระธรรมวินัยของพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่เปิดเผยเป็นอย่างมันจบมันงามพี่น้องกันเฮ็ดไปได้ทำได้เฮามานั่งฟังเทศน์ฟังธรรมอยู่นี่ก็ย้อนพระธรรมวินัยเด้เพิ่นบอกไปแล้วแต่ของญาติโยมบ่ได้ว่าศีลกันเฮ็ดบ่เศร้ามันก็เป็นข้อวัดเป็นโตปฏิบัติการปฏิบัติก็คือญาติโยมเนี่ยตั้งใจเหมือนสิใส่บาตรคู่มือคู่ไปนี่สอนลูกสอนหลานพาพี่เฮ็ดไปน่ะนั่นคือการปฏิบัติในความถูกต้องพระเจ้าประสงค์เพิ่นไปบิณฑบาตคู่มือนั่นท่านปฏิบัติเพิ่นเฮ็ดได้บ่ขาดเลยนะเพิ่นก็ปฏิบัติได้ของเพิ่นเนี่ยน่ะก็เรียกคนนั้นมีข้อปฏิบัติเฮ็ดได้หลายข้อมันก็หลายขึ้นเองมันบัดนี้คือญาติโยมมันเนี่ยวันพระวันเพ็ญผู้ขาสิตั้งใจไปวัดไปสมาทานศีลฟังเทศน์ฟังธรรมเดี๋ยวสิกลับมาบ้าน
ถ้าใครทำได้คนนั้นมีข้อปฏิบัติใส่ตัวเองเขาเฮ็ดทำได้บ่บานความบกพร่องเฮามันสิหลายบาดเห็นบ่นั่งเถื่อเพิ่นโอ้ยหลวงพ่อไปวัดบ่ได้ดอกเด้อวันพระนี่หมอนัดพุ่นบ้านไปพุ่นเขาป้าเขาโรงไปพุ่นบ้านเห็นบ่อันไปก็ได้ยาตัวเก่ามาหันแล้วกายเฮานั่นมันพร้อมสิรับเหตุปัจจัยการแก่การชราแต่ใจเฮาบ่ยอมแต่ผู้ขาบ่คือเก่าผู้ขาบ่คือเก่ามันจะคือเขาจังไหนเจ้าเป็นเด็กหน่อยติปราสาทตบมือใส่มือนึงจักเทื่อนี่ยังสิว่าคือเก่าอยู่หั่นน่ะเว้าบ่คิดปู่ย่าตาทวดเฮาไปไสได้ไปเฝ้าหากมะม่วงเบิดแล้วเจ้าสิบ่ไปเฝ้าหากมะม่วงซอยเพิ่นติคือบ่คิดด้วยจะให้มันคือเก่าได้จังไดเฮามันบ่แม่นอันนี้อายุเฮาเท่าไหร่แล้วการดูแลรักษาก็หักแม่นอยู่หรอกแต่อย่าหลงกระทั่งว่าทิ้งบุญบาปบางคนพลาดโอกาสได้ตั้งใจสิมาปฏิบัติธรรมอยู่วัดหลวงปู่ทรวัดศรีอภัยวันเด่นฮอดมือบ้างดีหมอนัดบ่ได้มาหรอกไปบ่ได้ดอกคุณในบ้านมื้ออื่นเพิ่นก็แล้วมื้อฮื้อมาสิมีหยังบัดนี้ครูบาอาจารย์เพิ่นสิอันนั้นเฮาอยู่บ่ล่ะบัดมั่งสั่นน่ะสิมีหมู่มาเฮ็ดเป็นกำลังจิตกำลังใจกันบ้องสิมันต้องมาร่วมกันตัวพี่น้องญาติโยมเฮานั่นผู้นั้นก็มีบุญหน่อยนึงผู้อื่นก็มีบุญหลายคนก็มีบุญหลายร่วมกันก็มีกำลังใจกันเห็นบ่มันอาศัยกันได้เด้เนี่ยบุญนี่บ่เป็นธรรมดาเด้ให้มันเป็นบุญญาฤทธิ์นี่เจดีย์นี่เกิดได้นี่เจดีย์หลวงปู่นี่เกิดจากบุญญาฤทธิ์หลวงปู่เพิ่นบ่ได้เก่งแต่ท่านทำถูกต้องสอนถูกต้องสร้างเจดีย์ได้ด้วยแม่เห็นบ่นี่ใหญ่ปานใดก็สร้างได้นี่คืออำนาจของบุญญาฤทธิ์พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนไว้ให้มันเกิดบุญญาฤทธิ์เพิ่นบ่ให้เกิดอิทธิฤทธิ์หรอกเดี๋ยวมันสิเก่งแล้วบ่ถูกทางเก่งแล้วบ่ถูกต้องมันสิอันตรายตัวนั้นนะนี่ก็ทำได้ฉะนั้นบุญพวกว่าเฮาพี่น้องท่านไหนมาตุ่มมาห้อมกันก็เป็นบุญญาฤทธิ์เหมือนกันพากันอยู่แต่แม่นอยู่บ้านเฮานอนแล้วแม่นบ่ปันสิมานั่งอย่างนี้แต่การมาทำอย่างนี้เราได้บำเพ็ญเนกขัมมะบารมีมันบ่ได้มีประจำหรอกพี่น้องผู้เจ้าเพิ่นสอนแนวเฮ็ดแนวทำนั่น7มื้อมัน8คำ15คำให้ทำแต่เฮาบ่อยากเฮ็ดบ่อยากทำนี่มันเป็นหยังเป็นเพียงสั้นนั้นนั่นแหละใจคนมันเปลี่ยนเห็นบ่สังคมเปลี่ยนใจคนก็สิเปลี่ยนโลกสิเกิดหมุนเวียนสับเปลี่ยนหน่นล่วงเด่นบ่อีนั่งอันพุทธังธรรมังสังฆังนั่นคนทั้งหลายสิป๋าปล่อยค่อยแต่หาบาทเบี้ยเอาเข้าปัดใส่ถุงนี่คือสังคมในโลกที่มันโล่งขามันโล่งแล้วท่านพระพุทธศาสนาจะอยู่ได้ก็คือคำสอนต้องแนะนำพร่ำสอนเทศนาสั่งสอนพระปัจเจกพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลกนี้มากมายครูบาอาจารย์ที่เป็นอริยบุคคลเกิดขึ้นก็มากมายในประเทศไทยแต่บางท่านบางองค์ท่านไม่บอกท่านไม่สอนนี้ที่มันอยู่มาได้นี่ก็เพราะคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านมีเมตตาสูงมากถ้าจึงอุตส่าห์มาบอกมันแต่ปัญหาเฮาก็ยังบ่สนใจได้พวกมาเฮานี่สิว่าเฮาบ่มืดบ่บอดบ่พี่น้องนี่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในเมืองพุทธศาสนามันขาลงจิตใจคนเฮาก็เป็นคนบวชมันก็หน่อยลงคนที่มันบวชก็มาได้สิมาตอกอิติปิโสพาหงคือจังคือกูมันยากเดี๋ยวสิเป็นแม่ว่านับแต่มือสิซิกเพิ่นน่ะบัดนี่คือคนใจคนมันขาลงเห็นบ่มันแต่อวดแต่เก่งปันครูบาอาจารย์บอกยังไปตีไปวิจารณ์แต่พื้นแต่ตัวเองทำไม่ได้ปฏิบัติบ่ได้ไปตีไปสารพัดสารเพไปตีเข่าคางอ้างเป็นด็อกเตอร์นั่นด็อกเตอร์นี่น่ะหลวงปู่ชาเพิ่นสอนไว้เลยว่าให้ระวังให้ดี
เพิ่นเตือนพวกมหาทั้งหลายที่เรียนหนังสือมาปฏิบัติน้ำพลมาปฏิบัติน้ำผมนี่ตำราทิ้งไปก่อนเพิ่นบอกเลยทิฏฐิมานะเก่งเอาไว้ทั้งนอกเพิ่นบอกมานี่ต้องเสือถ้าบ่เสือบ่เฮ็ดน้ำท่ามตามนิมนต์ผมบ่ได้นิมนต์ท่านมาเด้เพิ่นว่าเด้เพิ่นเอาปานนั้นเด้ไม่บอกพวกมหาทั้งหลายถึงอยู่นะเพิ่นเอาขนาดนั้นตัวเดียวก่อนทิ้งไปเสียก่อนนั่นการศึกษาสูงนี่ถามมันบ่ถูกต้องแล้วก็เหมือนกับอีแห้งมันบินอยู่ถึงฟ้าพุ่นมันบ่มันหากินของบูดของเนาของต่ำแม่นบ่นี่คือสังคมมันจะเกิดขึ้นจิตใจของลูกของหลานพี่น้องเฮาคือกันในบ้านมันจะกลายเป็นเสียมเหี่ยนเวียนหาตั้งแต่ดินแกนมันได้เสียมบ่องตื่นขย่านเต้นใส่ตะโพนคนวันนั้นตีความหมายออกกี่บ่ไม่ออกเข้านะฟังเทศฟังธรรมมากกระดอกกระเดือบวันนั้นหลวงพ่อเฮาเนี่ยหลวงพ่อจังหวัดเฮาเนี่ยใบหลวงเนี่ยเพิ่นเขียนหนังสือดีได้ไม่ออกนะคติธรรมแนวไหนเพิ่นจดได้เพิ่นไปเขียนได้เบิดตัวเพิ่นถนัดทั้งนั้นเพิ่นเขียนได้ไม่อย่างนั้นน่ะฝีใหม่ได้เมื่อเพิ่นสิฝากไว้ในโลกใบนี้แต่คนไม่ค่อยเห็นคุณค่าบ่ใครเผยแผ่ของเพิ่นกติธรรมบางสิ่งบางอย่างกว่าธรรมบางอย่างที่หลวงพ่อเพิ่นเขียนไว้ที่จริงถ้ามีงานเนี่ยต้องพิมพ์แจกบรรณนิดบรรณหน่อยไปก็ดีมันมีคุณค่ามหาศาลมากตัวนั้นนะแต่มาเบิ่งบ่ออกว่าแนวเสียมเหี่ยนเพียนหาตั้งแต่ดินแกนมันว่าเสียมบ่งตื่นขย่านเต้นใจตะโพนก็หมายถึงคนไม่มีสติปัญญามีปัญญาน้อยมีปัญญาหน่อยหาอย่างบัดหาแต่ของมึนเมาหาแต่แนวมันผิดก็มาใส่เจ้าของนั่นแหละแนวเสียมเหี่ยนเบี้ยนหาแต่ดินแกนอันนี้ดีมันดีมันงามมันบ่ไปหรอกดินอ่อนๆดีๆสิปลูกสิฝังให้จบให้ดีไม่เอาสิ่งที่พ่อแม่บอกสอนดีงามไม่เอาสิ่งที่แม่ครูบาอาจารย์บอกสอนดีงามไม่เอานั่นแหละเพี้ยนหาตั้งแต่ดินแกนเสียมบ่งตื่นขย่านเต้นใจตะโพนด้วยกันมันอันนี้เป็นโรงเหล่าโรงสุราเกิดขึ้นมากมายกายกองค้นเสพมากมันหันหลังให้ศีลในถ้ำไปด้วยมันเป็นปริศนาธรรมสอนใจตัวพี่น้องม่วนมื้อนี้แต่เฮาบ่คิดดีซื่อสติปัญญาเฮามันสิตื่นมันสิต่ำมันสิสั่นอันนี้มันบ่เอาวันนั่นแหละแนวเสียมเหี่ยนสิเฟ้นหาตั้งแต่ดินแกนว่าแนวไหนมันบ่ดีบ่งามนั่นหน้าบ่งามมันสิหาใส่ดินบ่ดีมันสิหาใส่จังซั่นน่ะอันดินงามดีๆเฮ็ดแต่เกิดประโยชน์บ่เอาบ่ทำนั่นคือเปรียบเทียบให้ฟังให้เป็นจังซั่นมันจึงดึงยากที่ดึงขึ้นบัดพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเข้าใจในกระแสโลกกระแสธรรมหู้ใจในเหตุในผลต่างๆที่มนุษย์สาโรคเป็นอะไรแต่ท่านก็ต้องทำหน้าที่ในฐานะที่เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าก็ยังดึงไว้มันมีพาเฮาเกิดความเสียหายเกิดมาในวงการพุทธศาสนาวันไหวไปทั่วเด้ญาติโยมนั่นคือญาติโยมขาดมันฟังแล้วต้องใส่ปัญญามันถึงจะถูกต้นดอกม่วงต้นหนึ่งมันงามันเนาหน่วยมันดาวก็สิไปกุมตัดแต่ต้นมันถิ่มบัดนี่บ่คิดว่าหน่วยไหนมันเนาเราเอาถิ่มบ่ว่างาไหนมันบ่ดีก็ตัดถิ่มไปบ่ว่างามันตายน้อยเดียวหน่วยมันเนาบ่กินหน่วยสิไปกุมตัดต้นมันสิก็เหมือนกับญาติโยมทั้งหลายไม่เข้าใจเรื่องศาสนาก็สิไปโทษแต่พระบ่ดีบัดนี้แต่เพิ่นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบให้เฮากราบเฮาไหว้ก็เยอะแยะไปทำไมไม่พูดออกข่าวกันบ่มาปฏิบัติธรรมฉลองเจดีย์ของหลวงปู่ทรเฮานี่ไม่ออกนักข่าวออกข่าวกันไหมมาเฮ็ดกันบ่
นั่นคือใจคนมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยคนเก่งมันเยอะแต่คนถูกต้องมันหายากหาแต่ว่าได้ให้มันผิดกันในบ้านเห็นบ่คนคุยกันจะถือหางขุนนางจะตกขุนนางจะขอทานชาวบ้านจะออกรบศพจะเกลื่อนเมืองมันจะเกิดขึ้นในกระเป็นกันแบบนี้บทสงครามจะเกิดขึ้นเน้นวันนี้มันจะเกิดขึ้นไหนไม่ออกวันว่างเรียนนะมันโมมี่นี่ว่าห่วยเศรษฐีวันไหนก็ถูกได้ไม่ออกนั่นนะนี่แหละว่าขุนนางสิขอทานชาวบ้านจะออกรบมันจะแย่งกันมันจะข่าฟันนั่นแท่งกันนะศพจะเกลื่อนมาพอดแย่งชิงกันสิ่งเหล่านี้พระเจ้าตัดไปแล้วนี่จริงหรือไม่พี่นี่น่าเอาก็แล้วกันจดได้ก็ได้ได้พี่น้องญาติโยมมันจะเป็นความจริงบ่นั่นน่ะเกิดจากคนเก่งแต่มันไม่ถูกต้องมันจะเป็นแบบนั้นไปสงครามที่เกิดขึ้นได้เห็นที่เกิดกันนั้นน่ะมันผ่าอาญาพุทธเจ้าพุทธเจ้าห้ามไว้เลยศีล5 ข้อนี่ให้โลกเข้าพากันปฏิบัติจะพากันไปพาไปฝืนเฮ็ดไปแล้วมันสิผิดกันผ่านการข่าฟันด้านแท่งกันเตือนมัน 2,000 กว่าปีก็เตือนมาแล้วแต่คนมันเก่งเห็นบ่ได้บ้านนี้คิดแต่เรื่องประหัตนั่นคือคนมันไม่ศีลไม่ธรรมจะเอาเป็นแบบเป็นอย่างได้อย่างไรแต่ผลสุดท้ายมันก็สิแห่มันเหยียบพวกโมเจ้าที่บ้านนี่คือหลวงพ่อเจ้าคุณเพิ่นบอกไปน่ะเมื่อคืนนี่คนยิวน่ะที่มาอยู่ประเทศไทยนี่ในหลายเดือนนี่หนีภัยสงครามมาเห็นบ่คนยิวนี่ที่อิสราเอลนี่นะพวกโมเจ้านี่นั่งอยู่นี่100 คนนี่จะสิว่า10 คนเถอะพวกโมเจ้านั่งอยู่นี่100 คนนี่นะความคิดนี่สู่ยิวคนเดียวคิดบ่ได้เลยพุ่นเองประเทศอิสราเอลตั้งมานี่แค่75 ปีเขาเกิดยังเข้มแข็งขนาดเห็นบ่มีประชากรอยู่แค่16 ล้านคนประเทศอิหร่านนี่ตั้งมาเท่าไหร่พี่น้องมัน 4,000 กว่าปีแล้วแม่นบ่หลายพันปีแล้วตัวชาวเปอร์เซียนั่นน่ะหลวงพ่อเจ้าคุณเพิ่นบอกนั่นน่ะมีประชากรเท่าไหร่กลุ่ม90 ล้านพุ่นมันเกิดมาอย่างไหนนั่นน่ะให้ท่านทั้งหลายเห็นนั้นคือเราผ่าอาญาพุทธเจ้าละเมิดศีลพุทธเจ้าบัญญัติไว้เห็นบ่มันจะเกิดสงครามกันไปนะถ้าเฮาบ้างกฎหมายบ้านเมืองไว้ไม่ดีนี่อีกบ่กี่ปีถ้ายิวมาเซาประเทศเฮาอยู่ดีบ่นานกลายเป็นยิวเบิดเลยแหละหลวงพ่อเจ้าคุณบอกไปแล้วเมื่อคืนนี่ผู้ใดฟังเป็นเตือนไปแล้วพวกนี้เป็นคนฉลาดมากทำมาใส่กับความโกงแล้วก็โอ้ยพวกมันเจ้ามันสิอยู่ได้ทำมาใส่ทั้งศีลทั้งธรรมคือเฮามันแมนบ่คนผู้หนึ่งนี่ก่อตั้งประเทศอิสราเอลคนบ่กี่พันคนเด้แม่นเพราะตายในสงครามโลกครั้งที่ 2เยอรมันขาถิ่มบ่แม่นน้อยๆอันนี้นอกเรื่องเด้อก็ไปอยู่ที่ปาเลสไตน์เห็นบ่อาศัยก็อยู่ก็สามารถขยายเป็นประเทศเจ้าของได้เด้นั่นความอดความทนของเขานั่นแต่ว่าที่พูดนี่ไว้ว่านั่นน่ะถ้าหากบ่มีศีลธรรมคำสอนพุทธเจ้าแล้วเนี่ยทุกอย่างเป็นไปได้ที่เราไม่คาดคิดถ้าให้อยู่ในศีลคำสอนจะเป็นอย่างคนทั้งโลกอย่ามาอยู่กับพ่อคำสอนพุทธเจ้าประเทศไทยขึ้นหน้าอยู่อย่างแผ่นดินไหวกับบ่มีภูเขาไฟกับบ่มีเห็นบ่
เกิดเหตุเพศภัยขึ้นจะรุนแรงก็ไม่สามารถเกิดขึ้นในประเทศไทยได้นั้นคือบารมีพุทธศาสนานั้นคือบารมีของพระเจ้าแผ่นดินเขาเคยคิดกันบ่บางคนบางคนบางเราก็ไปดูมินดูแค้นเห็นบ่นะบ้านเมืองเดือดร้อนจะคิดถึงคุณของพระราชาคุณของทหารกล้าจะมีค่าเมื่อประชานั้นมีภัยนี่คือกองทัพเขาเขียนไปแล้วแม่นบ่ในหลวงเพิ่นก็เขียนไปแล้วตัดไปแล้วปราชญ์บัณฑิตคนไทยเฮาก็เขียนไปแล้วแม่นบ่มันมีแต่นั้นฉะนั้นพวกท่านทั้งหลายน่ะจะพากันสอนลูกสอนเต่าเนี่ยอย่าให้เขาเก่งอย่างเดียวพี่น้องญาติโยมเฮาให้เขาทำถูกต้องด้วยทั้งถูกต้องทั้งเก่งแห่งดีแมวญาติโยมเฮาเห็นบ่ถ้าเก่งเนี่ยบ่ถูกต้องหยุดปัจจุบันนี่คนเก่งมันหลายนั่นนะผิดกันเถียงกันโอมามันออกกันมาแต่ครับบ่เป็นตาฟังนี่แหละนะคนเก่งนะให้มันถูกต้องเว้ามวลส่วนฟังดีกว่าแต่มาว่านั่นน่ะถ้ามันผ่ามันเป็นฝืนคำสอนพุทธเจ้าแล้วนั่นแหละภัยพิบัติแล้วพระพุทธศาสนาอยู่ในประเทศไทยได้ก็คือเป็นมาด้วยความลมเย็นเป็นสุขเลยยังอยู่ได้เห็นบ่ก็เพราะศีลพอธรรมทั้งสิ้นได้ญาติโยมทั้งหลายแม่นบ่แต่กูมื้อนี่เฮามันสิเปลี่ยนแปลงไปทางไหนน่ะไปทางลบเด้สังคมเปลี่ยนใจคนก็สิเปลี่ยนนี่มันจะเกิดขึ้นแล้วคนมีธรรมก็จะกลายเป็นคนบ้าในสายตาของคนโง่องค์พุทโธก็สิเศร้าธรรมของพระเจ้าก็บ่มีข้ามาปฏิบัติธรรมนี่ก็ว่าเขาเป็นที่บ้าได้ไม่ออกนะให้เข้าใจสั่นแต่ว่าก็สร้างเถาะเฮาว่าน้ำความดีบ้าน้ำสั่งบุญสั่งบารมีใส่เจ้าของเขาจะเลิศประเสริฐเก่งมันได้ก็สร้างไม่ออกถ้าเขาไปตกหลุมความชั่วเลิกมันก็ขึ้นไม่ได้คือสอนไว้ตั้งแต่เบื้องต้นนั่นเองฉะนั้นหนทางของพวกเฮาเราท่านทั้งหลายนี่คือหนทางเข้าสู่การปฏิบัติครูบาอาจารย์ไปปฏิบัติธรรมให้ทนในสู่เฮาบูชาคุณครูบาอาจารย์เฮาสามารถเสียดกับเพิ่นได้ทำได้ก็ตามไม่ออกกำลังกายเฮากำลังใจเฮามีนิดหน่อยมาเฮ็ดมาทำตามท่านี้ก็ถือว่าเฮายังเดินทางถูกอยู่ความเป็นความถูกต้องเฮายังมีอยู่ก็ยังควรดีใจเด้พี่น้อยให้มันมีคุณค่าสูงม่วนบ่นั่นเด้อฉะนั้นมื้อนี้ได้มาเว้ามาคุยนำเพราะว่าปกติก็สิให้ครูบาอาจารย์เพิ่นเทศนาได้หลายเนาะอาตมาเป็นพระป่านี่เว้าหยังไปมันสิแห้งนั่นนะคือเฮาบ่ได้วันหยังทั้งสิ้นแล้วคันเฮาบ่เว้าไผสิเว้าคันเฮาบ่บอกไผสิบอกเฮาบ่สอนไผสิสอนเฮาก็เฒ่ามาปานนี้แล้วจังมื้อใดเฮาสิร่วมสิคนแม่นบ่นี่คือหลวงปู่เพิ่นที่หลวงปู่ทอดเพิ่นก็โอ้ยพระเทศนาว่าเก่าเป็นตาฟังได้ไม่ออกผลสุดท้ายก็ตั้งจากไปองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เหมือนกันท่านให้พากันภูมิใจเด้อญาติโยมทุกผู้ทุกคนในการเหตุการณ์กระทำตั้งแต่ทานศีลภาวนานี่ไปนี่แหละพากันในท่านมันก็เบิดอยู่ดอกไม่ออกข้าวน้ำทำปลาก็เบิดอยู่ดอกเงินมันก็เบิดแต่กันว่างใจมันมีอยู่เด้เงินเบิดแล้วแต่ขวนถงหักยั่งอยู่ใบมันขูโลนถิ่มลำต้นหักสียั่งโบราณเฮาเพิ่นสอนใบเงินเบิดแล้วขวนถงหักยั่งอยู่ก็เปรียบถึงว่าญาติโยมสั่งน้ำทำบุญมากมายกายกองที่หมดไปนับไม่ถ้วนแต่สิ่งที่อยู่ในใจท่านนึงคือขวนในกำลังใจขวนจิตขวนใจขวนศีลขวนธรรมยังอยู่ในใจของญาติโยมเสมอในเวลาเงินเบิดแล้วขวนถงหักยั่งอยู่ใบมันขูโลนถิ่มลำต้นหักสียั่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่งกะละสังขารมาใน 2,000 กว่าปีแล้วแต่ธรรมะคำสอนผู้ยังอยู่พระเจ้าประสงค์ก็ยังสืบทอดอยู่นั่นแหละ
ใบมันขูโดนถิ่มดำต้นหากสียั่งเฮาประพฤติปฏิบัติดีกินท่านเป็นแบบเป็นอย่างให้ดีแก่งามแก่ลูกแก่หลาน เหมือนกับปู่ย่าตาทวดเทศมาทำมาเฮาเป็นลูกเป็นหลานก็สืบต่อมาและความถูกต้องดีงามเหล่านี้ก็ให้ไปถึงลูกถึงหลานเรานั่นแหละใบมั่นขูโดนถิ่มลำต้นนะจะหักสียั่งแม้นอกสิลมหายตายจากโลกนี้ไปก็ตามแต่ศีลธรรมและคำสอนของครูบาอาจารย์ยังอยู่นั่นแหละความงามความดียังให้ลูกหลานได้กราบได้ไหว้อยู่ก็ยังแม่นเฮาสิไปฝ่อหากมะม่วงเดี๋ยวก็สร้างไม่ออกแต่ว่าลูกหลานเรายังนึกถึงความงามความดีของเขาอยู่นั่นแหละเงินเบิดแล้วขวัญถงหักยั่งอยู่ใบมันขูรนติ่มล่ำต้นหักสียั่งเท่านั้นต่อมาให้วาดมาสมควรแก่เวลาจึงขอยุติเอวังก็มีด้วยประกาศนี้สาธุเอากราบองค์แสดงกราบยังคนยังไม่ทันลุกเลยอย่าไปใจไวสติพร้อมเพียงการกราบพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรากราบธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรากราบสังโฆเมนาพึ่งของเราก็จบไปแล้วนั่นคือพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูนิมิตรสารคุณวัดเทพนิมิตรหรือหลวงพ่อบุญมาวิสารโธแม่ครูบาอาจารย์ทางสายน้องประพงศ์พี่ปรึกษาทีมงานธรรมะอาการิโกถวายเครื่องไทยธรรมลูกศิษย์มารับเด้อ2 อันเลยป่ะโยมผู้ชายคนนึงมาช่วยถวายมาถือมา2 คนเลยถวายพากันอยู่ฟังเทศน์ฟังธรรมเด้อพวกมานนหลวงพ่อได้หลายนะพากันอยู่ฟังเทศน์ฟังธรรมเหมือนกันสกรพุ่นละเด้อพุ่นละจึงเฮาเพิ่นนะอาจารย์รัศมีเพิ่นให้มาสานนำอยู่ได้มื้ออื่นนะผัดบ่ได้อาบาดมานำนั่นก็มันบ่ไม่ออกมานำก็ได้บ่ได้นั่นญาติโยมสาธุพร้อมกันสาธุขอพรหลวงพ่อสั้นรูปต่อไปอาจารย์ดร.สุเทพเตรียมเด้อ55 นาที50 นาทีก็ได้ไม่ดังเนวัจเมนชัตตุสัพเพปุเรนตุสังคปาจันโทปนะโสยถาสพีติโยโควินัสตุมาเทพวัตวันตรายโยสุขีทีคาเปวาตนาสิริสนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังภะเรสาธุจันสมบัติพาโยมสวดอิติปิโสก่อนให้ญาติโยมอีกรออาจารย์ดร.สุเทพเด้อนิมนต์เด้ออิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสวดบูชาหลวงปู่ท่อนเด้อมองพระธาตุด้วยมองพระธาตุแล้วก็สวดสุขโตโลกวิทูอนุเดชหลวงคุณหลวงพ่อพระราชวชิรตุทียังอยู่หลวงพ่อเจ้าจังหวัดวันนี้หลวงพ่อบอกจะอยู่ซอดแจ้งกับโยมสวดไปก็มองพระธาตุไปด้วยโยมหาความปิติอาจารย์ดร.สุเทพนิมนต์นะครับสันทิติโกอาการิโกเอหิกราบหลวงพ่อกันเด้อกราบหลวงพ่อกันปนัยโกปัจจตังเวทิตาโควินโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสิทางจะสาวกสังโฆมีติปฏิปันวัฏธรรมภะวัฏ
ปายธรรมเสียงค่อยไปนิดนึง จิตังจตา ริปุริสายุคานิอัตถปุริสาปุคลาเอ สัพพะคะวะโตสาวก สวดไปนึกไปน้อมไปนึกถึงหลวงปู่ก็เกิดปิติ ปาหุเนย มีพลัง ทักขิเนยโย อัญชลีกาลนิโยอนุตตรังปุญญาเขต ตา โลกาสาติทยันโตโพธิยาโมเรสักกายาวิจโยโหหิชยาจอดับเด้อทีมงานโอบีจอดับปัจจาวิโปกาเลอภิเสสวดไม่ได้ไงเนี่ยปาโมอัญจติสุนักกัตตังกลังสุปภาตังสุดดังๆเป็นลมเป็นแรงแล้วมีรถกู้ภัยอยู่นะใกล้ๆจอดรอเนี่ยพร้อมลงศพขีนังกายกรรมังวาจากรรมัง ปะทัก ขีนัง ปะทัก ขีนังมโน นิมนต์อาจารย์ดร.สุเทพขึ้นธรรมาสน์เลย เต ปะทัก ขีนังปะทักขีนานิกาตาวาละพัน กัตเทปาทักกิเนพนมมือรอไว้เวลาพระครูบาอาจารย์ขึ้นสู่ธรรมาสน์อาจารย์ดร.สุเทพจากสวนธรรมเทพนิมิตรบ้านลาดค้ออาจารย์สอนโรงเรียนวิทยาโรงเรียนพระเนรอยู่ที่ขอนแก่นวันนี้ว่างพอดีถือว่ามาแทนอาจารย์ณรงค์ฤทธิ์อุปรกิจโตพร้อมเพียงกันกราบ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าที่พึ่งของเรา กราบ ธัมโมเมนาโถที่พึ่งของเรา กราบ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา กราบนิมนต์เจ้าข้าเลย นิมนต์เจ้าข้า พร้อมกันกราบนิมนต์ครับ เปิดไมค์อาจารย์แม็ก ก็ขอโอกาสประเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณเจ้าคณะจังหวัดเลยพระมหาเถระทุกๆรูปได้ความเคารพนะโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะธัมโมหะเวรัคคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคัจจติธัมมจาริงสกัจจังธัมโมโสตัพโพติ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ขอถวายความนอบน้อมแด่พระธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ขอถวายความนอบน้อมแด่หมู่พระอริยสงฆ์สาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ขอโอกาสขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเลยตลอดถึงหลวงปู่พระสงฆ์เถรานุเถระ
ท่านอาจารย์พระครูอุดมวรานุวัฒน์ผู้จัดรายการและคณะสงฆ์ทุกรูปด้วยความเคารพขอโอกาสและความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านสาธุชนทุกท่านมาณโอกาสนี้เอามือลงเนาะ ตื่นเต้นอยู่โยม ก็ถือว่าเป็นการปรารภธรรมเนาะได้เข้ามาถือว่าเป็นบุญนะได้เข้ามาวัดศรีอภัยวันซึ่งเป็นวันที่มีความสำคัญเป็นการฉลองพระมหาเจดีย์อันสูงใหญ่นะญาติโยมนั่งฟังธรรมนั่งฟังจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่จบไปก็หลวงปู่บุญมาก็ถวายความเคารพทุกท่านนั่งง่วงหรือยังเนาะโยมยังจะง่วงต่อไปอีกอยู่เนาะเพราะว่าจากนี้ไปน่าจะสว่างขอเสียงของญาติโยมก่อนใครจะตั้งใจว่าอยู่ไปจนสอดแจ้งสาธุใครบอกว่าไม่ไหวแล้วจะกลับแล้วยกมือขึ้นหน่อย ก็ถือว่าเป็นลานธรรมที่ สวยงามอยู่ข้างหลังก็เป็นพระมหาเจดีย์เป็นมหาเจดีย์ก็ผมก็ตามที่ท่านอาจารย์พระครูอุดมวรานุวัฒน์ท่านก็ได้กล่าวก็เป็นคนจังหวัดเลยโยมแต่ว่าเพิ่งกลับมาอยู่จังหวัดเลยไปทำงานไปเรียนหนังสือไปศึกษาไปทำงานอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นตอนนี้ก็เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ที่ขอนแก่นอำเภอบ้านฝางออกจากบ้านไปตั้งแต่ปี 2534 ตอนนี้ก็มาที่บ้านเกิดมาสร้างอยู่ที่วัดโพนสว่างบ้านลัดค้อชื่อว่าสวนธรรมเทพนิมิตรเพิ่งก่อเพิ่งสร้างได้5 ปี5 ปีโยมถวายที่มาก็สร้างศาลาทางไปอำเภอท่าลี่ก็จากนี้ไปก็18 กิโลไม่ไกลญาติโยมก็คงจะเคยไปมาแล้วก็มีเนาะวันนี้ก็ถามได้ก่อนว่าเรานั่งฟังมานี่เราได้อะไรมั่งหลวงปู่ก็เทศในเรื่องของหลักธรรมข้อคิดปฏิบัติตั้งแต่ตอนหัวค่ำเรามีจำอะไรได้มั่งบรรลุแล้วไปบรรลุแล้วหรือยัง ใกล้แล้วใกล้จะถึงฝั่งหรือยังใกล้จะถึงฝั่งที่เราตั้งใจไว้ว่าเรามานี่เรามาเพื่ออะไรเรามาเอาหรือว่ามาละเรามาละอะไรได้มั่งมาเห็นตัวตนหรือยัง บางคนนี่ได้ยินว่ามีงานใหญ่ๆนี่เตรียมตัวแล้วจะไปกินไปทานนะแต่บางคนไม่ได้ไปกินไม่ได้ไปทานไปกินอย่างเดียวกินแล้วก็กลับนี่เรียกว่าคนนั้นมีต่างหน้าหลายตาเนาะนี่เรียกว่าคนแต่ว่าคนกับมนุษย์เนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงโยมพอเข้าใจไหมหลวงพ่อพุทธทาสท่านได้รจนาหรือว่าทำเป็นคำกรของคนกับมนุษย์มีความแตกต่างกันยังไงคนเพิ่นว่าคนแปลว่าวุ่นวายใช่ไหมมาจากคอควายและนอหนูมาจากความวุ่นวายยิ่งวันนี้ยิ่งวุ่นวายน้ำมันไม่มีเติมก็ยิ่งวุ่นวายไปไหนก็ไม่มี น้ำมันที่จะเติมมันวุ่นวายไปทั่วโลกนี่ก็คือคนเนาะทำไมพระพุทธเจ้าถึงมาตรัสรู้เพราะว่าคนมันเกิดขึ้นเยอะคนเกิดขึ้นเยอะแล้วทีนี้มาสอนให้คนเป็นมนุษย์ที่คุณโยมได้มาฟังอยู่ที่นี่ทั้งคุณแม่ชีด้วยหลายๆท่านท่านได้กล่าวบทไว้ว่าเป็นมนุษย์
เป็นหรือเป็นคนเป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูงเหมือนหนึ่งยูงมีดีเท่แววคนถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคนย่อมเสียตนย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมาใจสะอาดใจสว่างใจสงบถ้ามีครบคนเรียกมนุษย์เพราะทำถูกพูดถูกทุกเวลาเปรมปีดาทุกคืนวันสุขสันต์จริงใจสกปรกมืดมัวและร้อนเล่าใครมีเข้าควรเรียกว่าผีสิงเพราะทำผิดพูดผิดจิตประวิงแต่ในสิ่งนำตัวกู้อบายคิดดูเถิดถ้าใครไม่อยากตกจงรีบยกใจตนเร่งขวนขวายให้ใจสูงเสียได้ก่อนตัวตายก็สมหมายที่เกิดมาอย่าเชือนเอ่ยนี่เรามาสำรวจดูว่าเราเป็นมนุษย์หรือเป็นคนมนุษย์แปลว่าผู้มีจิตใจสูงมาจากศัพท์บาลีว่ามนะแปลว่าจิตใจแปลว่าใจอุตสะแปลว่าสูงเรามานั่งอยู่ด้วยความเป็นมนุษย์โดยเฉพาะวันนี้เรามีมนุษย์หรือยังอย่างน้อยก็มีมนุษย์สัมพันธ์นั่งอยู่คุยด้วยกันนอกจากมาจากบ้านเดียวกันแล้วได้ถามข่าวกันไหมได้ถามบ่ย้ายมาแต่บ้านใดอยู่บ้านใดรู้จักกันหรือยังนี่เรียกว่ามีมนุษย์สัมพันธ์มนุษย์สัมพันธ์ก็คือมีการเชื่อมต่อประสานงานเรียกว่าเป็นมิตรเป็นมิตรต่อกันพระพุทธเจ้าทำไมเสด็จอุบัติขึ้นในโลกเพราะว่าโลกเมื่อเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นฉะนั้นเมื่อคนมีกิเลสหนามีความวุ่นวายเกิดขึ้นพระพุทธเจ้าจะต้องได้มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าถ้าเราได้ฟังมาเนาะพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลกนี้ไม่ใช่พระองค์เดียวเฉพาะเรารู้ได้ยินได้ฟังมาอยู่ในพระไตรปิฎกคัมภีร์พุทธวงศ์พุทธเจ้ามีอยู่28พระองค์ทำไมไล่ถึง28พระองค์เพราะว่าพระพุทธเจ้านั้น28พระองค์นี้พระพุทธเจ้าเราได้บำเพ็ญบารมีกับพระพุทธเจ้า28องค์จนได้มาตรัสรู้ในองค์เป็นองค์ที่28เนี่ยโยมนับย้อนไปพระพุทธเจ้าเราได้รับพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าองค์ที่4ก็คือพระพุทธเจ้าที่ปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้าให้แม้เราย้อนขึ้นไปพระองค์เสวยพระชาติเป็นสุเมธบทแม่ออกนั่งอยู่ปรารถนาพุทธภูมิบอกว่าทุกท่านปรารถนาพุทธภูมิได้ถ้าหากว่าจะบำเพ็ญบารมีไหวบอกว่าทุกท่านปรารถนาความหลุดพ้นปรารถนาว่าเราเกิดจากนี้ไปการวนเวียนตายเกิดของเราจะเกิดยังไงได้ฟังธรรมแล้วจะไปสู่มรรคผลได้ยังไงก็ความปรารถนาที่จะเกิดขึ้นพระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าเราไม่ละทิ้งบารมี30ทัศก็จะประสบความสำเร็จเนาะบารมี30ทัศไหนน้อโยมได้สวดหรือยังฮัลโหลหลับหรือยังยังเนาะเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวอินเดียอาตมาไปอินเดียมา14ครั้งไปประเทศอินเดียมา14ครั้งไป4สังเวชนียสถานปีที่แล้วก็ไปไปตั้งแต่ปี54โทษ2554เนี่ยไปปีแรกก็มาเรื่อยๆทำไมถึงไปอินเดียไม่ไปเราจะเห็นอะไรตอนที่เรียนเป็นนักศึกษาพอดีได้ไปศึกษาแล้วก็ไปค้นตำราไปเจอในพระสูตรหนึ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ก่อนที่จะปรินิพพานตัดกับพระอานนท์บอกว่าโสโวอนันทธรรมโมจาวินโยจาเทสิโตปัญญโตโสมมัสสัจเจนะศรัทธาอันนี้เป็นภาษาบาลีเนาะไม่ต้องไปจำโยมเพราะว่าในข่าวครั้งนั้นพระพุทธเจ้า
ใกล้จะเสด็จดับขันธปรินิพพานพระอานนท์เข้าไปทูลถามว่าเมื่อพระองค์ปรินิพพานไปแล้วใครจะเป็นตัวแทนเป็นศาสดาแทนพระองค์พระพุทธเจ้าค่ะพระพุทธเจ้าก็ตรัสบอกว่าอานนท์ธรรมและวินัยธรรมและวินัยที่เราบัญญัติแล้วก็ดีแสดงแล้วก็ดีแก่เธอทั้งหลายพระธรรมและวินัยนั่นแหละจักเป็นศาสดาของท่านเมื่อเราล่วงลับดับขันไปแล้วนี้พระพุทธเจ้าตรัสกับพระอานนท์พระอานนท์ก็กราบทูลถามกับพระพุทธเจ้าว่าถ้าหากว่าในภายภาคหน้ากุลบุตรและกุลธิดาคนที่เกิดมาภายหลังศึกษาพุทธศาสนาเป็นชาวพุทธจะรู้ได้ยังไงว่าพระพุทธเจ้ามีจริงพระธรรมที่พระองค์ได้ตรัสรู้แล้วมีจริงเกิดขึ้นในโลกและพระสงฆ์อริยสาวกที่เป็นพระอรหันต์เป็นอสีติมหาสาวกหรือเป็นพระอรหันต์จะมีขึ้นได้ยังไงพระพุทธเจ้าค่ะจะพิสูจน์ได้ยังไงพระพุทธเจ้าก็ตรัสกับพระอานนท์บอกว่าอานนท์ถ้าหากว่ากุลบุตรกุลธิดาที่เกิดมาในภายภาคหลังอยากจะพิสูจน์ว่าตถาคตนี้มีจริงไหมเกิดขึ้นในโลกธรรมที่ตถาคตได้ตรัสรู้แล้วก็ได้แสดง45ปีจนได้เสด็จดับขันธปรินิพพานนี้และพระอริยสงสาวกได้บรรลุธรรมตามได้ตรัสรู้ตามมีเกิดขึ้นจริงไหมในโลกนี้ให้พวกเธอทั้งหลายจงไปดูสถานที่4แห่งนี้นะสถานที่4แห่งนี้เป็นบทพิสูจน์ว่าตถาคตเกิดขึ้นจริงในโลกนี้สถานที่4แห่งนี้ทุกวันนี้ท่านบอกว่าเป็นสังเวชนียสถานมีอยู่4แห่งเรียกว่า4สังเวทุกวันนี้ถ้าใครไปอินเดียก็คือจะไปนมัสการ4สังเวทำไมถึงยกเอาบทนี้มาเพราะว่าเป็นแสดงหลักฐานไปอินเดีย14ครั้งเนี่ยไปกราบต้นโพใหญ่กราบต้นโพเป็น10กว่าครั้งเนี่ยทำไมถึงไปกราบต้นโพทำไมไปดูสถานที่ที่เป็นบทพิสูจน์เพื่อเป็นข้อไขข้อกังขาไปทีแรกนี่ก็ยังไม่ได้ข้อมูลอะไรมากตั้งใจว่าเกิดมาในชาติหนึ่งก็ขอให้ได้ไปนมัสการหรือว่าไปกราบสถานที่4สังเวนี้ให้ได้นี่คือความตั้งใจหลังจากที่ได้ศึกษาเราเรียนเนาะอ่านตำรับตำราเราศึกษามาดูก็อยากไปพิสูจน์ว่าสถานที่พุทธเจ้าตรัสไว้เป็นไงพอนั่งเครื่องลงไปเมื่อก่อนนี้เครื่องบินเขาจะไปลงที่สนามบินโกลกัตตาหรือกันกัตตาที่ทางทุกวันนี้ก็สามารถที่จะไปลงที่สนามบินพุทธคยาได้เลยแต่ก่อนยังไม่มีสนามบินพุทธคยาไปทีแรกๆเนี่ยต้องนั่งรถจากเมืองโกลกัตตาไปที่พุทธคยาอีก1คืนเต็มนั่งรถแต่2 ทุ่มไปถึงก็ตี 5ก็สว่างทีนี้พอลงไปแล้วก็ได้บทพิสูจน์ว่าสถานที่พุทธเจ้าได้ตรัสรู้ได้แสดงธรรมเทศนาและเสด็จดับขันธปรินิพพานในอินเดียและอีกสถานที่หนึ่งก็คือสถานที่พระองค์ประสูติจากพระคันมารดาเรียก4สถานนี้เรียกว่า4ตำบลมาให้ญาติโยมฟังทีนี้นับย้อนไปปีที่แล้วนี่มีโอกาสได้ไปยังที่ประเทศเนปาลซึ่งเป็นสังเวชนียสถานที่1เนาะจากเข้าไปก็ไปในกรุงกบิลพัสกรุงกบิลพัสเดิมแล้วก็ไปนมัสการตรงที่กรุงเทวทหะเดิมทุกวันนี้เรียกว่ารามขามทำไมไปที่นี่เพราะว่ามีมหาสถูปเจดีย์ทำไมถึงกล่าวในเรื่องของสถูปเจดีย์ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่อนท่านสร้างมหาเจดีย์ที่ข้างหลังเราเนี่ยนึกถึงในครั้งพุทธกาลตั้งแต่กษัตริย์เทวทหะหรือโกริยวงศ์ได้นำพระบรมสารีริกธาตุมาจากกรุงเวสาลี
ตอนที่แบ่งพระธาตุออกเป็น8 ส่วนมาประดิษฐานไว้ที่รามมะขามมัจเจดีย์ทุกวันนี้ก็เป็นกองดินตามตำนานเล่าว่าในยุคพระเจ้าอโศกมหาราชขึ้นครองราชย์เมื่อประมาณพ.ศ. 300 เศษ220 เศษนี่พระเจ้าอโศกนั้นให้พระมหาเถระรูปหนึ่งชื่อว่าพระโมคคัลลีบุตติสเถระซึ่งเป็นประธานในการสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่3ญาติโยมให้นั่งดูว่าสถานที่ตรงไหนที่มีพระบรมสารีริกธาตุที่เมืองต่างๆได้นำไปประดิษฐานไว้หนึ่งในนั้นก็คืออยู่ในรามขามพระเจ้าอโศกก็ให้ไปอัญเชิญแต่ปรากฏว่าอัญเชิญทีไรก็ไม่ได้เพราะว่าตามตำนานว่าพญานาคนี่หวงแหนมากไม่ยอมจนถึงทุกวันนี้เลยก็เลยเป็นที่กล่าวขานกันว่าพระบรมสารีริกธาตุนำมาได้แค่7 เมืองเท่านั้นส่วนเมืองที่8นั้นนำมาไม่ได้เนื่องจากว่าพญานาคที่ดูแลรามคามไม่ยอมให้มาฉะนั้นถึงได้ไปนมัสการพอไปเดินแล้วขนลุกอยู่ไปกราบลงที่นั่นแล้วขนลุกว่าสถานที่ตรงนี้มีพระบรมสารีริกธาตุประดิษฐานอยู่ฉะนั้นใครมาวัดไปบนพระมหาเจดีย์แล้วเมื่อก่อนนี้ก็ผมอาตมาก็ได้ขึ้นไปนมัสการพระบรมสารีริกธาตุข้างบนเนโยมที่มาแล้วมีท่านไหนยังไม่ได้ขึ้นไปไหว้พระธาตุมั่งยายยังไม่ได้ไปบอกอย่าลืมไปเด้อก่อนที่จะกลับเด้อโอ้ทางไกลนะอาจจะมองไม่เห็นเนาะมันตอนกลางคืนนิดหนึ่งก็อันนี้ทำไมถึงได้กล่าวในเรื่องของพระบรมสารีริกธาตุจนมาถึงปัจจุบันนี้ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่เจ้าคณะจังหวัดหลวงปู่ท่อนได้นำพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐานให้เราได้กราบไหว้ก็เป็นส่วนนี้แหละญาติโยมทำไมถึงเล่าเท้าความเดิมให้ฟังเพราะว่าที่ได้ไปนี่สถานที่ต่างๆที่เราไปนมัสการโดยเฉพาะสถานที่ได้หลายแห่งเมื่อครั้งที่พระเจ้าอโศกพระเจ้าอโศกขึ้นครองราชย์แล้วได้นำพระบรมสารีริกธาตุที่อยู่ตามเมืองต่างๆได้มารวบรวมกันไว้ที่เมืองปาตลีบุตรเนาะเมืองปาตลีบุตรหรือว่าปัตตนะทุกวันนี้อินเดียเขาเรียกว่าปัตตนะนครก็คือเมืองปัตตนะหรือปัตตนปุระแต่เมืองก่อนเรียกว่าเมืองปาตลีบุตรซึ่งเป็นสถานที่ที่ทำสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่3ในยุคของพระเจ้าอโศกมหาราชนี่ก็คือเล่าเรื่องราวที่ย้อนให้มาฟังจะพาญาติโยมไปที่นับย้อนไปเมื่อครั้งพุทธกาลในครั้งพุทธประวัติเนาะพุทธกาลถ้าหากเรานั่งอยู่ตรงนี้เราอาจจะเคยเกิดทันหรืออาจจะเคยเกิดไม่ทันพอไปนั่งไปครั้งแรกไปพุทธคยาก็เลยมาคิดว่าเราได้มากราบต้นพระศรีมหาโพธิ์เดินเวียนรอบอยู่ไปเดินเวียนรอบแล้วก็ตอนไปแรกๆนี่เขายังไม่ค่อยเข้มงวดเขายังไม่ล้อมรั้วปิดต้นโพเราก็ยังเข้าไปจับตรงที่ต้นรากตรงรากต้นรากพระศรีมหาโพธิ์อยู่ก็ได้ใบโพมาเยอะพอสมควรก็พอกราบไปทีแรกๆก็เลยกำเอาดินตรงนั้นต้นพระศรีมหาโพธิ์กำมาแล้วก็ไม่ได้กำนะกำแล้วก็โปรยบนหัวแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานบอกว่าถ้าหากว่าลูกมีบุญวาสนาบารมีต่อไปอยู่ที่ไหนก็ให้พบกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ทรงศีลทรงธรรมได้ฟังธรรมจากท่านนี่คือตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ถ้าหากว่ามีบุญวาสนาบารมี
ก็จะมานมัสการพระบรมสารีริกธาตุหรือต้นพระศรีมหาโพธิ์ตรงเนี้ยมาตลอดจนกว่าจะมาไม่ได้นี่อธิษฐานไว้โยมแล้วก็อธิษฐานแอบอธิษฐานในใจว่าตอนไปนี่เก็บตังค์นะกว่าจะได้ค่าเครื่องบินตั้ง30,000นะไปงานกิจนิมนต์มาโอ้ยเก็บไว้ไม่ใช้โยมเก็บหยอดกระปุกไว้ เก็บหยอดกระปุกไว้ไปสอนธรรมะไปสอนในมันก็เอาปุกกับหยอดกระปุกไว้เพื่อที่จะได้มีค่าเครื่องบินไปอินเดียนะในนี้ก็ตั้งจิตอธิษฐานบอกว่ามาครั้งแรกได้จ่ายค่าเครื่องบินเองมาครั้งต่อไปถ้าลูกจะเดินทางมาก็ให้มีเจ้าภาพถวายค่าเครื่องบินก็แล้วกันนะขออธิษฐานโยมเชื่อไหมว่าจากนั้นเป็นต้นมาไปอินเดีย14 ครั้งได้จ่ายเฉพาะครั้งแรกครั้งต่อมาก็มีเจ้าภาพถวายค่าเครื่องบินตลอดนะไม่ได้จ่ายนะอันนี้ก็เป็นบุญนะเป็นบุญเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงไปตรงที่นั้นก็นึกถึงเรานั่งสมาธิภาวนาอยู่ที่นี่เราก็นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์การเจริญกรรมฐาน40 กองเนี่ยอนุสติเรานึกถึงพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะเรามานี่เป็นอนุสตินะโยมอนุสติ10 อย่างพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติจาคานุสติเทวตานุสติโดยเฉพาะที่เรามานึกถึงเนี่ยก็คือมานึกถึงทานก็คือจาคานุสติเมื่อมีจาคานุสติก็นึกถึงเทวตานุสตินึกถึงคุณธรรมที่จะทำให้เกิดเป็นเทวดานั่งอยู่นี้ไม่มีใครเนาะมีไหมโยมที่นั่งอยู่เนี่ยสาธุผู้ข้าไปเฮ็ดบุญวัดศรีอภัยวันฉลองมหาเจดีย์ของหลวงปู่ทอนสาธุท้อให้ผู้ข้าได้ตกนรกได้แม่มีผู้ใดว่าบอกมีไหมถ้ามีโยมอธิษฐานอย่างนั้นยกมือให้อาตมาได้เห็นหน่อยถ้าโยมอธิษฐานโอ้ยไปทำบุญแล้วตายไปให้ไปตกนรกขมใหญ่ที่สุดอเวจีมหานรกเด้อมีใครอธิษฐานไหมคงไม่มีเนาะ ที่เราให้ฟังนี่เพราะว่าไม่มีใครที่จะตั้งจิตอธิษฐานอย่างนั้นส่วนมากแล้วก็ขอให้ได้เกิดชาติใดหนใดขึ้นชื่อว่าขัดจนยากจนเข็ญใจไร้ทรัพย์ปัญญาจะพึงมีแก่ข้าพเจ้าถ้าหากว่าไม่มีเชื้อการเกิดยังไม่หมดไปก็ขึ้นชื่อว่าความยากจนเข็ญใจไร้ทรัพย์ปัญญาอย่ามีแก่ข้าพเจ้าเลยนะข้าพเจ้าเกิดชาติใดหนใดให้พบกับพระพุทธศาสนาผู้มีศีลมีธรรมสั่งสอนได้ฟังธรรมได้เข้าฟังธรรมอยู่ตลอดอธิษฐานนี้โยมใครอธิษฐานอย่างนั้นยกมือขึ้นหน่อยยกมือขึ้นแน่ทบทวนว่าหลับไหมสาธุให้ตนเองหน่อยสาธุแปลว่าอะไรลูกดีแล้วเหมาะสมแล้วใช่ไหมไม่มีใครบอกว่าสมนำนาบอกว่าตัวนอกนี่ย้อนกลับไปว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าพระองค์ได้แสดงไว้เมื่อครั้งยังทรงพระชนอยู่เนี่ยตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้ามีชีวิตอยู่จนมาถึงปัจจุบันนี้พระพุทธเจ้าแสดงธรรมทีนี้ทบทวนแล้วตอนเย็นๆฟังเทศของหลวงปู่บุญมาท่านกล่าวบอกว่าในสัปดาห์นี้ยังเป็นสัปดาห์เราไหว้บูชาในวันเพ็ญเดือน3ก็คือสัปดาห์มาฆบูชาเนาะมาฆบูชามีความสำคัญยังไงวันสำคัญของพุทธศาสนานี้มีความสำคัญอยู่3 วันตามในประเทศไทยแล้วเนาะมี3 วันวันที่1ก็คือวันมาฆบูชาหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นวันที่พระพุทธเจ้าประกาศพระศาสนาประกาศพุทธศาสนานะถ้าพูดไปแล้วเนี่ยก็คือเป็นวันแสดงโอวาทปาติโมกข์โอวาทปาติโมกข์ก็จะไม่กล่าวถึงเนาะล่วงเลยมาก็ใจความหลักสำคัญในคำสอนของพระพุทธเจ้าก็มีหลักประกันเรียกว่า
มีหลักที่เราสามารถนำไปปฏิบัติก็คือจำง่ายๆก็คือศีลสมาธิและปัญญาศีลก็คือการไม่พูดร้ายการไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเรียกว่าสัพพปาปัสสะกรณังก็ว่าการไม่ทำบาปทุกชนิดที่มีอยู่สองกุศลสูปสัมปทาการทำจิตใจของเราให้บริสุทธิ์สองหนึ่งทบทวนใหม่ก่อนเนาะข้อที่หนึ่งก็คือการไม่ทำบาปทุกอย่างเรียกว่าสัพพปาปัสสะอาการนังสองกุศลสูปสัมปทาหมายถึงว่าการทำกุศลของเรากุศลก็คือความฉลาดโยมอย่างเช่นเรามาเนี่ยเรากำลังนั่งฟังเนี่ยก็คือทำกุศลเราฟังไปแล้วเราได้ปัญญาบอกว่าการฟังธรรมอานิสงส์ของการฟังธรรมได้อะไรมั่งได้อย่างแน่ลืมไปอานิสงส์ที่เราฟังธรรมมาวัดศรีอุดมวงศ์ท่านอาจารย์พระครูอุดมวรานุวัฒน์จัดฟังธรรมซอดแจ้งวันนี้เหมือนกันเนาะตลอดเนี่ยอานิสงส์ของการฟังธรรมมีอะไรมั่งหนึ่งได้ยินเรื่องใหม่สองได้วิจัยเรื่องเก่าสามบรรเทากังขาก็คือความสงสัยสี่พัฒนาความคิดห้าจิตแจ่มใสตลอดการฟังห้าประการนี้ก็คืออานิสงส์ของการฟังธรรมว่าเนี่ยโยมแม่ที่ญาติโยมที่นั่งได้ครบห้าหรือยังได้เบิ่งเด้อมืออื่นเศร้าคงสีบ่ลืมดอกตี้นอขั้นเริ่มกับไปเปิดเบิ่งเอาเพจของวัดศรีอุดมวงศ์เนาะไม่ยากเนาะทบทวนเรียกว่าทบทวนเรื่องใหม่ๆบางทีนี่เราอาจจะไม่เคยได้ยินได้ฟังแล้วก็พอมาแล้วเราได้ยินได้ฟังอยู่ที่นี่เนี่ยเดี๋ยวพาไปอินเดียถึงค่อยย้อนกลับมาวันนี้ก็จะมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาจากอินเดียนะอาจารย์นิรุตเดินไปอินเดียเพิ่งกลับมาลงเครื่องนะก็ทำไมถึงกล่าวในเรื่องของอินเดียหรือว่าชมพูทวีปขึ้นมาเพราะว่าพระพุทธเจ้าเราประสูติที่นั่นณสวนลุมพินีนับย้อนไปเมื่อวันเพ็ญวิสาขบูชาเนาะเมื่อวันเพ็ญวิสาขบูชาพระพุทธเจ้าประสูติที่ไหนประสูติที่ลุมพินีแต่ประสูติตรงวันขึ้น15 ค่ำเดือน6โยมพระพุทธเจ้าประสูติที่ลุมพินีเมื่อวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน6เช่นเดียวกันมาตรัสรู้ที่ไหนเอาสังเวแรกก่อนเนาะสังเวแรกก็คือสถานที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากพระคันของพระพุทธมารดาก็คือพระนางสิริมหามายาเมื่อประสูติมาแล้วพระองค์เปล่งพระอสพิวาจาว่าอโคหะมัสมิโลกัสสะเชตโถเศธโถหะมัสมิจนไปจบว่านัตถิปูนับนัตถิชาติปุณพโวหมายถึงว่าการเกิดเราเป็นผู้เลิศที่สุดในโลกพระพุทธเจ้าชี้ขึ้นบนฟ้าสิทธัตถะราชกุมารประสูติมาบอกว่าเราเป็นผู้เลิศที่สุดในโลกเราเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลกการเกิดของเราครั้งนี้จะเป็นการเกิดครั้งสุดท้ายเนี่ยแล้วก็เดินไปด้วย7 ก้าวใช่ไหมที่เราทราบกันอันนี้ก็คือประกาศเปล่งพระอสพิวาจาของเจ้าชายสิทธัตถะประสูติมานี่นับจากนั้นมาอีกกี่ปี30 ปี29 ปีนะพระพุทธเจ้านับย้อนมาอีก35 ปีนะ35 ปีก็คือหลังจากที่เป็นเจ้าชายสิทธัตถะแล้วเกิดในกรุงกบิลพัสจนออกบวชนะอภิเษกสมรสมีพระโอรสชื่อว่าราหุลแล้วก็เสด็จออกบวชจนถึงการที่พระองค์เสด็จออกบวชก็คือมีพระชนมายุ29 ปี
นะบ้านเราเดินทางจากไหนเดินทางจากกรุงกบิลพัสมายังตำบลอุรุเวลาเสนานิคมทุกวันนี้เรียกว่าพุทธคยานะเมื่อพระองค์เสด็จมาแล้วก็ได้แสวงหาโมฆะธรรมไปศึกษาตามลัทธิต่างๆเราพอดีเราขึ้นไปตรงที่ดงคัสสิริตรงที่พระพุทธเจ้าบำเพ็ญทุกขกิริยาแต่อดอาหารยาย6 ปีแสวงหาโมฆะธรรมอยู่เนี่ยทรมานตนเองอยู่ตั้ง6 ปีตามความเชื่อของนักบวชในยุคนั้นบอกว่าใครทรมานตนเองได้มากเท่าไหร่ก็จะได้บรรลุธรรมมากเท่านั้นพระองค์ก็ถามมาตั้ง6 ปีก็ไม่ได้บรรลุก็ไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าภายหลังต่อมาพระองค์ก็ได้หันกลับมามาพิจารณาว่าคนเรานี่ถ้ามันเคร่งเกินไปเคร่งเกินไปมันก็จะทำให้ขาดย่อนเกินไปมันก็ไม่ดีนะอย่างเช่นเรานั่งไปแน่นอนไปนั่งเพื่อเขาฟังเทศนี่แหละนะอยากรับก็รับ นอนฟังธรรมไปด้วยบาปไหมนอนฟังธรรมโยมหลับได้แต่อย่านอนเนาะโอ้ยเหลียวไปเนี่ยนอนไปนอนฟังล่ำเมื่อเวนเด้เนาะแพทย์บอกว่าผู้ใดนอนฟังเทศแต่เกิดศาสตร์ใดก็สิเป็นงูเหลือมปะนะแม่นบ่เนี่ยเมื่อจนถึงวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน 6นับจากนั้นมานะพระองค์ก็ได้ตรัสรู้เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณตรงที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์เนาะก็คือวันเพ็ญเดือน 6เมื่อพระองค์ประกาศว่าจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระชาติสุดท้ายจากนั้นก็ได้ดำเนินการมาถึงช่วงวัยที่พระองค์มีพระชนมายุได้35 พรรษานะที่ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านะ29ออกบวชใช่ไหม29ออกบวชแสวงหาโมฆะธรรมอยู่6 ปีนะก็รวมแล้วก็35 พรรษาที่ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าด้วยธรรมชื่อว่าอะไรโยมเราฟังมาแล้วลืมไปลืมหรือยัง ทำไมถึงนำธรรมะของพระพุทธเจ้าเพราะว่าที่มาพูดเนี่ยก็คือนำธรรมะของพระพุทธเจ้ามาอธิบายให้ฟังกันลืมนะฟังแล้วก็ฟังอีกเนาะฟังแล้วได้ยินก็นำได้ยินแล้วเราก็ฟังอีกฟังแล้วไม่เข้าใจหรือว่าไม่ชัดแจ้งไม่แจ่มใสเราก็ทบทวนนะนี่คือการฟังเมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์พระองค์ทรงมาบำเพ็ญอยู่ไม่ใช่บำเพ็ญทรงมาเสวยวิมุตติสุขอยู่49 วันโยม49 วันคือ7 สัปดาห์จากนั้นเมื่อไปต้นพระศรีมหาโพธิ์นี้เรียกว่าจะเป็นสัตตมหาสถานสัตตะแปลว่า7มหาสถาน7 แห่งที่พระพุทธเจ้าทรงเสวยวิมุตติสุขถ้าเราไปที่พุทธคยาเราจะเห็นตรงที่นั่นหนึ่งในที่นั้นมีธรรมะที่เกิดขึ้นมากมายที่พระพุทธเจ้าได้แสดงธรรมครั้งแรกก็ทรงพิจารณาว่าโอ้ยจะแสดงธรรมให้ใครฟังเนาะทำไมธรรมที่เราได้ตรัสรู้คำพีรภาคเหลือเกินลึกเหลือเกินจะแสดงธรรมให้ใครฟังเนาะถึงจะได้บรรลุธรรมพระองค์ก็ทรงปริวิตกทราบถึงพรหมชื่ออะไรยังโยมพระพรหมอาราธนาชื่ออะไรคือว่าอายุเมื่อกี้เนี่ยลืมหรือยังเท้าสหัมบดีพรหมเนาะเท้าสหัมบดีพรหมก็มาอาราธนาพุทธเจ้าครั้งแรกพรหมจาโรกาที่เราว่าอาราธนาทำไมพระสงฆ์ที่จะแสดงธรรมเราถึงอาราธนาก็เพราะเหตุเกิดขึ้นเป็นอย่างนี้แหละหลังจากที่พระองค์ได้ตรัสรู้แล้วก็ทรงพิจารณาว่าคนที่มีธุลีน้อยในตาเมื่อได้ฟังธรรมแล้วก็จะได้บรรลุธรรมตามก็พิจารณาทรงพิจารณาเห็นใครก่อน
นี่พระพุทธเจ้าทรงมีความกตัญญูเป็นลำดับแรกนะแต่โยมเหมือนกันที่มาได้ฟังธรรมบรรลุแล้วก็อย่าลืมนะไปเล่าให้คนที่ฟังบ้านฟังมั่งมีลูกหลานได้มาฟังธรรมนี่ได้ไปฟังไปเห็นอะไรมั่งก็ไปเล่าให้ฟังนี่เรียกว่านำธรรมะไปเผยแผ่ก็เหมือนกับนำธรรมะไปแสดงนั่นแหละแสดงก็คือเผยแผ่เอาไปเผยแผ่ให้ลูกหลานได้ฟังเนาะพระพุทธเจ้าหลังจากที่ได้ทรงพิจารณาแล้วว่าจะแสดงธรรมให้ใครฟังก็นึกถึงสมัยที่พระองค์ยังเป็นพระมหาบุรุษคือเป็นพระสิทธัตถะไปศึกษาอยู่ในสำนักของอาจารย์ทั้งสองก็คืออาลาลดาบทและอุทกดาบทสองท่านนี้พระองค์ก็ทรงพิจารณาก็เข้านิโรธสมาบัติไปพิจารณาว่าพระอาจารย์ทั้งสองรูปนี่ท่านไปเกิดอยู่ที่ใดท่านอยู่ที่ไหนก็ทราบว่าอาจารย์ทั้งสองนี้ได้ชิบหายหรือว่าตายไปจากโลกนี้แล้วโดยเฉพาะอาจารย์ท่านแรกก็คืออุทกดอาลาลดาบทเนี่ยเพิ่งตายเมื่อวานนี้เองไปเกิดเป็นอรูปพรหมอากาสานัญจายตนะพรหมทูตไปสู่เป็นอรูปพรหมอรูปพรหมส่วนอาจารย์อุทกดาบทนั้นทรงทราบว่าเมื่อเช้านี้เองก่อนที่พระองค์จะได้ตรัสรู้เนี่ยเพิ่งตายว่างั้นก็ไปเกิดอยู่ที่เป็นอรูปพรหมอีกอาจินจัญญาทตนะพรหมเมื่อพระองค์ทรงพิจารณาว่าอาจารย์ทั้งสองนี้ไม่สามารถที่จะฟังธรรมได้แล้วเพราะว่าไม่มีขันธ์ไม่มีธาตุไม่มีอายตนะแสดงธรรมให้ฟังก็ไม่ได้พระองค์ทรงพิจารณาว่าอาจารย์ของเราทั้งสองท่านชิบหายแล้วเนาะทีนี้ก็นึกถึงว่าใครเนาะที่จะได้ฟังธรรมเนี่ยใครเนาะที่จะได้ฟังธรรมก็เรียกว่าทรงพิจารณาว่าเห็นคุณของคนทั้ง5คนหรือฤาษีทั้ง5คนฤาษีทั้ง5ตนที่ออกบวชติดตามเรียกว่าปัญจวัคคีย์ทั้ง5นะออกบวชติดตามอยู่6 ปีเนี่ยหลังจากที่พระองค์ทรงบำเพ็ญทุกขกิริยาแล้วทีนี้หันกลับมาทรงมาฉันพระกยาหารปกติก็มีความเห็นตรงกันว่าพระสิทธัตถะพระมหาบุรุษนี่คลายความเพียรแล้วเราหนีดีกว่านะขั้นบันเขาบอกว่าโอ้ยอาจารย์คลายความเพียรแล้วหนีมานะบ่เชื่อแล้วบัดนะจากที่เคยเชื่อนะเพราะว่าหนึ่งในนั้นก็คือโกณฑัญญาพราหมณ์ที่ได้ทำนายพระลักษณะว่าจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านะก็เลยหนีไปทีนี้หลังจากที่พระองค์พิจารณาเห็นอาจารย์ทั้งสองก็เรียกว่าไม่สามารถที่จะแสดงธรรมให้ฟังได้ก็นึกถึงพราหมณ์ทั้ง5หรือว่าฤาษีทั้ง5นี่แหละพระองค์ก็หลังจากที่ได้ตรัสรู้แล้วก็ได้เสด็จจากพุทธคยาหรือว่าตำบลอุรุเวลาเสนานิคมไปยังเมืองพาราณสีเมืองพาราณสีนี้เป็นเมืองดั้งเดิมนะเป็นเมืองดั้งเดิมที่มีมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ดึกดำบรรพ์เมื่อพระองค์เสด็จไปตรงที่ป่าอิสิปนะมฤคทายวันที่ฤาษีทั้ง5นั้นพำนักอยู่พระองค์ก็ได้แสดงธรรมครั้งแรกให้ฟังชื่อว่าธรรมจักกัปปวัตนสูตรเป็นว่าย่ายจำได้บ่หัวใจของธรรมที่แสดงนั้นพระองค์แสดงธรรมว่ายังกินจิสมุทยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมังสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นทั้งปวงย่อมดับไปเป็นธรรมดายายพระพุทธเจ้าเทียดเท่านี้ดิโกณฑัญญะได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันได้ดวงตาแห่งธรรมเขาฟังจบไปได้ไปย่ายได้เข้าใจอะไรไหมได้เข้าใจหรือยังคุณแม่ชีได้สำเร็จหรือยัง
พระพุทธเจ้าเทศเท่านี้โกณฑัญญาได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันหรือว่าเป็นพระผู้ที่มีดวงตาเห็นธรรมนี่ได้เป็นผู้ที่เห็นธรรมก่อนใครแล้วจะลำดับว่า3 วันมีความสำคัญยังไงเนาะหลังจากนั้นเมื่อพระองค์แสดงธรรมกันแรกครั้งแรกชื่อว่าธรรมจักรต่อมาก็ได้แสดงอานัตตลักขณสูตรว่าได้ลักษณะที่ไม่มีตัวตน3 ประการก็คือมีอย่างในย่ายว่าด้วยสิ่งที่ไม่มีตัวตน3 อย่างก็คือ1. อนิจจัง 2. ทุกขัง 3. อนัตตาเขาเห็นไปบัดนะ เห็นหรือยังอนิจจังแปลว่าความไม่เที่ยงนั่งอยู่นี่เที่ยงบ่นั่งอยู่ทางนี้เที่ยงบ่เที่ยงไหมมันเป็นถูกบ่นั่งโดนปวดขาบ่ใครไม่ปวดขายกมือขึ้น ใครปวดขายกมือขึ้นโอ้ยปัดสุดคนเลยมันก็เรียกว่าสิ่งเหล่านี้แหละมันเป็นทุกข์นั่งมองให้เห็นทุกข์พุทธเจ้าตรัสบอกว่าถ้าเราเห็นให้มันมองให้เห็นทุกข์เมื่อก่อนนี้คนจะออกบวชนี่เห็นทุกข์เนี่ยเห็นทุกข์เห็นภัยในวัฏฏะสงสารว่ามันเป็นทุกข์จากการอยู่ครองเรือนทุกข์จากการดูแลลูกหลานโอ้ยประกอบอาชีพการงานเมื่อคนสมัยก่อนมีความทุกข์ก็เกิดจิตนิพพิทาแปลว่าอะไรยายความเบื่อหน่ายเฮาเบื่อหน่ายไปอย่าเบื่อหน่ายองค์แสดงธรรมเด้อไม่เบื่อหน่ายเนาะก็เกิดความเบื่อหน่ายเมื่อเกิดความเบื่อหน่ายก็ปลีกหนีออกจากทุกข์นี้แหละพระพุทธเจ้าถึงแสดงธรรมต่อมาหลังจากที่ได้แสดงอนัตตลักขณสูตรแล้วทั้ง5 องค์ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ในคราวครั้งนั้นมีพระอรหันต์เกิดขึ้นในโลกอยู่6 พระองค์รวมถึงกับพระพุทธเจ้านะหลังจากนั้นมาก่อนที่พระองค์จะเสด็จย้อนกลับมาอีกโยมเสด็จย้อนกลับมาอยู่ที่ไหนกลับมายังเมืองราชคฤห์เพราะก่อนที่จะได้ตรัสรู้เป็นพุทธเจ้าได้ให้คำมั่นสัญญากติกากับพระมหากษัตริย์องค์หนึ่งก็คือพระเจ้าพิมพิสารนะหลังจากนั้นพระองค์ก็ได้ทรงส่งพระอรหันต์ก่อนที่จะส่งนั้นมีคณะอีกคณะหนึ่งที่เข้ามาฟังธรรมมีชื่อว่ายสกุลบุตรยสกุลบุตรนี้ก็ได้ออกจากเรือนบนภูมิพำมาใจคนนี้เมื่อเกิดความเบื่อหน่ายที่อยู่ในทรัพย์ที่ตนเองเสวยอยู่ยสนี้เป็นลูกของเศรษฐีนะเป็นลูกของเศรษฐีอยู่ในเมืองพาราณสี หลังจากที่พ่อแม่นั้นให้แต่งงานมีครอบครัวมีครอบครัวเสร็จเรียบร้อยก็มีชีวิตความเป็นอยู่เหมือนกับเจ้าชายสิทธัตถะเลยนะก็เดินออกจากบ้านมาเดินบ่นมายายบอกว่าไงที่นี่วุ่นวายเนาะที่นี่ขัดข้องเนาะที่นี่วุ่นวายเนาะที่นี่ขัดข้องเนาะเดินบ่นพึมพำมาถึงอย่างที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่พระพุทธเจ้าก็ตรัสบอกว่าที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้องเธอจงเข้ามาทีนี้เราจะแสดงธรรมให้ฟังนะยสกุลบุตรก็เข้าไปกับพระพุทธเจ้าธรรมที่พระพุทธเจ้าแสดงแก่ยสกุลบุตรกับพ่อและแม่และภรรยาของพระยศเมื่อตามมาเจอทีหลังนั้นเป็นธรรมที่พระพุทธเจ้าแสดงมากที่สุดชื่อว่าอะไรโยมทบทวนหน่อย
ชื่อว่าอะไรเนาะพระพุทธเจ้า45พรรษาพระองค์แสดงบ่อยที่สุดก่อนที่จะแสดงอริยสัจสี่ธรรมนี้มีชื่อว่าฮัลโหลเงียบไปเนาะ มีชื่อว่าเอาทบทวนหน่อยนะพระพุทธเจ้าแสดงบ่อยที่สุดมีชื่อว่าอนุปุพิกถานะยากกว่าย่ายพระพุทธเจ้าแสดงบ่อยที่สุดนะแสดงทุกวันก็ว่าได้คนที่ได้ฟังแสดงธรรมเรื่องอนุปุพิกถานี่มี5ประการได้ที่จดได้ดูมี5ประการนะกล่าวถึงอะไร1ทานกถาพูดเรื่องการให้ทานนี่เหมือนอย่างที่เรามาเนี่ยก่อนที่เรามาเนี่ยเป็นเบื้องต้นเราจะต้องมีจาคะมีการให้ทานก่อนสลัดออกมาวัดศรีอภัยวันนี้มีท่านไหนไม่ให้ทานยกมือขึ้นหน่อยเอา ฟังดีๆมียังไม่ได้ให้ทานเลยตั้งแต่มาทีแรกเข้ามาวัดเนี่ยเดี๋ยวทานจะมีกี่ประเภทเมื่อให้ทานแล้วยกมือขึ้นโอ้ยสาธุให้ตนเองแน่ทานนี่มีอามิสทานคือทานวัตถุสิ่งของเรามาถวายเป็นกันเทศถวายเครื่องดอกไม้ธูปเทียนเราถือดอกไม้มาบูชาพระเจดีย์แล้วใช่ไหมนี่ผู้ใดว่าท่านได้ถือดอกไม้มาไหว้เจดีย์เนี่ยยกมือขึ้นอย่าลืมเด้อ อันนี้เรียกว่าเป็นการบูชาพระพุทธเจ้าตรัสบอกว่าบูชามี2อย่างบูชาระหะบุคคลบูชาบุคคลผู้ควรบูชามีอยู่2อย่างเนี่ยที่เรามาบูชาครูบาอาจารย์นะบูชาหนึ่งก็คือผู้มีพระคุณมีบิดามารดาปู่ย่าตายายเรียกว่าการบูชาเราตื่นนอนก่อนนอนเราบูชาคุณของพ่อแม่ไม่เราสวดมนต์อยู่เนาะสวดมนต์บูชานึกถึงคุณของพ่อแม่เนี่ยความกตัญญูต่อพ่อแม่ปู่ย่าตายาย2บูชาระหะบุคคลก็คือบูชาพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์สาวกอย่างเช่นหลวงปู่ท่อนพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยเราบูชานี่เรียกว่านำอะไรมาบูชาอย่างเราไม่มีวัตถุสิ่งของเราก็ไปกราบไปสวดมนต์บูชาเราได้สวดมนต์บูชาหรือยังเมื่อกี้เนี่ยก็สวดเดอีตีปิโสภควานะสวดแล้วใช่ไหมนั้นก็คือเป็นการบูชาอะไรบูชาคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระพุทธเจ้าในอิติปิโสมีอยู่กี่ประการ50โอ้เคยเงียบแต่น้อมีอยู่56ประการโยมลองนับดูนะในอิติปิโสที่เราสวดมีอยู่108คำพอดีอิติปิโสภควาคุณของพระธรรมมีอยู่ลืมแล้วมั้งคุณของพระสงฆ์มีอยู่กี่ประการคุณของพระธรรม38คุณของพระสงฆ์มี15ประการรวมแล้วก็เป็น108ลองนับดูนะในอิติปิโสเราสวดนะ108ครับฉะนั้นบทอิติปิโสเป็นบทสวดมนต์ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดได้ย่ายที่เราสวดอิติปิโสภควาอะระหังสัมมานะเป็นการบูชาด้วยการสวดมนต์บูชาเป็นพุทธบูชาเห็นไหมเราบูชาเนี่ยนับย้อนกลับขึ้นมาพระพุทธเจ้าก็ได้แสดงธรรมชื่อว่าอนุปุพิกถา5ประการ1เรื่องทานไหมทานคือการให้ถึงมีบทพุทธภาษิตว่าสัพพะทานังธรรมะทานังชินาติสัพพะรสังธรรมรสโสชินาติสัพพะรติงธรรมรติชินาติตัณหคโยสัพพะทุกขาชินาติรสแห่งธรรมชนะรสทุกอย่างเห็นไหมการให้ธรรมะชนะการให้ทุกอย่างเนี่ยการให้ธรรมะวันนี้ชนะการให้ทุกอย่างรสแห่งธรรมชนะรสทุกอย่าง
ความยินดีในธรรมชนะความยินดีทุกอย่างความสิ้นไปแห่งตัณหาชนะทุกสิ่งทุกอย่างที่มาเห็นไหมการเป็นพระอรหันต์ชนะหมดเลยนี่ว่าในเรื่องของความชนะของธรรมนี่พระพุทธเจ้าตรัสเรื่องทานว่าเบื้องต้นของเรามาก็ต้องให้ทานก่อนนะให้ทานคือการเสียสละก่อนที่เรามาสองเมื่อให้ทานแล้วต่อมาพระองค์ก็ตัดในเรื่องของศีลแต่ว่าเราจะรักษาศีลก่อนใช่ไหมก่อนที่จะให้ทานก็สมาทานศีลก่อนสมาทานศีล5สมาทานศีล8ใช่ไหมที่เรามีตอนนี้ก็เรียกว่าศีลกถาคือข้อที่สองคือการรักษาศีลอานิสงส์ของการรักษาศีลเป็นยังไงสีเลนะสุกติงยันติศีลนั้นย่อมทำให้เรานั้นสู่สุคติโลกสวรรค์สีเลนะโภคสัมปทาศีลนั้นย่อมทำให้เรานั้นได้โภคสมบัติสีเลนะนิพุติงยันติศีลนั้นย่อมเป็นบันไดให้เราถึงความดับทุกข์พ้นทุกข์ได้เพราะอาศัยศีลเห็นไหมนี่เรียกว่าอานิสงส์ของการรักษาศีลนะญาติโยมเนาะข้อที่สองข้อที่สามข้อที่สามสักขะกถากล่าวในเรื่องของหนึ่งเมื่อให้ทานรักษาศีลแล้วสิ่งที่เราไปพระองค์ก็ตัดในเรื่องของสวรรค์สักขะแปลว่าสวรรค์สวรรค์นั้นที่เรารู้กันทั่วไปเนี่ยทำบุญอยู่นี่บอกว่าการทำบุญแล้วให้ไปเกิดโลกสวรรค์ใช่ไหมเราจะไปเกิดบนโลกสวรรค์ใช่ไหมสวรรค์มีกี่ชั้นลืมหรือยัง สวรรค์มีกี่ชั้นท่านแบ่งสวรรค์นั้นเป็นชั้นกามาวจร6ชั้นแบ่งเป็นชั้นพรหมอีก16ชั้นที่จริงแล้วแบ่งเป็น20ชั้นรวมถึงอรูปพรหม4พรหมนั้น16ชั้นอรูปพรหม4อรูปพรหม4ชั้นตั้งแต่พรหมอากาสานัญจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญาณสัญญายตนะนี่ก็คืออรูปพรหม4นะสวรรค์6ชั้นเมื่อเราทำบุญเมื่อเราให้ทานเรารักษาศีลแล้วสวรรค์ก็จะเป็นที่ไปในเบื้องหน้าใช่ไหมเมื่อเราให้ทานเราจะไปเกิดบนสวรรค์ชั้นไหนบ่อยที่สุดในพระสูตรที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสแสดงนั้นคนให้ทานแล้วไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มากที่สุดถ้าจะนับย้อนไปนี่เทพบุตรเทพปฏิดาแต่ละองค์ที่พระพุทธเจ้าตรัสในเทวตานุสูตรนะโดยเฉพาะในเรื่องของปฏิปูชิกานางฟ้าปฏิปูชิกาผู้บูชาสามีได้ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นมเหสีของมาลาภาลีเทพบุตรเนี่ยพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่าสวรรค์นั้นเมื่อเราทำบุญแล้วจะไปเกิดบนสวรรค์ชั้นไหนมั่งชั้นที่หนึ่งที่ชั้นที่หนึ่งก็คือจาตุมมหาราชิกาชั้นที่สองชั้นดาวดึงส์ชั้นที่สามชั้นดามาชั้นที่สี่ชั้นดุสิตชั้นที่ห้าชั้นนิมมานรดีชั้นที่หกชั้นปรดิมมิตาวสวัตตีนี้เรียกว่ากามาวจร6ชั้น6ชั้นรับไปเนาะรับหรือยัง ยังเนาะฟังอยู่เนาะนี่ก็คือพระพุทธเจ้าจะแสดงเรื่องสวรรค์6ชั้นว่าคนตายไปแล้วเมื่อทำบุญไปเกิดบนสวรรค์ชั้นไหนนี่เรียกว่าเป็นอนุปุพิกถาข้อที่กี่ข้อแล้วข้อที่หนึ่งทานกถาสองศีลกถาสามสักขกถาก็คือสวรรค์ถ้าจำง่ายๆไม่ต้องเอาบาลีเนาะเอาเรื่องทานข้อที่หนึ่งข้อที่สองเรื่องศีลข้อที่สามเรื่องสวรรค์ข้อที่สี่ก็คืออาทีนวกถาคือโทษของการอยู่ครองเรือนพุทธเจ้าจะแสดงธรรมนี่ญาติโยมที่นั่นว่าการอยู่ครองเรือนการมีครอบครัวโยมทำไมชอบจังบอกว่าหาลูกหาเมียให้บักนี่แน่หาผัวให้ลูกสาวแน่จับคู่ให้แต่งงานเขาจะได้มีครอบมีครัวแต่พระพุทธเจ้าแสดงว่านั้นมันเป็นโทษบ่ย่ายจมให้กันบ่
พ่อใหญ่อยู่เฮียนจมบ่ด่าบ่ด่าบ่ด่าธรรมดาเด้อปล่อยน้ำมันบ่เมื่อก่อนเขาบอกว่าพ่อใหญ่เรามักกินเหล้าย่ายเพิ่นก็บอกว่าหาจิตตับจิตปอดมึงเอ้ยแม่นบ่ มาเนี่ยมันก็เลยมากินตัวโควิดเขาย่ายกินฮอดตับกินฮอดปอดตัวปีที่แล้วเมื่อนับย้อนไปเมื่อกี่ปีโควิดระบาดนี่แหละมันมานี่แหละฮาเพื่อนเดินว่าโรคฮาระบาดเพื่อนก็บอกว่าจะมีอีกเกิดขึ้นอยู่เด้แต่ว่าจะครบหรือเปล่านั้นจะมีในภายภาคหน้าแต่เราอย่าประมาทเนาะเมื่ออย่างวันนี้มันเหมือนกันเราก็ไม่ประมาทเอาให้ครบอนุปุพิกถาก็แล้วกันเนาะส่วนมากบางทีก็จะไม่จบอนุปุพิกถาถ้าไม่จบก็เราฟังต่อไปเนาะข้อที่4ก็คือโทษของการอยู่ครองเรือนเรียกว่าอาทินกถาบอกว่าเมื่อคนมาฟังธรรมแล้วบางคนนี่มีครอบครัวบางคนมีลูกบางคนนี่มีครอบครัวแล้วผิดหวังผิดหวังเพราะอะไรผิดหวังเพราะการอยู่ครอบครัวหนึ่งเพื่อนว่าทุกข์ของคนมีอย่างแน่ทุกข์เพราะลูกตายเสียใช่ไหมลูกตายก่อนนี่เป็นทุกข์ไหมโยมโอ้เป็นทุกข์นะทุกข์เพราะเมียตายจากทุกข์เพราะพากจากครอบครัวไปฆ่าต่างแดนนี่ทางขอนแก่นนะ นี่เรียกว่าความทุกข์ของคนมันมีความทุกข์ไม่เหมือนกันบางทีนี่ได้ทุกข์จากการเสียทรัพย์จากการหลอกลวงจากการได้ทรัพย์มาแล้วก็หลอกลวงนี่มันเป็นทุกข์ที่เกิดขึ้นบอกว่าโทษของการอยู่ครองเรือนแล้วจะต้องเอาอกเอาใจพ่อแม่สามีภรรยาคนอินเดียนี่แต่งงานแม้แต่ปัจจุบันนี้ทุกวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมเด้เพราะว่าผู้ใดมีลูกสาวหลายนี่ทุกข์ย่ายเพราะว่าจะต้องไปแต่งเอาลูกเขยไปเป็นค่าสินสอดเด้คนอินเดียนี่ผู้หญิงแต่งผู้ชายผู้หญิงเนี่ยจ่ายค่าสินสอดแต่งผู้ชายมาเป็นสามีเด้เนี่ยทุกวันนี้ก็ยังเป็นประเพณีของคนอินเดียเหมือนเดิมนะย่ายญาติเพิ่นว่าอยากได้ผู้ชายอยากได้ค่าดองนะไปอยู่ประเทศอินเดียเพิ่นว่านะแต่ว่าไปดอกตัวย่ายเนาะนี่เรียกว่าโทษของการอยู่ครองเรือนว่าต้องเอาอกเอาใจเอาใจพ่อแม่สามีภรรยาสามีแล้วเอาอกเอาใจลูกนี่มันเป็นทุกข์มันเป็นทุกข์ที่เกิดขึ้นฉะนั้นเรียกว่าโทษของการอยู่ครองเรือนพระพุทธเจ้าตรัสว่าโทษของเมื่อคนฟังธรรมมีบ่ฟังแล้วสิออกบวชแต่ย่ายชี้มีผู้ใดเนี่ยเนาะฟังเทศมื้อคืนนี่มื้อเช้าแล้วผู้ขาสิออกบวชตัวมีไหมยกเว้นแม่ชีนะ เบื่อนายแหละเบื่อให้เท่านั้นมิแต่กินเหล้าอยู่บัดไปเถอะผู้ขาสิออกไปอยู่บัดไปบวชซะดอกนะมีไหมถ้าคนในครั้งพุทธกาลนี้ผู้ชายได้ฟังผู้หญิงได้ฟังก็เรียกว่าเบื่อหน่ายในการอยู่ครองเรือนก็โทษของการอยู่ครองเรือนพระพุทธเจ้าก็เมื่อคนมีความเบื่อหน่ายในการอยู่ครองเรือนพระพุทธเจ้าก็แสดงข้อที่5ว่าเนกขัมมานิสังสักถาอานิสงส์ของการออกบวชโยมเนี่ยเรามาบวชคืนหนึ่งวันหนึ่งก็ยังดีนะก็คือละกิเลสมาตัดกิเลสมาวางกิเลสคือการออกบวชมีอยู่ประเภทไหนมั่งแบบพระสงฆ์แบบแม่ชีนี่เรียกว่าอาคาริยวินัยก็คือการออกบวชถวายอกในพุทธศาสนาบาลีบอกว่าอุรังทัตวาพุทธศาสเนนะอุรังทัตวาพุทธศาสเนแปลว่าถวายอกในพุทธศาสนาเนี่ยเมื่อออกบวชแล้วก็ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมเป็นนักบวชเนี่ยพระพุทธเจ้าจะแสดงอยู่5ข้อนี้นับย้อนขึ้นไปนับจากนั้นมาถึงวันนี้เนาะถ้าจะพูดเรื่องพุทธประวัติที่ยาวมากนะยายเนาะไปอินเดียเดี๋ยวทีนี้จะนำอินเดียกลับมาจนถึงพระชนมายุสุดท้ายของพระพุทธเจ้าก็คือเป็นปัจฉิมกาลของพระพุทธเจ้าหลังจากที่พระองค์ได้ตรัสรู้แล้วเผยแผ่พุทธศาสนาประกาศพุทธศาสนาไปทั่วชมพูทวีปถามว่าพระพุทธเจ้าเคยมาประเทศไทยไหมโยมเคยได้ยินไหมว่าพระพุทธเจ้าเคยเสด็จมานะ
อย่างเช่นมาเสด็จมาที่ภูกำพร้าที่พระธาตุพนมนะพระเจ้าก็เสด็จมาก่อนนะตามประวัตินะตามประวัติแล้วพระเจ้าอาจจะมีความเชื่อพระธาตุพนมตรงกันข้ามกับประเทศลาวที่สวรรณเขตเนี่ยอาตมาไปประเทศเวียดนามเนี่ยข้ามไปเนี่ยมีพระธาตุอยู่ที่ฝั่งลาวเรียกว่าพระธาตุอิงหังคือตอนนั้นพระพุทธเจ้าเสด็จมาแล้วมาฉันเพลอยู่ที่ข้างต้นลังเมื่อฉันเพลแล้วพระองค์ก็เลยเอนพระวรกายไปพิงนะว่าไงว่าเอนหลังไปพิงต้นหั่งเลยชื่อว่าพระธาตุอิงหั่งคนลาวก็เรียกว่าพระธาตุอิงหังเป็นพระธาตุที่คู่กับพระธาตุพนมอยู่ตรงกันข้ามกันที่เมืองสวรรณเขตนะอันนี้ประวัติว่าพระพุทธเจ้าเคยเสด็จมานะประเทศไทยเมื่อก่อนไม่ได้เป็นประเทศไทยประเทศลาวประเทศกัมพูชาไม่ต้องไปพูดถึงเนาะประเทศ เวียดนามประเทศพม่าเนี่ยท่านเรียกว่าเป็นสุวรรณภูมิใช่พระพุทธเจ้าเสด็จมาสุวรรณภูมินะก่อนที่จะปรินิพพานพระพุทธเจ้าจะตัดกับพระมหากัสสปะว่าเมื่อเราดับขันธ์ถ้าปรินิพพานไปแล้วให้นำพระธาตุนี่ไปบรรจุไว้ตรงที่ภูกำพร้านะเพราะว่าจะเป็นจุดศูนย์กลางของประชาชนแล้วว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายจะมากราบไหว้เป็นจำนวนมากเนี่ยเห็นไหมที่จะเป็นงานพระธาตุพนมหลวงพ่อเจ้าคุณบารมีเจ้าวาดวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วมีโครงการพอดีได้ทำงานสนองกับท่านอยู่นะทีนี้จะมีโครงการเดินธุดงค์จากจังหวัดเลยเราไปปีหน้าใหญ่จะเดินธุดงค์ไปเดินรอบเวียนรอบพระธาตุพนม108 รอบอาตมาไปมา5 ครั้งแล้วนะเดินปีนั้นได้ไปเดินรอบ108 ครั้งแล้วก็ขึ้นไปนมัสการตรงที่ขึ้นข้างบนพระอุรังคธาตุชั้นที่4นะเพื่อนได้พาขึ้นไปข้างบนแล้วก็เดินเวียนรอบ108 รอบใหญ่108 รอบแล้วก็สวดนี่แหละอิติปิโสภควานะนี่พระพุทธเจ้าจนถึงวัยปัจฉิมกาลของพระพุทธเจ้าก็คือเป็นวัยที่พระองค์เจริญเรียกว่ามีพระชนมายุพรรษาได้80 พรรษาหลังจากที่พระองค์เสด็จไปยังเมืองปาวาในข่าวครั้งนั้นพระองค์ก็ทรงประชวรแล้วก็ได้ปรงพระชนมายุสังขารอยู่ที่เมืองปาวาบอกว่านับจากนี้เป็นต้นไปอีก3 เดือนเราจะปรินิพพานบอกกับพระอานนท์ก็ได้เสด็จจากเมืองปาวาไปยังเมืองกุสินาราอาตมาก็เดินตามรอยเดินไปกับน้ำตาไหลร้องไห้ไปอยู่มันคือเรามองเห็นภาพว่าสมเด็จพ่อเรานะเดินไปไม่ใช่เดินธรรมดากับพระอานนท์ก็80 ปีพระพุทธเจ้าก็80 ปีนะพระพุทธเจ้าก็ประคองพระอานนท์ก็ประคองแขนพระพุทธเจ้าเดินไปเมื่อก่อนไม่มีรถนะต้องเดินไปนะเดินทีนี้ไม่ใช่เดินธรรมดาพระพุทธเจ้าประชวรอย่างหนักหน้าถ่ายเป็นเลือดเรียกว่าอ้วกออกมาเป็นเลือดเรียกว่าปักขันที่กาพาธเกิดขึ้นอาเจียนอย่างหนักเลือดนี่ออกไหลออกนี่ก็เดินโซซัสโซเซไปข้ามฝั่งถ้าใครไปนะจะมีแม่น้ำหนึ่งชื่อว่ากกุฏานาทีที่แม่น้ำนี้อาตมาก็ลงไปแล้วก็เอาน้ำมาล้างหน้าแล้วก็กราบลงตรงที่ตรงนั้นตรงที่พระพุทธเจ้าจะข้ามไปแล้วทีนี้จะมีพ่อค้าเกวียนผ่านมา500 เล่มนะแล้วก็พระพุทธเจ้าก็รับสั่งให้พระอานนท์ไปตักน้ำมาให้เสวยนะตรงที่กกุฏาแม่น้ำกกุฏาก็หลังจากที่ไปตรงนั้นก็เลยไปกราบลงนั้นไปกราบลงตรงนั้นตรงที่กกุฏานาทีได้ไปอยู่ยมแล้วก็นั่งรถไปอย่างที่สารวโนทยานพระพุทธเจ้าเสด็จไปถึงสารวโนทยานเมือง เมืองเวสาลีนะเมืองเวสาลีนะก็เสด็จปรินิพพานตรงที่เมืองเวสาลีนะนี่คือเป็นที่มาของทำไมถึงหวนระลึกที่ได้ยกเป็นบทปาลีนะที่อยู่ในมหาปรินิพพานสูตรเพราะว่าพระพุทธเจ้าตัดอยู่ที่เมืองเวสาลีในมหาปรินิพพานสูตรก็เลยมีแรงบันดาลใจว่าโอ้เกิดมาชาติหนึ่งเนี่ยเราควรที่จะได้ไปกราบ4 สังเวชนียสถาน4 แห่งนี้ก็จะเป็นบุญ
เนาะนี่ก็ถือว่าเป็นบุญนะยายมีเรื่องหนึ่งเล่าให้ฟังเหมือนกันเนาะก่อนที่จะจบก่อนที่จะได้ไปอินเดียปี 2558 หลังจากไปอินเดียมาหลายปีแล้วล่ะก็มีโอกาสได้ไปยังพระบรมมหาราชวังวัดพระแก้วในสัปดาห์วิสาขบูชาปี 2558 ก็ได้ไปอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาวัดพระแก้วพอดีไปอัญเชิญลงมาเพื่อให้เป็นตัวแทนเข้าไปอัญเชิญมาแล้วมาแห่รอบสนามหลวงโยมรู้ไหมอันนี้เป็นความรู้นะพระบรมสารีริกธาตุตั้งแต่รัชกาลที่ 5นำประดิษฐานไว้มีทั้งหมดอยู่8 องค์อยู่ในพระอบแก้วอยู่8 องค์องค์หนึ่งอยู่ในพระอบทองคำองค์หนึ่งพระอบแก้วพระอบทองคำนั้นจะมีอยู่5 องค์อยู่ในพระอบแก้วที่เป็นแก้วเนี่ยเป็นแก้วนี้มีอยู่3 องค์8 องค์นะก็ได้นำมาประดิษฐานไว้ที่ท้องสนามหลวงปี 2558 นี้ก็เลยเป็นบุญใหญ่ได้ไปกราบพระบรมสารีริกธาตุในอินเดียแล้วก็เราก็มีโอกาสได้อัญเชิญมาทีนี้ไปข้างบนนี้อย่าลืมนะเราไหว้อยู่นี้ก็ได้นะยกมือตั้งจิตน้อมถวายเป็นพุทธบูชาที่หลวงปู่เจ้าคุณหลวงปู่ท่อนหลวงปู่เจ้าคณะจังหวัดและพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้สร้างมหาเจดีย์ที่เราเห็นต่างงานสวยงามโยมสวยงามไหมสวยงามก็ยกประนมมือตั้งจิตอธิษฐานขึ้นนะโยมเนาะว่าเราได้มาร่วมกันฟังธรรมมาถวายเป็นพุทธบูชาในคราวครั้งนี้ขอให้เรานั้นได้สำเร็จมรรคผลนิพพานตราบใดที่ยังเราวนเวียนตายเกิดในวัฏสงสารนี้ขอให้พบกับพระพุทธศาสนาดังที่ตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้กล่าวกับผมได้กล่าวปรารภธรรมด้วยสิ่งอันประการใดถ้าหากว่าไม่เป็นที่พึงพอใจหรือว่าไม่เป็นที่ถูกใจในเสียงโอษก็ขออภัยถ้าว่าสิ่งใดแสดงไปเกิดความผิดพลาดก็ขอประทานอภัยไว้ในณที่นี้และสิ่งที่เป็นคุณงามความดีขอทุกท่านได้กระทำบำเพ็ญมาแล้วร่วมกันในอดีตก็ดีในปัจจุบันก็ดีจงเป็นพลวะปัจจัยเป็นอุปนิสัยให้ทุกท่านจงเจริญด้วยสติปัญญาจนเจริญด้วยอายุวรรณสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติทุกทิวาราตีการขอเดชะพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์เจริญสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐานขอเดชะพระธรรมรัตน์กำจัดพานให้ไพศาลผุดผ่องพ้นพ้องภัยขอเดชะพระสังฆรัตน์กำจัดโรคให้เสื่อมโศกสืบชนจนเกินใสขอเดชะพระไตรรักษ์ดังฉัตรชัยเจริญวัยเจริญศรีทวีสุขทุกท่านเทินสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิคุกเข่ากับองค์แสดงธรรมองค์ประเคนโยมประเคนเตรียมเด้อ2 ท่านดูขปิยพันธ์ด้วยชื่อด้วยพร้อมเพียงกันกราบพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรากราบธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรากราบสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราสาธุก็จบไปแล้วนั่นคืออาจารย์ด็อกเตอร์สุเทพพระมหาด็อกเตอร์พระมหาด็อกเตอร์สุเทพสวนธรรมเทศนิมิตรบ้านเพิ่นอยู่บ้านรัดคอเด้อไปฟังเทศฟังธรรมครูบาอาจารย์ก่อนอยู่ขอนแก่นมานานแล้วก็มาพัฒนาบ้านเจ้าของเอาถวายได้ยอมมาถวายทั้งโยมผู้หญิงก็ได้เปลี่ยนกันถวายช่วยกันรูปต่อไปก็อาจารย์พระครูสรการธีรคุณหรืออาจารย์ใบบุญเนาะที่โยมดูTikTokโยม YouTube ที่พระติดตามไปเยอะเพื่อก็จัดงานในประชุมพระสังฆาธิการ
จังหวัดสุรินทร์หลวงพ่อจังหวัดรองจังหวัดเจ้าอำเภอทุกอำเภอตำบลทุกตำบล ก็ไปประชุมที่วัดท่านก็เลยขอโอกาสขออนุญาตไปเตรียมการเตรียมงานญาติโยมจังหวัดเลยก็เป็นเจ้าภาพโต๊ะกินกันหลายคนอยู่อาตมาก็หนึ่งตรงนั้นเนาะ1 โต๊ะ 1,500 บาทโต๊ะจีนรูปหนึ่งกับพระประมาณ8 รูปอ้าวโยมกราบขอพรหน่อยหนึ่งคนไหนกลับคนนั้นเป็นนอน คนไหนฟังคนนั้นเป็นเทวดารับพรนิดหนึ่งเนาะขอโอกาสอิชิตังปฏิตังตุยังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปเรนตุสังกปาจันโทปนรสโสยถามณิโชติรสโสยถาสัพพิ